ตัวปัจจตังเวทิตาภูวิญโยหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้นะทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพระเจ้าเตยยังสัตตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันดามาเนนะยังมนยังปัสสุตังกิตาซึ่งพระธรรมได้คนควายผู้ใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมโมหิโสกัสสะเตจัสสะอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธรรมเมอุกมังกักตังมยายังการนาทิเทียนันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมนะโมปฏิคันหตุอัตยันตังขอพระธรรมทรงงดซึ่งโทษล่วงเกิดอันนั้นกาลันตะเอสังวาลิตุงวัฒเมเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไปอันดามยังสังฆานุสตินิยังกโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วโอโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาบุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอา
เป็นสมควรแต่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนยโยเป็นสมควรแต่สักการะเขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีการณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัจเจนะวัฏเถยังสาธุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าเพิ่งเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสังฆังเมวันตัมมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทธาข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ควรควายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสงตสเตตัสสาอันตรายดังปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายนวาจายาวาเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเกตุกรรมังกัมตังมยายังกับนาทิเตียนันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคานะตัวเจยันดังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอนันต์การันตะเรสังวริตุงวตังเคเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไปตรวจน้ำตอนเย็นภาษาไทยล้วนๆเลยถ้ามีหนังสืออยู่ขวามือด้วยบุญนี้อุทิศให้ หันนามายังอุทิศนาติตานากาตโยปนามาเสด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาผู้เลิศคุณและอาจารย์เกื้อหนุนดังพ่อแม่และพวงญาติสุนจันทร์และราชาผู้ทรงคุณหรือสุขชาติพงมาละอินทราชตั้งควยเทพและโลกบาลยะโมราชยมมาราชทำไมด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้พวงสัตว์เราผ่านได้ซึ่งการตันตัวตัณหาอุปาทานสิ่งชั่วในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพานมารายสิ้นจากสันดานทุกภพที่เราเกิดมีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐพร้อมทางความเพียรเลิศเป็นเครื่องกิเลสหายโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายเป็นช่องประตูตรายทำลายล้างความเปลี่ยนโจมพระพุทธผู้วรนาถพระธรรมที่พึงอุดมพระปัจเจกพุทธสมบทประสงค์ที่พึงประยองเตโสต
อ้ย มุกไปบ่เคยเฮ็ด ด้วยอานุภาพ ภาพอานุด้วยอานุภาพ หนังสือเดี๋ยวจะได้คันแปลมุกไปเดี๋ยวนี้ จบเลยเอากลับโอ้ยไม่ชีเอ้ยพาหลงแล้วก็ไปตัวทีบสั้นภาษาไทยเนี่ยจากภาษามาคตกลายเป็นภาษาบาแปลแล้วก็บาลีแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยล้วนๆหล่อนๆยังหลงไปทำการบ้านเด้อตรวจน้ำภาษาไทยล้วนๆเลย เนนนี่ชอบจังเนนน่ะเนนน้อยน่ะด้วยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้ช่องเปิดรวนแล้วผิดช่องอย่าเปิดโอกาสแก่มารเธอ สาธุ จบก็ว่างี้โอ้ฝึกเด้อหมอจะทำก็ฝึกด้วย สาธุ หนึ่งสวดมาคตสองสวดแปลพร้อมมาคตสามภาษาไทยล้วนๆอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธเมนาโตพุทธเจ้าได้เป็นของเรา เป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบ ธัมโมมินาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาว กสังโฆสังฆังนามามิกราบ ทางโคมินาโถพระผงเป็นที่พึ่งของเรา ญาติโยมกับอัญชลีวันทาภิวาทพร้อมกันอัญชลีวันทาอภิวาทพุทโธเมนาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราอัญชลีวันทาอภิวาท นะโมมินาโถพระ พระ ธ ธ ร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  ม ม เป็ ที่ น พึ่ ที่ ง พึ่ ข ง อง ของ เรา เรา อัญชลีวันทาอภิวาทสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุสาธุ พระเดชพระคุณ อัญชลี พระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดมาแล้วโยม คือหลวงพ่อเพันมาเป็นพระในเทศเยอะพระนั่งขี่คอกันเทศวันนี้แล้วก็เดี๋ยวหลวงพ่อจังหวัดเทศเสร็จโยมมอเตอร์ธรรมปารภธรรมกับโยมตุ้ยเนี่ยเอาให้เหมือนนั่นนะตอนนี้ประเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชอะไรนะจำชื่อพระราชทินนามใหม่ไม่ได้แต่ก่อนกับพระสิริรัตนเมธีต้องจดให้แต่ให้กับผมอยู่เนี่ยเดี๋ยวฟังเทศเสร็จแล้วก็จะได้หลวงพ่อจะนั่งนี้แหละหลวงพ่อจังหวัดเอาหันมาทางนี้โยมหันมาทางนี้เดี๋ยวประเดชพระคุณหลวงพ่อจะนั่งธรรมาสน์เนี่ยไม่ชีไปทำการบ้านนะสวดมนต์ยั้งก็ไม่เก่งแล้วก็พาหมู่หลงด้วยเดี๋ยวโยมเจ้าภาพโยมแม่โยมเพียงไกลเนี่ยถวายกันเทศหลวงพ่อจังหวัดใครมีโทรศัพท์อาตมาไม่ได้พกโทรศัพท์เปี้ยงอาตมาโทรศัพท์อาตมาหายไปไหนไม่รู้ฟ้าแล้วเจียงไกลเครื่องปั่นน้ำมันเตรียมพร้อมไหมน่ะไปดูน้ำมันด้วยมันจะดับเดี๋ยวจะมีดับอีกเพราะอาจารย์นี่รู้จะหยอกอยู่เลยญาติโยมเด้อพระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดวัดพลชัยเจ้าคณะจังหวัดเลยใครมีโทรศัพท์ขอโทรศัพท์นิดนึง ผมจำพระราชวีราพรป่ะโทรศัพท์ผมเปี้ยงผมล็อกไว้ในโทรศัพท์ผมเลยปิดเลยพระเดชพระคุณพระราชอะไรนะวัชรวีรากรพระราชวัชรวีรากรเจ้าคณะจังหวัดเลยวัดพลชัย
เป็นผอ.มหาลัยเป็นผอ.ของมหาม่อนด้วยนั่งได้เลยแม่มันนั่งมาถึงนี่เลยเนี่ยให้นั่งถึงตรงนี้ทพรมแดงเลยเดินมาเลยเนี่ยนั่งใกล้ๆถ้านั่งใกล้พระชนะมารนั่งใกล้พระชนะมารนั่งใกล้พระแพ้มารมหาพรมแดงเนี่ยนั่งตรงนี้เลยเนี่ยอันนี้อย่าออกนอกเส้นเนี่ยออกนี่อยู่ในพรมแดงนั่งตรงหน้าอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะเมตตาเสกน้ำยางไหลโจกโจกทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโชคพิมพ์เลยนะพระราชวีรากรพิมพ์แต่ละองค์ก็พิมพ์ชื่อใส่ไปด้วยหลวงพ่อจะแล้วแต่ยังไม่เป็นหลวงพ่อดีหรอก พอเป็นจังหวัดปั๊บเนี่ยเป็นเจ้าอำเภอปั๊บเขาเรียกหลวงพ่อไปเลยอาตมาก็เลยยังไม่อยากเป็นอะไรอยากเป็นหลวงพี่หลวงอาจารย์สมบัติสัมมาเศรษฐูทุกวันนี้อาตมาจะขึ้นในหัวข้อพระอาจารย์สมบัติสัมมาเศรษฐูวงเล็บพระครูดมแต่ไม่เอาพระครูไว้หน้าเขาไม่รู้จักอาตมาอย่างอาจารย์สุพิษเนี่ยพระครูอะไรนะเขาไม่รู้จักหรอกอาจารย์สมพิษอาจารย์เหมือนอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเนี่ยอาจารย์นิรุตอาจารย์นิรุตนิติสาโลเนี่ยพอดีพระสายป่าเขาอาตมาเห็นนะหลวงพ่อครูบาอาจารย์หลวงคนเป็นหมื่นพระเป็นพันเขาจะเช่นชื่อว่าหลวงปู่แสวงอะไรธรรมโลเงี้ยตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วครับผมพระเนนวัดลาวไปไหนเหมือนเนาะพระเนนนิมนต์เด้อพระใหม่พระเก่าวัดป่าจะทำมีกี่องค์เข้ามาพระประเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดมาแล้วก็เรียกว่าช้างเหยียบงาพญาเหยียบเมืองมาเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยมาเป็นหลักชัยให้กับเราไม่ทิ้งเราไม่ทิ้งเราเราก็ไม่ทิ้งท่านมีงานไปกับพาเนรไปคารวะหลวงพ่อถ้าเป็นวันธรรมดาไม่ต้องคารวะกายไปที่มจรเพื่อนกันท่านก็จะอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไกลอันนี้คือเราก็ได้ฟังเทศฟังธรรมโดยประเดชพระคุณพระครูศรีธีรพรหลวงพ่อรองจังหวัดวัดวารีสารรักษาการแทนเจ้าหน้าอำเภอนาด้วงรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่ายธรรมถ้ำผาหม้อก็กราบนิมนต์ไว้ช่วงนี้เวลาอันสมควรแล้วก็กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชวีรากรเจ้าคณะจังหวัดเลยวัดพลชัยจังหวัดเลยของเราที่มีความเมตตาจากนี่ไปพลชัยนี่กี่โลนะ80 โลไปอีก80พระราชเลยนะวัชระมีวัชระลืมไปวัชระวีรากรตรงนี้เลยครับเขาโลโก้พระราชวัชระวีรากรจำไม่ได้ยอมเด้อคลิปเสียงไว้ผู้พาลงนาลงลังของไม้ของไม้กราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันนั่งดีๆก่อนโยมนั่งที่สวยเขาถ่ายวิดีโอออกไปทั่วโลกนั่งที่สวย1 2 3กราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอารัตนาธรรมอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันพระมหาจาโลกาทิปาติสัมปาติกัดอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาทาส
สันติทาสัตตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปีมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิคันเหนิคาคารหังปักคันเหปักคาคารหันติขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ขอกราบคารวะแม่ครูบาอาจารย์ในที่นี้อันมีอาจารย์พระครูศรีธีรามพรรองเจ้าคณะจังหวัดเลยอาจารย์ครูอุดมวรานุวัฒน์ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานของอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเนื่องในโอกาสทำบุญครบรอบ100 วันให้อาจารย์พระครูจริยสารธรรมอดีตเจ้าคณะอำเภอนาด้วงอดีตเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้เจริญพรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้ใจดีผู้ใจบุญใจงามทั้งหลายทุกท่านมาก็นึกถึงหลวงพ่อนะเป็นพระที่คณะสงฆ์จังหวัดเลยก็มีความคาดหวังนะมีความคาดหวังจะให้หลวงพ่อนิรุตอาจารย์นิรุตด้วยช่วยงานคณะสงฆ์หลายๆงานนะให้รับผิดชอบงานคณะสงฆ์กำลังฟอร์มงานกันดีๆจากกันไปถ้าแล้วแป๊บๆบอก100 วันแล้วนะแป๊บเดียวก็เลยมาแล้วก็นึกเสียดายเนาะนึกเสียดายท่านนะยิ่งมาเห็นวัดป่าจริยธรรมเห็นญาติโยมทั้งหลายแล้วนะที่ท่านได้นะดูแลได้บ่มเพาะพาญาติโยมทำกิจกรรมนะหลายๆอย่างสิ่งหนึ่งที่จะต้องต่อยอดต่อไปนะในสิ่งที่ท่านทำไว้ก็เป็นสิ่งที่ทางคณะสงฆ์ที่ทางอาตมาภาพเองนะก็เป็นห่วงในเรื่องการศึกษาที่ท่านทำไว้ดีมากแล้วท่านก็ไปเพราะการศึกษา เพราะไปส่งลูกเนรนะก็เลยคุยกับอาจารย์พระครูศรีธีรามพรนะปีนี้นะทราบว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านก็สอบนะปริญญาธรรมสอบมหานะซึ่งเป็นสิ่งที่คณะสงฆ์อยากให้มีอยากให้เป็นอยากให้เกิดนะก็มีน้อยมากในจังหวัดเลยนะจริงๆก็ทุกจังหวัดแหละนะเรื่องการศึกษาบาลีไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเราในปัจจุบันเนี่ยมันลดน้อยถอยลงอย่างน่าใจหายนะเมื่อก่อนมีทุกจังหวัดนะจังหวัดใหญ่ๆนี่มีหลายที่นะยกตัวอย่างขอนแก่นเมื่อก่อนเราไปเรียนกันนะวัดธาตุพระรามหลวงวัดหนองแวงพระรามหลวงนี่ไม่มีที่อยู่เวลาไปเรียนนะปัจจุบันนี้ที่เอ่ยมานี่ก็มีแต่ชื่อแล้วแต่วัดป่าจริยธรรมเป็นวัดที่อาจารย์ท่านไม่ได้เป็นมหานะไม่ได้เป็นมหาปรริญญาแต่ว่าท่านสามารถนะที่จะส่งเสริมลูกเนรลูกพระ
ได้เป็นมหาปรริญญาได้ทุกปีทุกปีเป็นสิ่งที่อาตมาก็ชื่นชมยินดีนะไปที่ไหนก็พูดตลอดนะขนาดวัดใหญ่ๆในกลางเมืองในเมืองทุกวันนี้ก็หาได้ยากนะในเรื่องคณะสงฆ์เนี่ยถ้าพูดถึงแล้วก็มันมีหลายด้านที่พวกเราทั้งหลายจะร่วมด้วยช่วยกันที่จะต้องดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูนะไม่ว่าเรื่องการปกครองเรื่องการศึกษาเรื่องการเผยแผ่อย่างที่ญาติโยมนะมานั่งอยู่ที่เนี่ยนะก็เพราะอะไรเพราะท่านทำงานเผยแผ่เก่งงานเผยแผ่นะแล้วท่านก็มีตำแหน่งการปกครองคณะสงฆ์ของอำเภอเป็นห่วงจึงถึงขนาดเมื่อท่านไปแล้วก็ต้องมอบภาระให้อาจารย์พระครูศรีธีรพรรองจังหวัดมาดูแลมาสานต่อนะมาสานต่อสิ่งเหล่านี้ลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ท่านสร้างมาก็กำลังเติบโตกำลังจะเดินกำลังเดินได้นะกำลังจะได้ใช้งานนะที่ท่านส่งไปที่นู่นที่นี่นะจะให้มาดูแลตอนนี้นะก็ยังไม่ทันยังไม่ทันใช้นะถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ ออกบ้านออกเรือนเนี่ยมีลูกยังไม่ทันได้ใช้เฮียพอแม่ตายไปแล้ว นะไม่ให้มันเสียดายได้ไงนะคุณยายนะโอ้ไม่รู้เป็นยังไงมาทีไรที่นี่3 งานใหญ่ๆแล้วที่คุยกับอาจารย์พระครูศรีทำไมเทวดาเอาน้ำให้เยอะจังนะครั้งแรกงานใหญ่เลยจะเปิดตัวอย่างดีพระผู้หลักผู้ใหญ่มาเตรียมงานกันหลายเดือนงานอะไรคุณแม่งานโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5งานระดับประเทศนะตกทั้งวันนะมาเจออีกงานหนึ่งก็งานศพหลวงพ่ออาจารย์นิรุตมาวันนี้ก็ครบรอบอาจารย์รองกันก็จะให้อาจารย์รองบอกอาจารย์รองอย่าให้ผมไปทำไมอาจารย์รองดูแลอยู่นี่แหละ เอาหน้าหลวงพ่อว่างั้นไปให้กำลังใจหน่อยว่างั้น ตกทั้งวันนี้ 3 งานใหญ่ๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเทวดาเอาความชุ่มชื้นมาให้นะอุดมสมบูรณ์นะหน้าฝนมันไม่มีฝนนี่มันก็แปลกประหลาดเนี่ยใช่ไหมมันก็ไม่ปกติแหละหน้าร้อนมันไม่ร้อนมันจะมีแต่ฝนมันก็ผิดปกตินะคุณยายเพราะฉะนั้นหน้าฝนมันก็ต้องมีฝนเรื่องผูกและปกติเรามาจัดงานช่วงหน้าฝนคิดเป็นเรื่องธรรมชาติคิดเป็นเรื่องสัจธรรมไปนะให้คิดให้เป็นเรื่องเป็นสัจธรรมญาติโยมก็จะได้ไม่โอ้คืองานใหญ่จะได้ก็เจอแต่ฝนว่า วันนี้ก็ตั้งใจนะมาแล้วนะมาให้กำลังใจนี่แหละจริงๆก็มอบแล้วนะพาล่างงานทั้งหลายเนี่ยมอบให้ลองนะมีโยมบางท่านบอกนิมนต์หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่เลยไม่ได้หรือว่างั้นพวกเจ้าก็บอกคิดถึงบ้านวาลีซานเดโน่ดอกมีออกวาลีซานก็พอใส่บ้านให้กินถุงมือก็บอกคิดถึงเขาไม่ออกได้บ่เดี๋ยวว่าเป็นบ่อาจารย์ก็ทำใจลำบากนี่จะนิมนต์ให้ท่านมาอยู่นี่แต่มันก็วัดใหญ่จริงๆแหละนะโครงการที่ท่านสร้างไว้เนี่ยเห็นป่าเห็นพื้นที่แล้วมันก็เสียดายเนาะก็อย่างที่ว่าแล้วลูกที่ท่านส่งเสริมไว้ที่ไปเรียนหนังสือหนังหาก็ยังไม่ได้เพิ่งได้2 พรรษาเป็นเจ้าวาดต้อง5 พรรษาต้องพ้นนวกะนะทำไมจึงต้องให้5 พรรษานะให้มีอินทรีย์แก่กล้าก่อนอินทรีย์บอกแก่กล้าเดี๋ยวไปเป็นผู้นำคนก็บ่ได้นะเดี๋ยวไม่ออกก็เอาไปกินอีก เหลือแต่คนที่ไม่ออกบ่เอาเนี่ยเพราะว่าเอาบ่มีประโยชน์เนี่ย เหลือแต่พวกผู้เฒ่าบ่เป็นประโยชน์เนี่ยเฝ้าวัดหนุ่มคนน้อยแข็งแรงดีๆงามๆหน่อยก็เอาให้เป็น
อยู่เป็นยาอยู่วัดหน่อยก็บ่ได้ไม่ออกนะเพราะฉะนั้นเลยยังคิดอยู่เลยพระครูศรีดูแลวัดไปก็จากนี่ไปภูเรือก็กี่กิโลไม่ใช่ร่วม100บ่นะเพราะว่าอาตมาไปด่านซ้ายนี่ก็จากด่านซ้ายมาเมืองเลยก็82จากเมืองเลยมานี่เท่าไหร่ยาย20-30 กิโลได้ไหมเนี่ย100 กว่ากิโลแล้วเนี่ยนะเดินทางก็ออกมาตั้งแต่5 โมงมาถึงที่นี่ทุ่มครึ่งทีแรกเรียกว่า2 ชั่วโมงถึงนะเจอฝนบ้างเจอรถบ้างคิดดูเสียเวลาไป2 ชั่วโมงครึ่งนะกลับอีกก็นู่นแหละ4 ทุ่ม5 ทุ่มเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอย่าใช้กันหลายเดี๋ยวอีตายก่อนพอไปก่อนแล้วย้อนเดินทางนี่แหละนะรถลงโค้งไป2 รถแล้วตั้งแต่เป็นผ้าอยู่2 รถคัน2 คันแล้วอาตมานะบ่ตายยังอยู่แต่รถตายไป2 คันแล้วนะอยู่บ้านนั่งตีนภูสวรรค์นั่นนะซัดกับไปนั่นกับไปครึ่งรถเหมือนกันนะยุบไปครึ่งหนึ่งดีมันเอาทางหลังไปชนบ่อข้างหน้าชนเราอยู่ข้างหน้ารอดนะ เดินทางอยู่ตลอดนะเพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ทางไกลบ่จำเป็นก็จะใช้กันไล่มีตายกันอีกไหม เห็นแล้วก็โอ้เอามาให้กำลังใจหลวงพี่หลวงพ่อกันนี่แหละตอนเนี้ยวัดเราก็ไม่มีใครอยู่มีแต่วัดล้างนะหาหลวงพี่ที่จะไปอยู่ก็ยากนะจะไปจากกันไปอีกจมให้เฮิรนอยู่นี่แหละไปก่อนกันเนี่ยอาจารย์นิรุตตั้งเป็นกรรมการอะไรบ้างกรรมการหมู่บ้านรักษาศีล 5กรรมการวัดประชารัฐกรรมการพระวิญญาธิการกรรมการกองทุนคณะสงฆ์ตั้งท่านไว้เป็นมดนึกว่าท่านจะอยู่ช่วยงานตั้ง4-5 งานไปป่ากันจ้อยต้องจมให้หน่อยเมื่อผมยังบ่ได้จมให้เฮิรนเทียนะต้องจมให้กันหน่อยรีบไปสบายไปแล้วแต่เป็นห่วงลูกเนนตัวนี้นะยินดีเมื่อไม่กี่วันนี้ทราบว่าลูกเนนที่ท่านส่งก็ได้ปริญญา3ปีนี้นะมหาปริญญาประโยค3ท่านเรียกมหาเป็นสัมมาเนนก็เรียกว่าเป็นสัมมาเนนปริญญา3 รูปนะก็เลยเอาชื่อมาเพราะว่าต้องยกย่องบุคคลที่ควรยกย่องข่มบุคคลที่ควรข่มนะมันถึงจะอยู่ได้กันได้ในยุคปัจจุบันนี้นะมีสมณเณรปรัตถกรเนี่ยธนาไทยสงฆ์นี่สมณเณรจักรพันธ์นะด้วงคำจันทร์นะแล้วก็สมณเณรธนากรศรีสุวรรณนะปีนี้3 รูปทราบว่ามีประโยค4อีก1 รูปนะมีประโยค4 1 รูปนะก็ตั้งใจที่มาเนี่ยไม่ได้จะมาเทศดิจะมาให้กำลังใจลูกเนนบอกเดี๋ยวจะเอาทุนไปถวายลูกเนนก่อนเห็นเนนสอบได้แล้วดีใจมันหายากปีนี้จังหวัดเลยแต่ทั้งจังหวัดสอบกัน700-800 ลูกได้โบถึง10ทุกประโยคเนี่ย1 2 3 4เนี่ยมันหายากมันได้ยากนะเพราะฉะนั้นก็เลยว่าไปให้กำลังใจหรอกไม่ออกมีคนเทศให้ฟังเยอะแยะครูบาอาจารย์นั่งอยู่นี่มีแต่คนเก่งๆเท่านั้นนะตั้งใจอย่างนั้นก็เลยมาแล้วถามหลวงพี่ไปใครไปรับบ้างประโยค3บอก3ปีนี้3 รูปนะอาจารย์ส่งไว้อาจารย์ส่งเสริมไว้นะอาตมาก็อยากได้อาตมาก็ส่งแต่บ่เอาทานเอาแต่แกบมาให้บ่ได้เอาทานไหมส่งไปก็บ่อยู่ส่งไปก็หนีทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องมาให้กำลังใจลูกพระลูกเนนหน่อยนะแล้วก็ประโยค4อีกรูปหนึ่งถ้าเป็นสามเณรเป็นอะไรเขาเรียกว่าสามเณรปริญญาบวชพระถึงจะเรียกมหานะประโยค3ขึ้นไปเขาเรียกมหาถึงประโยค9
นะพอได้ประโยค3ถ้าบทเป็นพระก็หลวงพี่มหาหลวงพ่อมหานะแต่ถ้าเป็นสามเณรสอบได้ประโยค3ขึ้นไปว่าสามเณรปรริญญาบ้านเฮาก็เอิ้นมหาเณรก็ได้นะถึงก็บ่ว่าหยังออกมหาเณรโอ้นภูมิใจดีใจลูกเณรดีใจนะจะได้เป็นแบบอย่างนะนี่พ่อมหาเณรนี่เมมหาเณรนี่วัดมหาเณรเป็นมหารูปเดียวก็เป็นมหาทั้งหมดนั่นแหละใช่ไหมน่าภูมิใจน่าดีใจอยู่นะทำไมจึงพูดเรื่องนี้มากๆมันหายากจริงๆตัวนี้อย่างที่อาตมาว่านี่แหละนะเมื่อก่อนเนี่ยทั่วประเทศไทยเนี่ยมีสำนักเรียนใหญ่ๆอยู่ทุกจังหวัดปีหนึ่งสอบกันได้เยอะในปัจจุบันนี้นับได้นะมีวัดโมลีมีวัดธรรมกายมีวัดไวยกูลมีวัดตากฟ้านครสวรรค์เนี่ยไม่ถึง10 วัดเดี๋ยวนี้ที่สอบได้ที่มีชื่ออยู่นะเพราะฉะนั้นญาติโยมอยากให้สนับสนุนนะอยากให้สนับสนุนถ้าเห็นลูกพระลูกเนรไปเรียนเป็นมหาบาลีเนี่ยให้กำลังใจ ให้ทุนการศึกษาให้การสนับสนุนให้การไม่รู้ว่าอาจารย์จะฉลองให้ไหมนะวันนี้ก็เลยบอกว่าเรื่องครบรอบ100 วันอาจารย์เป็นไรหรอกเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วตายแล้วก็อยู่ความตายนี่แหละแต่เอาสิ่งที่อาจารย์ท่านทำไว้นะทำยังไงเราจะต่อยอดนะแต่ต่อยอดในสิ่งที่ท่านคิดท่านดำริไว้นะให้มันสำเร็จให้มันบรรลุเป้าจะได้มีลูกมีหลานของเราเนี่ยมาเป็นพระมาเป็นสามเณรมาอยู่วัดอยู่วามาเป็นเนื้อนามบุญให้ญาติโยมมาเป็นผู้นำให้ญาติโยมพาญาติโยมทำกิจกรรมนู่นทำกิจกรรมอย่างนี้อันเนี้ยนะถ้าจะพูดนะสมัยก่อนเนี่ยโอ้เราไปหาที่อยู่ที่เรียนนะไม่มีที่เรียนคำว่าไม่มีที่ก็หมายความว่าไม่มีที่อยู่มันเยอะนะรุ่นอาจารย์พระครูศรีธีราภรรุ่นอาตมาเนี่ยนะอาตมานี่ไปเรียนบาลีพูดให้โยมฟังให้หลวงพี่หลวงพ่อฟังกว่าจะได้เรียนบาลีปีเดียวนะย้าย5-6 วัดปีนั้นนะปีเดียวนะไปอยู่นครสวรรค์เล่าให้ฟังนี่โยมมันลำบากขนาดไหนอาตมาอยู่นครสวรรค์ปี31ปี30ไปไม่ถึงเดือนอาจารย์ใหญ่ไม่ออกเอาไปกินซ้ำลูกศิษย์ลูกหา60 รูป60 รูปคิดดูพึ่งแตกลังบางรูปก็กลับบ้านบางรูปก็ไปเรื่อยออกจากนั่นไปอยู่ท่ากิษณาได้ไม่ถึงเดือนเนร200 กว่ารูปอย่าว่าแต่ที่ฉันเลยที่จะเข้าไปนอนก็ยังยากแล้วอาจารย์ไปเห็นสภาพแล้วก็ดีโตนโอ้ไปพ่อไปอยู่ที่โคกพุทราอ่างทองไปอยู่โคกพุทราก็หนักกว่าเก่าวัดท่านไปตั้งอยู่พระเนรเป็นร้อยหลายร้อยอยู่ไม่ถึงอาทิตย์หลวงพ่อพาไปวัดโพราชอ่างทองปีเดียวเนี่ยนะที่พูดถึงปีเดียวเนี่ยนะอันนี้อาตมาเล่าให้ฟังในสมัยนั้นนะเป็นบุญหรือเป็นกรรมก็ไม่รู้กับไปนู่นน่ะไปอยู่สิงห์บุรีกับหลวงพ่อแพรไปได้มาหากับหลวงพ่อเกจิที่อ่างทองเนี่ยปีเดียวกว่าจะได้ประโยค6นั้นไม่อยากเล่าแล้วก็หมดเวลาเนี่ย1 ชั่วโมงกว่าจะเข้าไปอยู่กรุงเทพอีก4-5 วัดเนี่ยโอ้ยเต็มแล้วไอ้เน้นเต็มหมดแล้วบ่มีบุ้งอยู่เป็นตาอยากร้องไห้กลับบ้านเนี่ยไปวัดไหนนะแต่ปัจจุบันเป็นยังไงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านส่งเสริมท่านก็อยากให้เรียนอยากให้เป็นมหาจริงอยู่มหาอาจจะไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรอกนะแต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของพระภิกษุสามเณรหลายๆรูปท่านอยู่ไม่ได้ศึกหาลาเพศไปกันเป็นเรื่องของเวรของกรรมก็เป็นญาติโยมที่ดีเป็นมหาปริญญาที่ดีใช่ไหมถ้ายังอยู่ก็เป็นเนื้อนาบุญนะเป็นเนื้อนาบุญให้ญาติให้โยมเห็นแล้วก็ดีใจชื่นใจพ่อแม่ก็ดีใจนะหลายรูปพูดก็พูดหลวงพ่อที่เรารู้จักดีที่สุดในสายปฏิบัติท่านก็เป็นมหานะคือหลวงพ่ออะไรฮะหลวงพ่อมหาบัวท่านก็ได้เป็นมหาดิเลย
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องไปเรียนบางคนบอกไปเรียนทำไมเยอะแยะพระบวชไปแล้วก็ไปปฏิบัตินะมันเป็นจุดเริ่มต้นโดยเฉพาะในอนาคตนะพระพุทธศาสนาของเรามันจะอยู่ได้ก็ต้องเรื่องการศึกษานะเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญมากดังนั้นเนี่ยนะก็ให้กำลังใจแล้วก็ที่จังหวัดเลยเราก็ดีมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นอกจากจะส่งเสริมเรื่องการศึกษาบาลีแล้วนะท่านยังส่งเสริมเรื่องการศึกษาทางโลกควบคู่กันไปนะอาตมาก็ไปรับเป็นเวรเป็นกรรมอยู่เป็นผู้บริหารมหาลัย อาจารย์นิรุตท่านก็สนองงานบอกอาจารย์อย่าส่งแต่บาลีอย่างเดียวนะบาลีเนี่ยผมผ่านมาแล้วเรียนแล้ว ทุกวันนี้โลกมันสมัยใหม่มันจะต้องเรียนทางโลกควบคู่ไปด้วยอย่างน้อยลูกพระลูกเนรเราถ้าท่านอยู่ตลอดก็เป็นบุญพระศาสนาท่านก็เป็นกำลังหลักถ้าอยู่ไม่ได้ท่านก็จะได้มีทางไปในการทำมาหาเลี้ยงชีพนะก็บอกท่านก็สนองงานไปเรียนก่อนไปเรียนรูปแรกคนแรกไปเรียนมหาลัยนะอาจารย์นิรุตอาจารย์เราเนี่ยไปเรียนเขาเรียกว่าหลักสูตรปปส.เพื่อจะได้ให้มันเท่าทันให้มันรู้ในโลกยุคปัจจุบันนี้นะแต่มาก็มาเปิดโรงเรียนปปส.ที่วัดหลวงพ่อรองอำเภอนะก็คือหลักสูตรบริหารกิจการคณะสงฆ์เพื่อให้ทันยุคทันโลกทันสมัยกับเขามั่งนะให้มันทันคนนะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของโลกปัจจุบันนะพอเรียนจบท่านก็ส่งไปเรียนที่มหาลัยต่อนะปีนี้หลายสิบรูปทั้งปริญญาตรีปริญญาโทนะหลวงพ่อรองอำเภอก็ไปเรียนด้วยเรื่องการศึกษาท่านก็สนองงานคณะสงฆ์เป็นอย่างดีทั้งที่ท่านเป็นวัดปฏิบัติเป็นวัดเผยแผ่นะท่านก็ไม่หยุดไม่หย่อนนะเนี่ยเรื่องการปกครองการศึกษานะการเผยแผ่ใน3ด้านเนี้ยท่านเด่นนะอาจารย์ท่านเด่นเรื่องนี้ท่านเก่งเรื่องนี้เรื่องสานุปการท่านก็คิดเป็นแบบอลังการงานสร้างจะสร้างโบสถ์เป็น100 ล้าน นะก็ไม่พูดถึงนะมีก็ทำไปไม่มีแล้วก็ไปตามกำลังในเรื่องก่อสร้างแต่เรื่องสร้างบุคลากรเรื่องสร้างคนเนี่ยหยุดไม่ได้นะถ้าหยุดเมื่อไหร่เนี่ยพุทธศาสนาเราก็จะเตี้ยลงหายไปจะไม่มีคนดูแลนะเรื่องก่อสร้างเรื่องสานุปการเนี่ย อันนั้นก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่กำลังนะแต่เรื่องการสร้างคนนะสร้างคนนะแล้วก็งานเผยแผ่พระศาสนาเหมือนกระทั่งญาติโยมเนี่ยที่โยมมานั่งเนี่ยก็เพราะอะไรเพราะท่านสร้างเพราะจากอะไรเพราะการสร้างคนนะและผลงานของท่านนะทีแรกอาตมาเป็นห่วงมากคุยกับปารภกับคณะสงฆ์กับหลวงพี่หลวงพ่อที่ดูแลเรื่องที่ท่านทำอยู่โดยเฉพาะการออกสื่อใช้สื่อเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณแต่ละเดือนนะมากนะอาตมาก็เป็นห่วงก็คุยปรารภกับท่านก็ทราบว่าตอนนี้ก็ยังพอไปไหวพอไปได้นะเพราะว่าอะไรญาติโยมช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละ5 บาท10 บาทเพราะว่าการใช้เครื่องส่งมันต้องใช้ไฟเพราะไฟเนี่ยเป็นปัจจุบันนี้มันแพงขึ้นเรื่อยๆมันหนักขึ้นเรื่อยๆนะอาตมาก็ยังทีแรกยังท้อเลยบอกว่าทำยังไงอาจารย์พระครูศรี ขนาดอาจารย์พระครูศรีท่านยังเหลือแต่เฟซแต่ไลน์วิทยุท่านล้มเลิกแต่ที่นี่ยังเข้มแข็งยังต่อได้อยู่ต่อไปได้ก็เห็นเราทราบว่ามีครูบาอาจารย์มีอาจารย์มหาลำพันธ์นะท่านมาช่วยเสริมช่วยเติมช่วยต่อก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านยังมาช่วยสนับสนุนเรื่องนี้นะแต่อาตมาว่าปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยุคที่มันจะต้องใช้สื่ออย่างอื่นเข้ามาช่วยที่ไม่ต้องใช้ปัจจัยมากนะทางเฟซทางไลน์ญาติโยมก็มีกันทุกคนแล้วนะโทรศัพท์แต่มีบางคนบอกว่ายังบ่มีเฮียหลวงพ่อยังฟังวิทยุทานซิสเตอร์อยู่นะอาจารย์ท่านก็เลยแจกนะมันยังมีแบบนั้นอยู่
แต่จริงๆอาตมาว่าตอนเนี้ยทางวัดต้องเป็นภาระในการใช้เครื่องส่งตัวเนี้ยนะซึ่งจังหวัดเลยเราก็เหลืออยู่แค่3สถานีก็คือของวัดป่าจริยธรรมของอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรศรีอุดมวงศ์แล้วก็วัดถ้ำพระใหญ่นะวัดถ้ำพระใหญ่แค่3นอกนั้นเนี่ยตายแล้วจริงๆของวิทยาลัยสงฆ์เลยก็มีเดิมทีเดียวของวิทยาลัยสงฆ์ที่อาตมาดูแลแต่ว่าตอนนั้นอาตมาไม่ได้ดูแลนะตอนนี้ก็เรียบร้อยนะชาปนกิจไปก่อนเพื่อนนะเพราะฉะนั้นก็เลยยุคสมัยใหม่เราก็ต้องใช้นะใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ต้องไปใช้ระบบอื่นถ้าใช้เป็นวิทยุอยู่เพราะฉะนั้นญาติโยมก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันจะมาว่าถ้ายังใช้วิทยุอยู่มันต้องใช้กำลังส่งมันลำบากแต่ถ้าเป็นเฟซเป็นไลน์เป็นอะไรเขาเรียกผู้วันเนี้ยมีโทรศัพท์ใช้มันก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะแต่ครูบาอาจารย์ท่านก็ยังออกได้อยู่เหมือนอาจารย์พระครูศรีท่านทำนะที่รองจังหวัดท่านทำเนี่ยนะคุยกับอาจารย์มหาลำพันธ์อาจารย์ไหวหรือผมเห็นแล้วหนักใจนะไม่ใช่ผมไม่ให้กำลังใจนะบางอย่างมันต้องพูดก็เลยบอกอย่างนี้ก็ต้องลองดูทักพักกันว่าไม่ไหวจริงๆค่อยว่ากันนะทีนี้ญาติโยมให้เข้าใจว่าอันนี้มันเป็นสื่อที่จะต้องเอาไปใช้นะก็เห็นอยู่อาตมาดูไลน์เห็นญาติโยมคนละ5 บาท10 บาท100 200สนับสนุนก็ดีใจอนุโมทนามันลงทุนสูงนะเป็นการลงทุนสูงในเรื่องนี้นะก็หลวงพี่ประโยค3ผมมาหรือยังลูกเนนฮะอ้าวมาให้รางวัลมาให้รางวัลหน่อยดูเวลาแล้วไม่เอานานเนาะครูบาอาจารย์ท่านจะเสียเวลาในการแสดงธรรมมาจริงๆไม่ได้บอกล่วงหน้าแต่ที่เหลือจะฝากอาจารย์พระครูศรีไว้มอบให้ลูกๆหน่อยเนาะเป็นกำลังใจนะอยู่ที่ไหนครับมดโมลีสุดยอดเลยบ้านเดิมรถสีใช่ไหมอ้าวลูกให้กำลังใจนะลูกนะโอ้สุดยอดเลยสาธุสาธุนี่สุดยอดเลยนะเป็นลูกหลานที่ได้เป็นมหาปริญญาไม่ได้ฉลองแต่ว่าหลวงพ่อมาให้กำลังใจโดยเฉพาะเลยนะเอาแล้วอาจารย์พระครูดมงานเข้าเอาแล้วออกสื่อแล้วก็อันนี้เป็นสมณเณรที่เรียกว่าเชื้อสายสมณะสมณรัสสะอมรสมณเณรสมณเณโรเชื้อสายของสมณะเรียกว่าสมณเณรนะสมณรัสสะอัปปจังสมณเณโรนะเชื้อสายของสมณะชื่อว่าสมณเณรอนุโมทนาสาธุลูกนะเป็นกำลังใจให้ลูกเนรถึงขาดหลวงพ่อไปแล้วหลวงพ่อพระครูนิรุตมีหลวงพ่อพระครูศรียังเป็นกำลังใจหลวงพ่อจังหวัดยังเป็นกำลังใจให้ลูกนะนี่นะสาธุให้ลูกเป็นกำลังใจอยู่ได้ตลอดได้ยิ่งดีเป็นบุญของเรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเรื่องการศึกษาพูดถึงเรื่องการศึกษามหาลัยที่ หลวงพ่อจังหวัดอดีตท่านได้ตั้งไว้นะที่ท่านตั้งไว้ตอนนี้เนี่ยนะก็หลายปีแล้วตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ศรีสงลักษณ์ไม่ใช่ศรีสงลักษณ์ด้านซ้ายนะศรีสงลักษณ์ที่ค่ายทหารอำเภอเมืองเรานะอาตมาก็ไปเป็นผู้บริหารอยู่ก็ดูแลนะตอนนี้ก็ประมาณทัก400 กว่าชีวิตที่อยู่ที่นั่นนะเป็น400 กว่ามีทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็มีหลักสูตรนะบริหารกิจการคณะสงฆ์นะเรียกว่าเรียนทางธรรมด้วยเรียนทางโลกด้วยนะจริงถ้าเป็นบาลีเนี่ยสอบประโยค3เนี่ยท่านให้เรียนปริญญาตรีได้เลยจริงๆปริญญาถ้าสอบประโยค3นี่แค่2 ปีนะโยมนะถ้าเรียนจริงๆถ้าเก่งๆก็2 ปีนะไปเรียนปริญญาได้เลยปกติเราเรียนอยู่ข้างนอกเนี่ย6 ปีม.1 ถึงม.6 ก็ต้อง6 ปีถึงจะไปเรียนได้อันนี้ท่านให้สิทธิพิเศษขนาดนั้นก็ยังมีคนไปเรียนน้อย
นะเรียนแค่2 ปีนะอ้าว2 ปีได้ประโยค3หันเทียบให้ม.ปลายม.6แล้วก็ไปเรียนปริญญาตรีได้เลยนะแต่ปีนี้ก็ทราบว่าที่นี่ไปเรียนอยู่รูปหนึ่งนะไปเรียนอยู่รูปเดียวนะส่วนมากก็อยู่กรุงเทพนะอยู่กรุงเทพกันก็นะถือว่ามาพบปะนะแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าสิ่งไหนที่เราจะต้องสานต่อเจตนารมณ์ของอาจารย์พระครูจริยสารธรรมอาจารย์นิรุตนะที่อาตมามองเห็นเนี่ยจะต้องสานต่อเรื่องนี้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์หรือว่าเป็นญาติโยมสามารถที่จะสานต่อเรื่องนี้ได้นะสานต่อเรื่องนี้ได้นะส่วนเรื่องก่อสร้างเนี่ยอาตมาว่าหลายๆที่เอาตามกำลังไหนเรากำลังน้อยเราก็พักนะเรื่องสาธารณูปการแต่เรื่องสร้างคนนั้นหยุดไม่ได้นะไม่อยากพูดถึงตัวนี้สถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์พระศาสนาเห็นแล้วนะบางทีก็ท้อบางทีก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธต้องมีความรักมีความสามัคคีนะอาตมาก็มาครั้งแรกที่ประเทศที่เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าความสามัคคีของหมู่คณะเราอะนะไม่ว่าทางบ้านเมืองไม่ว่าทางญาติโยมไม่ว่าทางพระสงฆ์นะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือมีความสามัคคีถึงจะให้พระพุทธศาสนาของเราในเข้มแข็งอยู่ได้ตลอดในประเทศไทยเรานะแต่ถ้าเราคิดว่าคนนั้นดีคนนี้เก่งนิสัยคนไทยซะด้วยอิจฉาริษยากันอยู่นะมันจะลำบากนะพระพุทธศาสนาเรามันจะลำบากนะเราจะไม่ไปพูดกระทบกระเทียบทางอื่นแต่ว่าเราเอาแค่ของเราเองเนี่ยยังลำบากแล้วนะยังคิดว่าตัวนั้นเก่งคนนี้ดีนะอิจฉาริษยากันอยู่นะยังมีอัตตาตัวตนมากมายนะสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนให้รู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักลดก็เพิ่มกันทุกวันนะมันก็แปลก มันก็แปลกนะเพิ่มกันทุกวันไม่มีลดนะเอาละเดี๋ยวให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พูดคุยกับพวกเรานะอาตมาให้กำลังใจพวกเราอาจารย์พระครูศรีท่านนิมนต์นะแล้วก็นานๆทีหลวงพ่อไม่ต้องใช้บ่อยแล้วเดี๋ยวรถจะไปลงเหวอีก ตายวันไหนกับวันนั้นเนี่ยนายโยมนะเห็นกันอยู่เมื่อเช้าสายตายสายยังอยู่สุขสบายบ่ายม้วยบ่ายยังลื่นเริงกายเย็นดับชีพนาเย็นเห็นหยอกลูกด้วยคำมวยอาสันเห็นปะไปมันได้ทุกเมื่อทำบุญไว้ตายก็หมดเห็นหมดกรรมนะอนุโมทนาสาธุนะได้ที่สุดแห่งการพบปะญาติโยมมาให้โอวาทด้วยถือให้กำลังใจพวกเราด้วยในครั้งนี้ก็ขอทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบและด้วยธรรมขอความปรารถนาของทุกท่านจงสำเร็จทุกประการเถิด สาธุกราบองค์แสดงธรรมกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุ ขอเชิญเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมมีคุณแม่ประสิทธิ์ตันตุลาขอเรียนเชิญแล้วก็เจ้าภาพหลักคือคุณแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลโยมเกียงไก่น้องชายท่านพระอาจารย์อ้าว สาธุ ครับอนุโมทนากับท่านเจ้าภาพกับขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าคุณพระราชวัชระวีรากรเจ้าคณะจังหวัด
ที่ได้เดินทางมาให้กำลังใจไม่ใช่นามสกุลเดียวกันกับอาจารย์ป่ะอาจารย์เจ้าคุณโยมตันตุลานวลท่านจากอาจารย์เจ้าคุณให้พรสั้นๆครับผมญาติโยมนะตั้งจิตตั้งใจระลึกถึงคุณผู้มีพระคุณโดยเฉพาะอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนะที่ท่านได้มาบุกเบิกแล้วก็เป็นเนื้อนาบุญให้เราทั้งหลายได้มาทำบุญในวันนี้ระลึกถึงคุณของท่านอุทิศส่วนกุศลนี้ให้อาจารย์พระครูท่านอิชิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังอุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุ เอากราบอีกครั้งหนึ่ง พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบ กรา ธัม บ โมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุ กราบขอบพระคุณในนามผู้จัดปฏิบัติธรรมทั้งบวชพระทั้งทำบุญอุทิศขอให้พระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าคุณพระราชวีรากรวัชระธีรากร วัชระวีรากรเจ้าคณะจังหวัดเลย อายุยืนพรรษายาวเป็นล้มโพล้มไทรให้คณะสงฆ์จังหวัดเลยตลอดกาลนานเทิน สาธุ เดี๋ยวตอนนี้พิเศษนิดนึงโยมมอเตอร์ทำกับโยมตุ้ยมาธรรมะสัก10 นาที15 นาทีต่อไปก็อาจารย์พระครูวิบูลย์ศิริธรรมเจ้าคณะอำเภอบางละกำพิเศษวิปัสสนาไงจะเทศเรื่องอานิสงส์การบวชพระใหม่เด้อมาฟังเด้อที่โชคอยู่นี่ละพระใหม่2 รูปไปไหนเนาะไอ้พระโชคไม่ยังไม่ทันบวชจะศึกละมาฟังเด้อเดี๋ยวต่อไปก็หลวงพ่ออาจารย์พระครูโสภิตอาจารย์ด็อกเตอร์ไหนมาก่อนด็อกเตอร์แอลถ้าด็อกเตอร์แอลกลับเนี่ยไม่ชีก็จะกลับด้วยนะอย่าเพิ่งกลับมันมาเพิ่นมาแล้วมาเอาเธอทำมาแล้วเอาตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นรูปทั้ง2ตรงนี้ก็เห็นนี่ว่ะตรงนี้ก็เห็นทั้ง2 ท่านเลยมานี่ไม่เอาคนเดียวคนเดียวให้เวลา10 นาทีไม่นั่งคู่กันเฉยก็ไม่นั่ง ขอ คู่กัน กราบนอบน้อมต่อ นั่งคู่กัน คุณพระรัตนตรัย มาเที่ยงทีมเลย แล้วก็ขอกราบคณะสงฆ์นะครับโดยการนำของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็คือท่านผู้มีศรัทธานะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกตัญญูมุทิตาต่อครูบาอาจารย์ผมนึกถึงคำพูดไว้หลายคำที่จะพูดให้ทุกคนได้คิดพูดให้คิดนะไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้าเอื้อเฟื้อเราคือญาติกันนี่คำหนึ่งที่ต้องคิดวันนี้เราไม่ใช่ญาติกันเลยนะแต่เรามาเอื้อเฟื้อกันเพราะอาจารย์นิรุตนะถึงเป็นชาติถึงเป็นเชื้อถ้าไม่เอื้อเฟื้อก็เหมือนคนอื่นนึกถึงญาติพี่น้องทางโลกของเราหลายคนฟ้องร้องกันอยู่นะแต่วันนี้พวกเราไม่ใช่เพราะอาจารย์นิรุตปลูกฝังอีกคำหนึ่งคือสุขขัสสะสามัคคีอันนี้เป็นพุทธพจน์หรือบาลีเป็นความสามัคคีของหมู่คณะในพุทธศาสนานี้มีคำนี้ให้น่าคิดคำว่าสุขขัสสะสามัคคีความสามัคคีคือพลัง
ทุกคนยังให้ความเคารพรักศรัทธาในตัวพระอาจารย์นิรุตแม้ท่านไม่ได้อยู่แล้ว แต่วันนี้มาแสดงออกตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ท่านละสังขารไปเมื่อวันที่ 18 เมษายนจนถึงวันนี้ครบ 99 วัน ผมอยู่ในโซเชียลวัดป่าจริยธรรมวันที่อาจารย์ละสังขารไปผมเป็นคนพูดจากคำแนะนำของพระครูอุดมวรานุวัตรว่าเราต้องมีกองทุนเพื่อรักษางานรักษาวัดรักษาทุกอย่างที่อาจารย์นิรุตทำไว้ให้เหมือนเป็นตัวแทนของท่านคืองานท่านได้เดินต่อไปผมอยู่ในโซเชียลผมเห็นคุณแม่200คนนั้น500คนนี้1,000ทุกคนให้สัจจะแล้วก็ทำตามสัจจะกันโอนกันทุกคนก็เลยอยากจะให้ทุกคนคิดเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งว่าเราต้องคิดต่อไปว่าเราจะให้วัดป่าอยู่อย่างนี้ตลอดไปด้วยปัจจัยเงินคนแก่600 700 800เราบริจาคคนละ200แต่วัดป่าอยู่ได้แต่วันนี้ทุกคนมารวมกันได้ทุกกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นวันเข้าพรรษาวันวิสาขะวันออกพรรษาวันทอดกฐินวันทอดพระป่าทุกคนได้มาทำบุญแบบนี้วันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้คิดทุกคำที่พูดไปนี้จำให้ได้นะไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้าเอื้อเฟื้อเราเอาไปคิดเอาไปทำนะเราต้องเอื้อเฟื้อกันเราเป็นญาติกันสุขขัสสะสามัคคีเราต้องคิดเราต้องทำนะเราต้องสามัคคีกันทำความดีอย่างนี้ต่อไปนะอีกเรื่องหนึ่งคือแสงสว่างถ้าใครมาในศาลาแล้วเนี่ยถ้าสังเกตได้ว่าทำไมแสงมันเยอะไปหมดเลยข้างบนก็เปิดข้างๆก็เปิดข้างล่างก็เปิดมันสว่างแล้วมันชัดไหมชัดนะตู้เนี่ยถ้ามองไกลๆเนี่ยถ้าแสงสว่างไม่ชัดเนี่ยนึกว่าขอ100นะไม่ใช่นะ100 วันนะถ้ามองไกลๆเห็นตู้บริจาคนึกว่าตู้นี้ต้องบริจาค100นะไม่ใช่นะตู้นี้เขาเขียนว่าทำบุญครบรอบ100 วันแต่มันมีแสงสว่างไงธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคำพูดคำหนึ่งที่พระอาจารย์นิรุตท่านเก็ตเลยว่าสัพพะละสังธรรมะละโสชินาติรสใดๆในโลกไม่สู้รสแห่งธรรมจริงไหมจริงโอ้โหนี่ให้กินข้าวมื้อเดียวนั่งฟังธรรมทั้งคืนก็เอาจริงไหมจริงจริงรสแห่งธรรมเพราะฉะนั้นที่เราต้องคิดอีกต่อไปว่ารสของพระธรรมที่พระอาจารย์นิรุตท่านบุกเบิกเหมือนที่หลวงพ่อจังหวัดท่านพูดไว้เนี่ยบุกเบิกไว้แล้วจะทำยังไงให้มันกระจายเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานต่อไปเข้าใจนะเพราะงั้นเนี่ยผมมาวันนี้มาจากกรุงเทพขึ้นเครื่องบินมาด้วยความจงรักภักดีต่อตัวเองที่มีสัจจะกับอาจารย์นิรุตว่าผมจะทำกับวัดป่าจริยธรรมเหมือนที่อาจารย์ยังอยู่จะมาร่วมทุกงานมาทำความดีทุกงานคือรักษาสัจจะแต่ทุกคนก็ต้องรักษาสัจจะด้วยนะแล้วต่อยอดเด้อต่อยอดด้วยการบอกลูกบอกหลานเพราะเราต้องทำไมตาย ถ้าพวกเราตายหมดมันจะไม่มีคนต่อพูดให้ฟังทำให้ดูอยู่ให้เห็นพูดให้ฟังพูดให้ลูกให้หลานเราฟังว่าบุญนะลูกบุญเป็นอย่างนี้พาเขามาทำให้เขาดูทำอย่างเงี้ยนั่งฟังเทศฟังธรรมให้ทานรักษาศีลอยู่ให้เห็นสงบเปิดวิทยุวัดป่าจะได้ทำฟังพูดให้ฟังทำให้ดูอยู่ให้เห็นเพื่อให้ลูกหลานเราจะได้มาสืบทอดมรดกธรรมะของวัดป่าจะทำเท่านี้ที่ผมจะมาพูดกับทุกคนวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับก็ตุ้ยก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่วันนี้ถึงแม้บางท่านจะพักอาศัยอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมอยู่แล้วแต่ก็เชื่อว่าส่วนเยอะมากที่ไม่ได้พักอยู่ที่วัดป่าแต่พวกเราก็มีใจศรัทธาในคุณงามความดีของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรที่ท่านเมตตาสั่งสอนพวกเราเอาไว้ที่เรามาวันนี้เชื่อว่าทุกคนมาด้วยใจมาด้วยความศรัทธาและมาเพราะคิดถึงคุณงามความดีของพระอาจารย์ที่สอนพวกเราไว้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนสะท้อนเข้าหาตัวเราว่าถ้าเราอยากจะไปเหมือนถ้าเราจะต้องตายไปเนี่ยสิ่งที่จะทิ้งเอาไว้ภายหลังนั่นคือคุณงามความดีเหมือนอย่างที่พระอาจารย์ที่ท่านได้ทำไว้ตลอดชีวิตของท่าน
ทุกวันนี้เรานึกถึงพระอาจารย์ เราก็ยังนึกถึงแต่คุณงามความดีของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ และสิ่งที่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เราจงทำตัวให้มีทั้งประโยชน์ส่วนตน และแน่นอนถ้าเราทำแต่ประโยชน์ส่วนตน คงไม่มีใครคิดถึงเราแน่ แต่เราต้องทำตัวเราให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และถ้าส่วนรวมนั้นเป็นการช่วยสนับสนุนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว มันจะยั่งยืนยาวเหมือนอย่างที่วันนี้พวกเราเดินทางมา เพราะคุณงามความดีที่พระอาจารย์นิรุตท่านทำไว้ในพระศาสนา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่สละทั้งเวลา แล้วก็สละทั้งทุกอย่างเพื่อที่จะมาน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของพระอาจารย์ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ สาธุขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ฟังธรรมกันโต้รุ่งใครโต้รุ่งยกมือ สาธุใครรักอาจารย์ ผมจะเปิดโทรศัพท์ดูทั้งคืน คุณเอามือลง สาธุครับ สาธุอันจากมอเตอร์ธรรมเด้อเนี่ยเป็นไลฟ์สดทุกวันนะเวลาเท่าไหร่ทำวัดสดมนต์สามีภรรยามีคู่เดียว เห็นอยู่คู่เดียวที่ไลฟ์สดสวดมนต์ไหว้พระวันพระวันอะไรต่างๆเนี่ยนี่คืออุบาสกอุบาสิกาแต่มีแม่อยู่ที่วัดถ้ำผาใหญ่แม่บวชเป็นแม่ชีอยู่กับวัดถ้ำผาใหญ่ก็เลยไปหาแม่ชีก็มาที่นี่ตอนเย็นไปวัดศรีนวงศ์ด้วยเมื่อกี้เนี่ยไม่มีใครต้อนรับเลยไปอบรมที่วัดเขาเทียม เจ้าวาดไปแล้วเนี่ยเป็นอุบาสกอุบาสิกาสามีภรรยาศีลเสมอกันทำวัดสวดมนต์จัดรายการด้วยกันเนี่ยน่าจะเป็นคู่แรกของประเทศไทยถ้ามาปีหน้า5 ธันวาจะมีโล่รางวัลให้ได้ยอมเด้อเป็นอุบาสิกาอย่างธรรมบรีเนี่ยเห็นหลายคนอยู่แบบนี้เห็นหลายคน แต่ที่เป็นคู่เงี้ยหายากเลยอย่างผัวเมียมาวัดผัวไม่มาเงี้ยผัวมาวัดเมียไม่มาเงี้ยมันก็เยอะเลยเกินต่อไปฟังเทศเป็นทางการเด้อวันนี้กราบนิมนต์หลวงพ่อเจ้าน้ำเพอบางละกรรมโมเดล น้ำท่วมทุกปีแต่ปีนี้ไม่ท่วม เราจะมีโอกาสไปธรรมสัญจรที่วัดท่านมีที่90 ไร่อาตมาชอบเพราะมีห้องแอร์รับรองพระ เป็นเจ้าคณะอำเภอบางละกรรมพิเศษเป็นองค์เดียวของจังหวัดพิษณุโลกมีอยู่9 อำเภอเป็นเพื่อนกับเจ้าคณะจังหวัดองค์ปัจจุบันนี่นักกฎหมายนะจบนิติศาสตร์ป.โทใครมีกฎหมายใครนู่นนี่ปรึกษาท่านได้มาเรียนนิติศาสตร์ป.โทมาแต่นี้ไม่ได้สนใจทางนั้นสนใจมาบวชเผยแพร่เทศปีละ100 กว่าวัด100 กว่างาน200 งานวันนี้จะมาเทศเรื่องเมื่อคืนนั้นเทศให้พระปริยัติฟังว่าการเทศเป็นอย่างนี้แต่วันนี้จะมาเทศจริงๆเรื่องเกี่ยวกับบวชอานิสงส์การบวชอานิสงส์การบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่วันนี้อานิสงส์การบวชทดแทนคุณครูอาจารย์เพราะนั้นพระใหม่เด้อพระใหม่ไปใส่โทรมาเด้อยมเมียก็โทรมาเดี๋ยวป้อมมาฟังจะนิมนต์เทศวันนั้นโปรแกรมให้เทศตอน 10 โมงในวันที่ 25แต่เขาเปลี่ยนเวลาใหม่ก็เลยให้วันนี้มาเทศจริงๆเพิ่นกันไม่มาแล้วมีติดงานทั้งงานศพงานรับพระชยันโตเจ้าหน้าจังหวัดหลวงพ่อเจ้าน้ำเผือรับนิมนต์ไม่ได้นะมาให้ไม่มาในปิดอาบัตินะครับ ขู่อาบัติมาก็มาขู่หลวงพ่อใจดีกราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันกราบพุทโธเมนาโธ พระผู้วิบูลย์สิทธิธรรมเจ้าคณะอำเภอชัยพิเศษกราบธัมโมเมนาโธพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโธพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอารัตนานิดหนึ่งพระมาจาโลกา
กาดอันชาลีอันนาทิวารังอายาจาทาสันติทาสัตตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโขปัพพชานามะติลูกขอบวชแทนพระคุณของพ่อแม่สำนึกแท้มุ่งพระธรรมนำกุศลทำความดีนี้เพื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเพื่อตนมุ่งมรรคผลเปิดประตูสู่นิพพานบวชทดแทนซึ่งพระคุณของพ่อแม่ด้วยรักแท้ของลูกนี้ที่มอบให้ด้วยชีวิตด้วยเลือดเนื้อด้วยหัวใจลูกมอบให้ศาสนาบูชาคุณกับผมขอกราบนอบน้อมถวายความเคารพแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์อันมีสมเด็จองค์ปฐมเป็นที่สุดซึ่งเป็นผู้ล้ำเลิศประเสริฐยิ่งกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นด้วยและก็ขอกราบถวายความเคารพพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ครูบาอาจารย์ทุกรูปก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชวัชระวีรากรหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเลยหลวงพ่อพระครูศรีธีรพรหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเลยท่านพระครูอุดมวรานุวัตรและก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปขอกราบด้วยความเคารพอย่างสูงและก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้มีบุญท่านผู้มีปัญญาทุกท่านวันนี้ก็ถือว่าท่านทั้งหลายมาแสดงออกซึ่งน้ำใจอันงดงามมาบวชจะเป็นบวชพระหรือบวชชีบวชพราหมณ์ก็มีจุดมุ่งหมายเป็นอันเดียวกันก็เพื่อจะอุทิศบุญกุศลนี้
ไปให้กับท่านพระครูจริยสารธรรมท่านเจ้าวาดท่านเจ้าคณะอำเภอซึ่งได้มรณภาพจากพวกเราไปแต่คุณงามความดีทั้งหลายไม่ได้สูญหายหรือว่าตายจากก็ยังฝากเอาไว้ในหัวจิตหัวใจของพวกเราทุกคนซึ่งท่านพระครูจริยสารธรรมนั้นท่านก็มีความงดงามทำหน้าที่ของพระสงฆ์เป็นสุปฏิปันโนปฏิบัติดีมาโดยตลอดอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงตามคำสั่งคำสอนตามแนวมหาสติปัฏฐานทั้งสี่ยายะปฏิปันโนปฏิบัติดีเพื่อมรรคผลนิพพานสามีจิปฏิปันโนท่านปฏิบัติสมควรแก่ภาวะเพศและธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเหตุสี่อย่างคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานนั้นท่านก็จึงเป็นพระสงฆ์อาหุนายโยเป็นสงฆ์ที่ควรแก่สักการะที่พวกเราบูชาปาหุนายโยเป็นสงฆ์ควรแก่การต้อนรับทักขินายโยเป็นสงฆ์ควรแก่การรับทักษิณาทานอัญชลีกาลนิโยเป็นสงฆ์ที่ควรแก่การกราบไหว้อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติก็ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามเป็นเนื้อนาบุญอีกรูปหนึ่งที่ควรแก่การรับการทำบุญซึ่งอาตมาภาพได้เดินทางมางานพระราชทานเพลิงศพของท่านเห็นญาติโยมมากันเป็นจำนวนมากซึ่งในจังหวัดพิษณุโลกไม่เคยมีคนมากมายขนาดนี้ก็ไม่เห็นที่จังหวัดเลยก็รู้สึกมีความปลาบปลื้มใจแทนท่านนี่ก็เป็นผลที่มีวัดปฏิบัติอันงดงามจึงทำให้ศรัทธาญาติโยมหลั่งไหลมาวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มาบวชมาปฏิบัติเพื่ออุทิศบุญกุศลนั้นไปให้ท่านได้ไปสู่สุคติหากท่านมีความสุขก็จะสุขยิ่งขึ้นไปหากท่านมีความทุกข์ก็จะพ้นไปจากทุกข์หากท่านเข้าสู่มรรคผลนิพพานก็คงจะมีความปลาบปลื้มใจโมทนากับญาติโยมทั้งหลายและก็จะดลจิตดลใจให้ท่านทั้งหลายไปสู่มรรคผลนิพพานดังที่ท่านหวังตั้งใจไว้การบวชมาจากปวัชชะแปลว่าเว้นเหมือนญาติโยมเหมือนพระได้มาบวชเราก็เว้นจากบาปจากกรรมส่วนหนึ่งเว้นจากการเบียดเบียนอีกอย่างหนึ่งการบวชนั้นพระพุทธเจ้าใช้คำว่าเนคขมมะบารมีถือว่าเป็นการออกจากกิเลสออกจากกามญาติโยมที่เป็นฆราวาสได้มีโอกาสรักษาศีล8ในสมัยครั้งพุทธกาลนางอุโปสถิกาก็เป็นสาวใช้ของพระเจ้าพันธุมวดีพระเจ้าแผ่นดินรักษาอุโบสถศีลโดยตลอดสาวใช้ผู้นี้ก็พิจารณาว่าพระราชาของเราท่านมีบุญมากท่านยังทรงรักษาอุโบสถศีลแสดงว่าอุโบสถศีลนี้ต้องดีอย่างแน่นอนก็ได้ไปสอบถามพระราชาท่านก็ให้ข้อรักษาเหมือนดั่งศีล8ที่โยมได้บวชนี่แหละแล้วนางอุโปสิกาก็ตั้งใจสมาทาน
รักษาศีล8ไม่เคยอดอาหารนะสุดท้ายอดอาหารทำงานหนักก็เป็นลมตายเมื่อตายจิตเป็นกุศลยังรักษาอุโบสถศีลอยู่ก็ไปเกิดเป็นนางเทพธิดามีร่างกายสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งมีผิวพรรณเปล่งปลั่งเหมือนดั่งทองคำตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นนางเทพธิดาและก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีรูปกายสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งตายจากมนุษย์ก็ไปเกิดในสวรรค์อีกท่องเที่ยวในเทวโลกมนุษย์โลกนับปีมนุษย์ไม่ได้จนมาถึงการสมัยพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานางอุโปสิกาก็ได้กลับมาเกิดอายุ7 ขวบก็ได้ออกบวชฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั้นเคยบวชมาก่อนเพราะฉะนั้นโยมอยู่ที่นี่ไปนิพพานทุกคนนะโยมตอนนี้ไปสะพานก่อนเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ไปนิพพานนะเพราะอานิสงส์การบวชพระก็เหมือนกันในสมัยพระวิปัสสีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีกทาชายนายหนึ่งนะครอบครัวแตกแยกนะหมายความว่ามีเมียก็ทิ้งมีพ่อแม่ก็ตายจากก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเห็นเขาบวชนะก็อยากจะบวชก็เลยไปขอบวชมีศรัทธาบวชได้แค่7 วันหลังจากนั้นก็อยู่มาเรื่อยๆแต่ไม่ได้ทำบาปกรรมหนักเป็นอาบัติขาดจากความเป็นพระก็ปรากฏว่าอานิสงส์การบวชนั้นก็เป็นอนุสัยตามส่งเมื่อมรณภาพตายลงก็ไปท่องเที่ยวในเทวโลกนะจนมาถึงพระศาสนานี้การเวลาก็92 กัปท่านก็กล่าวว่าในกัปที่67เราได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง7 ชาตินะพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็มีของวิเศษ7 อย่างช้างแก้วม้าแก้วลบเก่งวิ่งเก่งเหาะได้ไม่กลัวตายขุนพลแก้วก็มีเลี้ยวแรงกำลังมากลบก็เก่งขุนคังแก้วมีตาทิพย์สามารถเดินไปในป่าขุมทรัพย์อยู่ตรงไหนก็มองทะลุปุโป่งหมดพายเรือไปในน้ำอยากจะได้ทรัพย์สมบัติเพียงแต่เอามือหย่อนลงไปทรัพย์สินเงินทองก็ติดขึ้นมาแล้วก็มีนางแก้วนางแก้วเนี่ยเป็นนางที่มีผิวกายละเอียดรูปร่างสวยงามมากเป็นนางคู่พระทัยพระเจ้าจักรพรรดิอยากได้อะไรนางแก้วก็ดลบันดาลให้ทั้งหมดแล้วนางแก้วเวลาฤดูหนาวผิวนางแก้วก็จะอุ่นยามใดเป็นฤดูร้อนผิวนางแก้วก็จะเย็นอยู่ใกล้นอนกอดไม่ต้องเปิดแอร์สบายมากเพราะมีนางแก้วแต่ปัจจุบันมีไหมล่ะโยมนางแก้วอ่ะมีเช้าก็แก้วเย็นก็แก้วดึกก็แก้วไอ้นี่มันแก้วเหล้ามันไม่ใช่นางแก้วในสมัยก่อนนะเพราะฉะนั้นนางแก้วเนี่ยเป็นของวิเศษแล้วก็มีจักรแก้วอยากจะไปเที่ยวสวรรค์ก็เหยียบอธิษฐานจักรแก้วก็พาพัดขึ้นไปเวลาจะลบกับใครเอาจักรแก้วเวียงไปนะจักรแก้วก็ตัดหมดนะร่างกายขาดเป็นท่อนๆนะเพราะอานุภาพของจักรแก้วและก็มีดวงแก้วมณีนะดวงแก้วมณีเนี่ยเป็นดวงแก้วที่ส่องสว่างชักขึ้นไปหัวเสาจะสว่างไกลออกไป1 โยชน์โยชน์16 กิโลเมตรเวลาจะไปลบกับใครดวงแก้วมณีก็จะลอยนำทางไปหมู่อริราชศัตรูเห็น
พระเจ้าจักรพรรดิมีดวงแก้วลอยมาก็หวาดกลัวยกสมบัติยกราชบัลลังก์ให้ แล้วอยากจะได้อะไรก็อธิษฐานกับดวงแก้วมณีเพราะฉะนั้นเวลาพระยถาจึงมีคำหนึ่งว่ามะนิโชติละโสยถาขอความปรารถนาของท่านจงสำเร็จนะเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญเหมือนดวงแก้วมณีที่ส่องสว่างอธิษฐานอะไรสำเร็จสำลิดผลได้แม้ปานนั้นและของวิเศษ7 อย่างจะเกิดขึ้นกับพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็เป็นไปเพราะการบวชเนี่ยโยมมาบวชกันเนี่ยถ้ายังไม่ไปนิพพานต่อไปก็จะได้เป็นเจ้าไม่ใช่เจ้ามือหวยนะพระเจ้าจักรพรรดินะเพราะฉะนั้นอานิสงส์การบวชนี่ยิ่งใหญ่มากจนกระถึงท่านก็ตายจากพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็ท่องเที่ยวในเทวโลกพอถึงกับ92ก็มาเกิดในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ได้มีโอกาสฟังธรรมและก็ออกบวชแล้วก็สำเร็จได้ปฏิสัมภิทาญาณนะสำเร็จวิชา3อภิญญา6มีความแตกฉานในอัตในธรรมรู้ภาษาสัตว์รู้ภาษามนุษย์ย่อขยายธรรมะได้หมดนะมีฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้รู้ใจสัตว์อื่นระลึกชาติแต่หนหลังก็ได้หูทิพย์ได้ตาทิพย์นั้นเป็นไปเพราะเคยบวชมาก่อนในหนังสือพระอุปชาท่านกล่าวอานิสงส์ของการบวชผู้ใดบวชแล้วประพฤติพรหมจรรย์อย่างต่ำจะได้เกิดในตระกูลพระราชามหากษัตริย์พระเจ้าจักรพรรดิผู้ใดบวชแล้วรักษาพรหมจรรย์อย่างกลางจะได้เกิดในตระกูลของเทพยดาผู้ใดบวชแล้วรักษาพรหมจรรย์อย่างสูงจะได้เกิดในตระกูลแห่งพรหมพรหมจรรย์อย่างต่ำเป็นไฉนบวชแล้วงดเว้นจากเมถุนธรรมไม่ทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนใครรักษาได้ถือว่ามีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นโยมอย่าศึกไปมีผัวนะต่อไปก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระราชามหากษัตริย์เราไปติดเขาติดเราเนี่ยมันถือว่ามันมีเวรมีกรรมต่อกันพระก็เหมือนกันบวชแล้วไม่รักษาเมถุนธรรมไอ้นู่นก็สวยไอ้นี่ก็สวยเห็นอะไรงดงามไปหมดก็เลยไปติดกายสุดท้ายเขาก็ลากออกไปพอไปเป็นผัวเขาก็ต้องลำบากไม่ใช่สุขสบายไปได้เมียเหมือนบัตรประชาชนไปไหนก็ต้องพกไปด้วยถ้าไปได้เมียเหมือนเงาตามตัวไปไหนมันก็โทรตามเราตลอดไปได้เมียเหมือนศิลาจารึกมันก็บันทึกเรื่องชั่วของเราเข้าไว้วันดีคืนดีก็ขุดขึ้นมาด่าไปได้เมียเหมือนแผ่นเสียงตกล่องมันก็ด่าเราด้วยคำซ้ำประจำไอ้หน้าไปเติมเอาเองมันมีหลายหน้าเหลือเกินบวชอย่างนี้เขายกย่องหลวงพ่อหลวงพี่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูท่านเจ้าคุณท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าคณะอำเภอลองสึกออกไปสิมึงสึกมาทำไมไอ้หน้าส้นตีนเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นบวชอย่างนี้เขายกย่องเขาเชิดชูเราเป็นผู้มีเกียรติอย่างยิ่งนะโยมนะพระก็มีเกียรติบวชแล้วเขาเคารพเขากราบไหว้ไปเจออีเมียแบบตูดตะกัวนั่งปุ๊บตูดมันแปะมันลุกไม่ขึ้นมันก็ใช้ท่านจะต้มยำจะแกงมันไปหยิบมึงหยิบนู่นมาหน่อยหยิบนี่มาหน่อยหยิบนั่นมาหน่อยมันไม่ลุกหรอกมันใช้เราอย่างเดียวเพราะตูดตะกั่วมันหนักไปเจอเมียแบบอีขนครัวลงล่างพอทะเลาะกันเมื่อไหร่มันก็ขนของกลับบ้านท่านอยากจะให้มันตามมาก็ต้องไปตามมันต่อไปให้มันกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่อย่างนี้สุขสบายอยู่คนเดียวเปี่ยวกาย
สบายแต่ไม่สนุกอยู่สองคองทุกข์มันสนุกแต่มันไม่สบายอยากจะไปให้เขาใช้ทำงานก็สึกออกไปแล้วก็จะรู้ว่านรกมันเป็นยังไงท่องเขาไว้กลางคืนไถมันกลางวันไถนาไถทั้งกลางคืนไถทั้งกลางวันมันจะไหวไหมท่านนะเขาจึงบอกว่านะคิดจะศึกนึกให้แท้แน่เสียก่อนอย่ารีบร้อนวู่วามไปตามเขาเห็นเขาศึกบ้างจะซวยเอาในกระเป๋าเงินบาทยังขาดมือบวชเป็นสงฆ์ทรงศีลมีกินใช้เขาให้กินถึงปากลำบากหรืออย่าไปคิดหลงไหลใต้สะดือเพราะมันคือหุบเหวแห่งเปลวเพลิงนะลองศึกไปเหอะแล้วก็จะรู้ว่านรกมันมีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ยท่านดูแบบหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรนะใครจะชวนท่านก็ไม่ไปใครจะให้1,000,000ก็ไม่ไปแต่ถ้าให้50 ล้านกูก็ไม่อยู่เหมือนกันนะก็ลองวัดใจกันดูก็ได้นะเพราะฉะนั้นการบวชอย่างเนี้ยมันสุดยอดแล้วนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงทรงตรัสกล่าวว่าสาธุโขปัปพชานามะดูก่อนภิกษุทั้งหลายการบวชเป็นของดีเลิศเป็นของประเสริฐอย่างยิ่งและโยมจะมาบวชเนี่ยไม่ใช่มากันง่ายๆถ้ามีคู่เนี่ยมันมากันยากนะโยมนะเนี่ยอาตมาจัดงานปริวาสก็มีแม่ชีแม่พราหมณ์มาบวชเช้ามาพระปริวาสก็จะไปบิณฑบาตแม่ชีแม่พราหมณ์ก็จะไปช่วยพระท่านถือกับข้าวก็ปรากฏว่ามีโยมคนหนึ่งแกหนีผัวมาบวชนะผัวมันก็ตกใจเมียกูหายไปไหนลูกก็บอกแม่ไปบวชอยู่วัดแล้วผัวมันก็นอนคิดทั้งคืนมึงไปบวชแล้วกูจะอยู่กับใครหมูก็ต้องขุนร้านก็ต้องเปิดมันก็นอนคิดทั้งคืนนะเช้ามายายคนนี้ก็จะไปช่วยพระออกบิณฑบาตผัวขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะพร้อมกระสอบปุ๋ย3 กระสอบนะมาถึงมันก็เหวี่ยงมึงเอาไปนะอีเมียก็แปลกใจอะไรเอามาเหวี่ยงให้เราเปิดดูเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะอีเมียก็ถามแกเอามาให้ฉันทำไมนะพี่ก็มึงอยากบวชไม่ใช่หรือมึงอยากบวชมึงไปอยู่วัดเสื้อผ้ากูก็ขนมาให้แล้วมึงก็เอาพระทำผัวด้วยนะพระก็มองหน้ากันใครจะเป็นผัวอีนี่วะ ไม่มีนะเนี่ยมันไม่ใช่มากันง่ายๆนะโยมแล้วมาบวชเนี่ยถ้าเขาอนุญาตให้มานะเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีของเรามาบวชเราก็ต้องฝึกหัดขัดเกลาจิตใจมีสติมีเมตตานะอาตมาเคยจัดงานปริวาสโยมก็มาบวช9 วันนะพอกลับไปเท่านั้นแหละมันไม่ค่อยได้ด่าผัวพอเห็นบ้านรกมันก็บ่นไอ้นูนรกมันก็ด่านะน้ำท่าไม่มีมันก็ว่าผัวมันก็เลยบอกมึงไปบวชชิบหายอะไรเนี่ยมึงกลับมามึงไม่ได้ดีขึ้นเลยนะมึงบวชมาเนี่ยมึงเลวยิ่งกว่าเดิมแทนที่มึงจะบวชมามีศีลมีธรรมเลิกบ่นมึงกลับบ่นมากขึ้นไปอีกนะต่อไปมึงไม่ต้องไปบวชนะกูไปเองสวยไหมทีนี้โยม มันไปเองแล้วมันให้เราเฝ้าบ้านแล้วเพราะฉะนั้นโยมบวชแล้วกิริยามารยาทเนี่ยโยมต้องรู้จักแก้ไขรู้จักปรับปรุงให้ดีขึ้นนะต่อไปจะไปไหนเนี่ยเขาก็จะพาเรามาส่งเนี่ยกลับไปก็บอกพี่ฉันมาบวชนะฉันไหว้พระฉันสวดมนต์ฉันเจริญพระกรรมฐานฉันเนี่ยนึกถึงพี่ตลอดพี่มาส่งพี่ให้เงินฉันมาพี่นะฉันแบ่งบุญให้นะพี่นะ
หอมซะหน่อยพี่กอดซะหน่อยพี่ปีหน้ามันให้มาทุกปีเลยเพราะโยมกลับไปแล้วโยมดีกว่าเดิมนะอย่าให้มันเลวกว่าเดิมแล้วนี่มาบวชมาปฏิบัติเราก็เอาคุณงามความดีนะโยมนะติดตัวเราไปในสมัยครั้งพุทธกาลเจ้าชายอาชาติศัตรูประหารชีวิตพระเจ้าพิมพิสารภายหลังสำนึกบาปกรรมก็ไปทูลถามพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสามัญญผลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการบวชนั้นดีอย่างไรมีอานิสงส์อย่างไรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสตัดกับเจ้าชายอาชาติศัตรูว่าหนึ่งผู้บวชได้รักษาศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยดีงามเนี่ยพระก็จะมีศีล227ข้อโยมก็จะมีศีล8กายเราไม่เบียดเบียนวาจาเราไม่เบียดเบียนกายเรางดเว้นจากบาปวาจางดเว้นจากบาปนะโยมก็จะเกิดบุญอันยิ่งใหญ่เมื่อโยมไม่ทำร้ายทำลายใครโยมจะเกิดภพชาติใดสมบัติมนุษย์สมบัติพรหมสมบัติเทวดามันก็มีความสมบูรณ์พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อไปอีกผู้บวชย่อมมีการสำรวมอินทรีย์สำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวมลิ้นสำรวมกายสำรวมใจอันนี้มันก็จะเกิดกับผู้บวชเพราะฉะนั้นก็จะกินน้อยพูดน้อยนอนน้อยแต่ปฏิบัติมากแต่ที่บวชมาพูดมากกินมากนอนมากนี่มันไม่เกิดผลนะพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้แล้วก็ทรงแสดงข้อที่3ว่าผู้บวชมาแล้วย่อมได้รับความสันโดษสันโดษก็คือยินดีพอใจในสิ่งที่เรามีเราเป็นนะโยมได้รักษาพรหมจรรย์นอนกลางดินกินกลางทรายกลางกรดบ้างนั่งกันจนสว่างบ้างเราได้รับความสันโดษยินดีในสิ่งที่มีที่เป็นฝึกไว้ประการที่4บวชแล้วย่อมฝึกสติสัมปชัญญะเนี่ยโยมนั่งฟังเทศเอาหูจดจ่ออยู่เสียงพระเทศภาวนาพุทโธไปด้วยใจโยมก็มีอาการระลึกรู้ใจมันรู้ได้ทีละอย่างเมื่อรู้เรื่องราวที่เขาแสดงธรรมหรือรู้การภาวนาว่าพุทโธมันไม่ไปรู้เรื่องอื่นแต่ถ้าจิตมันไปคิดเรื่องอื่นมันก็ไม่อยู่กับการภาวนาเขาเรียกว่าสติมันหลุดไปคนสติหลุดเนี่ยก็จะมีความห่วงความคาดหวังเนี่ยอาตมาเคยนอนจำวัดมีโทรศัพท์โทรมาตี 1เราก็รับโทรศัพท์ยังไม่ทันอะไรเสียงในโทรศัพท์บอกแล้วมึงรู้ไหมกี่ทุ่มกี่ยามแล้วมึงทำไมไม่กลับบ้านกูรอมึงอยู่กูยังไม่ได้กินข้าวอาตมาก็ตกใจใครโทรมาวะนะค่อยๆประคองสติมันถามว่ามึงรู้ไหมกี่ทุ่มกี่ยามอาตมาก็นึกจะตอบกูจะไปรู้อะไรกูเพิ่งตื่นมันก็ถามว่ามึงทำไมไม่กลับบ้านกูมีบ้านที่ไหนเขาไล่กูมาอยู่วัดแล้วมันก็ถามว่ากูรอมึงอยู่ไม่กินข้าวมึงทำไมไม่แดกไปแล้วดึกป่านนี้แล้วแต่ไม่กล้าพูดแล้วเดี๋ยวเขาด่ามาทางโทรศัพท์แต่ใจเราก็คิดอยู่อาตมาก็ถามใครโทรมาเนี่ยนี่พระรับนะวัดหนองพยอมขอโทษค่ะโทรผิดนึกว่าผัวตัดสายเลยนึกในใจเวรกูแท้ๆมึงทำไมไม่โทรไปหาคนอื่นมึงโทรมาหากูทำไมแสดงว่ามันกดผิดใช่ไหมมันรีบกดนะผัวมันไม่อยู่บ้านนะมันเกิดความคาดหวังเกิดความเป็นห่วงสติมันหลุดเนี่ยโยมนั่งอยู่นี่นึกถึงผัวบ้างหรือเปล่าล่ะดีแล้วอย่าไปนึกถึงมันมาก
นึกถึงพระเยอะๆใช่ไหมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกเยอะๆนะมันเกิดสติเกิดสัมปชัญญะนะพระเทศบอกโยมร่างกายมันใช่ของเราไหมใช่ไหมโยมใช่เปล่าใช่ไหมร่างกายมันไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงธาตุดินน้ำไฟลมใช่เปล่าจิตเราอาศัยอยู่ชั่วคราวใช่ไหมใช่แต่ใจโยมคิดอย่างนี้ตลอดไหมโกหกพระขอหวยแดกทุกงวดคิดอย่างนี้ไหมนี่ตัวกูมึงอย่ามานั่งใกล้กูนี่ก็ของกูอาสนะกูนะนี่ก็ลูกกูนี่ก็ผัวกูนี่ก็บ้านกูนี่ก็นากูมีอย่างนี้หมดไหมก็ใกล้นิพพานแล้วไอ้ที่ไม่นั่นแหละแต่ไอ้ที่ยังมีนี่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะโยมนะเพราะฉะนั้นพระเขามาเทศสอนโยมก็ปลงมันไม่มีอะไรเป็นของเราร่างกายเรายืมเขามาชั่วคราวเดี๋ยวเราก็ต้องคืนเขาไปโยมจะอยู่อย่างนี้ตลอดไหมไม่จากเด็กทารกมาเป็นเด็กหญิงเด็กชายมาเป็นนายเป็นนางสาวมาเป็นผัวเป็นเมียมาเป็นพ่อเป็นแม่มาเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายสุดท้ายเป็นผีจำไว้เพราะฉะนั้นนั่งตรงนี้ผีหมดนะผีหมดอาตมาก็ผีโยมก็ผีต้องตายและเวลาตายโยมเอาอะไรไปได้ไหมได้เปล่าเอาอะไรไปไม่ได้เลยคนที่โยมห่วงนอนกอดนอนหอมเวลาตายขึ้นอืดบวงพองตาปิ้นลิ้นจุกปากโยมอยากจะหอมเขาไหมเล่าไม่อยากเพียงแต่เอาศพผ่านหน้าบ้านมึงเอาอะไรมาเล่ากูเอาศพผ่านมามึงรีบไปที่อื่นนะไม่ยอมให้เข้าบ้านเนี่ยพอตายแล้วหมดความหมายโยมมีเงินมีทองมากมายขนาดไหนตอนตายบาทเดียวเอาไปได้ไหมไม่ได้ตอนเด็กเกิดมากำมือบอกให้รู้ว่ากูจะกอบจะโกยจะกำจะเอานั่นเอานี่แต่ตอนตายแบมือออกแบมือออกนะเมื่อเช้าอาตมาเทศสอนนาคอยู่โทรศัพท์มาหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดสุนทรประดิษฐ์มรณภาพอาตมาเทศจบก็รีบไปดูท่านนอนขดอยู่อย่างเงี้ยโยมนะมรณภาพแล้ว90กว่านะอาตมาก็เลยจัดการประชุมก่อนจะมาเนี่ยพระก็ตายนะแต่ท่านใช้คำว่ามรณภาพไม่เหลือเหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รดน้ำศพอะโยมแบมือออกบอกจะเหมือนสอนคนอยู่เนี่ยแกดูฉันนะอย่าโลภโมโทสันให้มากแบมือเนี่ยดูเนี่ยฉันเอาอะไรไปได้บ้างนะอย่าโลภมากตายก็เอาอะไรไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่เรื่องจริงไหมจริงติดกันเทศยังมันเอาไปไม่ได้ทำไมไม่นะเนี่ยแม้กระทั่งน้ำใส่มือก็ยังเอาไปไม่ได้เนี่ยฉันไปงานศพคนจีนบ้านเขารวยเขาเอาแบงค์พันในยัดใส่ปากคนตายนะลูกใส่คนละพันนะ7 คนนะ7,000น่ะอีตอนจะเผาสับปะเลอมาบอกแบงค์เนี่ยขอนะ อย่าเผาขอนะขนาดคาบอยู่ในปากเขายังเอาออกเนี่ยเพราะฉะนั้นบาทเดียวก็เอาไปไม่ได้มียศตำแหน่งใหญ่ขนาดไหนเล็กกว่าโลงกายเราก็เผาไฟหมดเผาไฟก็เหลือกระดูกห่อเดียวเอากระดูกไปลอยน้ำ
น้ำก็ซัดหายไปหมดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีตัวมีตนใช่ตัวใช่ตนไหมเป็นของว่างเปล่าพระโมคคัลลาชไปทูลถามพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอให้พระองค์แสดงธรรมย่อๆที่ก้าวกับผมปฏิบัติแล้วมัจจุราชจะหาตัวผมไม่พบพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าดูก่อนโมคคัลลาชเธอจงมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่าเมื่อเธอมีสติพิจารณาอยู่อย่างนี้มัจจุราชก็จะหาตัวเธอไม่พบเพราะฉะนั้นเราต้องมองอะไรให้ว่างเปล่าหมดมันมีอะไรเป็นของแท้จริงไหมเล่ามีไหมไม่มีเห็นอะไรก็ปล่อยวางมันบ้างอย่าไปรู้มันทุกเรื่องเขาด่าเรามาเนี่ยเสียงด่านั้นมันเกิดแล้วมันดับหรือยังดับไปแล้วแต่เราโง่หรือฉลาดโง่เอาเสียงนั้นไว้ในหูตลอดพอจะนั่งสมาธิอีชิบหายนี่ด่ากูไปทำอะไรให้มึงเนี่ยเอาขุมนรกไว้แล้วนะบางคนก็มองพระองค์นี้ฉันมากพระองค์นี้พูดมากพระองค์นี้นอนมากพระครูดมวรานุวัตรก็บ่นมากเนี่ยเราไปดูคนอื่นหมดแต่เราไม่ดูตัวเองนะพระพุทธเจ้าสอนให้ดูใครดูตัวเองกูดีพอหรือยังอย่าไปดูคนอื่นเอาจิตไปไว้กับพระก็ทุกข์เพราะพระเอาจิตไปไว้กับผัวก็ทุกข์เพราะผัวและโยมจะเอาจิตไปไว้ที่ไหนอยู่ในกายเราอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าโยมบวชอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าโยมบวชแล้วได้สิ่งในที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสแล้วประการที่5บวชแล้วย่อมละนิวรณ์5ประการรู้จักนิวรณ์ไหมนิวรณ์แปลว่าทำกั้นจิตบังปัญญามันมีอยู่5ตัวนิวรณ์เวลาเกิดขึ้นโยมจะนั่งสมาธิก็ไม่เกิดโยมจะพิจารณาวิปัสสนามันก็ไปไม่ได้และนิวรณ์5ตัวหนึ่งกามฉันทะความรักใคร่ยินดีพอใจในกามในรูปสวยในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อยในสัมผัสที่น่าใคร่น่าปรารถนานี่อันแรกกามฉันทะเวลานั่งในโยมเอาจิตไปคิดบ้างหรือเปล่าไปคิดถึงคนอื่นไหมนี่กามฉันทะมันเกิดตัวที่2พยาบาทพอนั่งแล้วความโกรธความอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นชิงชังมันเกิดในจิตเราเมื่อมันเป็นอย่างนี้สมาธิมันเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้3ถีนมิทธะแปลว่าท้อแท้เกียจค้านง่วงซึมฟังเทศปุ๊บหลับปั๊บมันรู้เรื่องไหมนั่งสมาธิปุ๊บคอตกปั๊บสมาธิเกิดไหมไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็กั้นจิตบังปัญญา4อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจโยมนั่งไปก็ไปคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องบ้านเรื่องสมบัตินั่ง1 ชั่วโมงสมาธิเกิดไหมไม่เกิดเพราะมันฟุ้งซ่านมันรำคาญใจนั่งแล้วเกิดความลังเลสงสัยกูทำถูกหรือเปล่ากูไปวัดธรรมกายเขาให้ดูกลางหน้าท้องเหนือสะดือ2 นิ้วนะนึกถึงแก้วใสภาวนาสัมมาอรหังกูไปวัดศรีอุดมวงหลวงพ่อให้ภาวนาพุทโธกูไปวัดหลวงพ่อเทียนให้ยกมือยกเท้ายกแข้งยกขานะอะไรมันถูกวะกูไปเกตุมวดีเขาให้ภาวนาสัมมาอรหังดูลมหายใจที่กลางหน้าอกกูไปปฏิบัติกับเขาให้ดูหน้าท้องหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบ
อะไรมันถูกวะนะจริงๆแล้วมันถูกทั้งหมดเลยโยมอะไรมันเหมาะก็โยมปฏิบัติแล้วจิตมันเบากายมันมีความสุขแสดงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเหมาะกับเราเพราะฉะนั้นอย่าไปลังเลสงสัยทุกอย่างดีหมดนะเราปฏิบัติอย่างไรก็ได้ให้มันเกิดความสุขความสงบของเราก็แล้วกันไอ้ที่เขานิยมปฏิบัติกันนะโยมบวชแล้วเนี่ยขอฝากโยมไว้นะบวชแล้วเนี่ยสายภาคอีสานครูบาอาจารย์ก็มีหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวหลวงปู่เสานะท่านก็จะสอนให้ดูลมหายใจพร้อมให้ภาวนาพุทโธหายใจเข้าลมเข้าพุทหายใจออกลมออกโธอย่าไปสนใจเรื่องอื่นอย่าไปคำนึงถึงอดีตอย่าไปคิดถึงอนาคตให้กำหนดอยู่กับลมปัจจุบันลมเข้าหายใจภาวนาว่าพุทหายใจออกรู้ด้วยภาวนาว่าโธเมื่อจิตเกาะกับลมเกาะกับพุทโธมันไปคิดเรื่องอื่นได้ไหมไม่ได้ไอ้ที่มันไปก็เพราะเราขาดสติใช่เปล่าเพราะฉะนั้นอยู่กับลมเมื่ออยู่กับลมมันเกิดอะไรสันโตจิตเราจะเกิดความสงบปณิโตจิตจะเกิดความละเอียดสุขวิหารโลโยมจะอยู่อย่างมีความสุขอาเสจนโกเราจะมีความร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกับไม่อาบน้ำไม่ลดน้ำก็เย็นอุปันนับอุปันเนปาปเกอกุสเลธรรมเมอันตระทาเปติวูปัสเมนติจะระงับยับยั้งอกุศลกรรมเวรทั้งหลายให้หมดไปคนฝึกดูลมหายใจหายใจเข้าได้บุญไหมหายใจออกได้บุญไหมหายใจเข้าก็เป็นบุญหายใจออกก็เป็นบุญแล้วถามว่าเราจะปฏิบัติอย่างนี้ถ้ามีผัวมีเมียเป็นฆราวาสมันมีเวลามากไหมไม่มากนะจะพุทโธไอโดจะสัมมาอรหังสัมมาอรหอยขายหอยเห็นหอยลอยอยู่เต็มหมดก่อนจะตายเพราะฉะนั้นเราบวชอย่างนี้เราได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติละนิวรณ์ห้าแล้วพอดูลมหายใจไปมากๆเข้าพุทโธหายนะสุดท้ายพอจิตสงบแนบแน่นลมหายใจดับไม่มีลมหายใจนั่นจิตได้ฌานสี่แล้วถ้าเป็นไปได้เวลาเดินก็ภาวนาก้าวเท้าซ้ายพุทก้าวเท้าขวาโธเคี้ยวข้าวก็เคี้ยวไปพุทโธพุทโธพุทโธตำหมากพุทโธพุทโธพุทโธตำน้ำพริกพุทโธพุทโธพุทโธสับหมูพุทโธพุทโธพุทโธแปรงฟันพุทโธพุทโธพุทโธแล้วพุทโธมันมีอยู่กับเราทั้งวันมารมันเข้าได้ไหมไม่ได้จิตโยมเกาะกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ล้ำเลิศประเสริฐยิ่งกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีปัญญากว้างขวางยิ่งกว่าแผ่นดินมีเดชมีอำนาจยิ่งกว่าพระอาทิตย์ในยามเที่ยงวันใครรักพระพุทธเจ้าใครศรัทธาพระพุทธเจ้าใครเกาะพระพุทธเจ้าที่ไปคือสวรรค์สวรรค์สักขะเป็นดินแดนที่น่าลื่นลมโยมไปเกิดบนนู้นรูปกายก็จะสวยนะเทวดานางฟ้าอายุยืนเขาบริโภคสุทธาโภชอาหารเป็นก้อนๆกินเข้าไปแล้วมีเรี่ยวแรงกำลังไม่ขี้ไม่เยี่ยวนะรูปกายจะสวยอยู่อย่างนั้นไปไหนก็เหาะไปเทพบุตรองค์หนึ่งมีนางเทพอัปสรเป็นพันเป็นหมื่น
มนุษย์มีคนเดียวก็แย่แล้ว เทวดาเขามีเป็นพันเป็นหมื่นอยู่บนนู้นเขามีความสุขอยากได้อะไรบางทีเทวดาบางชั้นดลบันดาลอธิษฐานให้เขาจึงเรียกว่าสวรรค์ที่มันน่าลื่นลมมัตตกุณฑลีนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนตายจับพระรูปพระโฉมภาวนาพุทโธตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์พอพระพุทธเจ้ามาโปรดพ่อมัตตกุณฑลีท่านก็เหาะลงมาและก็ฟังธรรมอีกครั้งหนึ่งก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นพระโสดาบันแปลว่าพระที่เข้าสู่กระแสพระนิพพานก็ไปนิพพานอย่างแน่นอนเกิดไม่เกิน7 ชาติอบายภูมิปิดประตูนรกปิดประตูสวรรค์เปิดสุดท้ายนิพพานเพราะฉะนั้นโยมภาวนาไว้นะเคี้ยวข้าวก็พุทโธนะนั่งก็พุทโธนอนก็พุทโธตกใจก็แต่ส่วนใหญ่ไอ้นูนแหกไอ้นี่ทอกไม่รู้มากันจากไหนนะมันไม่ได้ภาวนาพุทโธจิตมันขาดสติเพราะฉะนั้นให้จิตโยมเกาะเกี่ยวกับอะไรพุทโธเข้าไว้พอจิตโยมมีสมาธินะนิวรณ์5มันก็ดับลงนิวรณ์5ดับแล้วอะไรมันจะเกิดความสงบความแนบแน่นวิชาพิเศษต่างๆนะถ้าคนไหนได้ฌาน4ก็จะเกิดวิชาพิเศษอิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้เจโตปริยญาณรู้ใจสัตว์อื่นปุเพนิวาสานุสตินญาณระลึกชาติแต่หนหลังทิพประโสตหูทิพทิพจักขุตาทิพของวิเศษชนิดนี้มันเกิดเฉพาะคนที่ได้อารมณ์กรรมฐานได้ฌาน4นั้นโยมพยายามเกาะพุทโธเกาะลมหายใจของโยมเข้าไว้นี่เป็นทางปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสแล้วสุดท้ายสิ่งที่จะได้ในสามัญญผลก็คืออาสวะขยญาณก็จะรู้จักทำอาสวะกิเลสให้หมดไปนายโยมก็มาพิจารณาดูร่างกายมันไม่ใช่ของเราไม่เป็นนั่นไม่ใช่ตัวตนของเรายืมเข้ามาชั่วคราวเดี๋ยวเราก็คืนเข้าไปคิดอย่างนี้บ่อยๆพอคิดแล้วมันก็ลืมนะมันก็ลืมก็เรื่องของมันเดี๋ยวปฏิบัติอีกนึกอีกทำอย่างนี้บ่อยๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนคุณกิเลสตัณหาที่มันสะสมในจิตมันมากเท่าภูเขากองโตๆจะขุดวันเดียวให้มันหมดไปเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นค่อยๆขุดมันวันละเล็กวันละน้อยวันนี้ภาวนาพุทโธได้5 นาทีพิจารณาสังขารได้5 นาทีเหมือนเราขุดออกมา5 กระบุงวันต่อไปทำอีกขุดอีกถามว่าภูเขาหินมันน้อยลงไหมต่อไปน้อยลงกิเลสเราน้อยลงคุณภาพจิตเราสูงขึ้นโยมตายจากมนุษย์ที่ไปโยมเนี่ยยิ่งจิตสะอาดมากเท่าไรกายเทพกายพรหมกายนิพพานมันก็จะเกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นในสามัญญผลพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงอานิสงส์ของการบวชให้เจ้าชายอาชาติศัตรูได้ฟังท่านฟังแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสประกาศตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนี้ก็เล่าให้โยมฟังในสามัญญผลอานิสงส์ของการบวชเพราะฉะนั้นพระบวชมาเราก็ได้บุญโยมบวชมาก็ได้บุญแล้วอีกส่วนหนึ่งบวชมาก็ทดแทนพระคุณของครูบาอาจารย์ก็คือท่านพระครูจริยสารธรรมอีกส่วนหนึ่งบวชมาก็ทดแทนบุญคุณของพ่อแม่เมื่อเช้าก็ไปเทศสอนนาคนะให้นาคได้ฟังว่าชีวิตเรามีพ่อกับแม่เท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดพระพุทธเจ้ายกพ่อยกแม่ว่าเป็นพระอรหันต์เป็นพระเทพเป็นพระพรหมเป็นพระอาจารย์องค์แรกภิกษุทั้งหลายชีวิตนี้อาศัยบิดามารดาเป็นผู้ให้เกิด
เจริญเติบโตด้วยข้าวสุกและขนมสดต้องอบต้องขัดสีอยู่ตลอดเวลาภิกษุทั้งหลายบิดามารดาเป็นบุคคลที่หาได้ยากที่ว่าหายากเพราะอะไรเล่าก็เพราะท่านทั้งสองเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิตเรามาเป็นผู้ทำความรักความอุปการะเลี้ยงดูเรามาเป็นผู้ที่ยังให้เราได้เห็นแสงสว่างในโลกนี้โยมเวลาเราจะมาเกิดจิตเรามาเกิดรูปกายเราได้ไปจากพ่อกับแม่มาเกิดในกายพ่อก่อลงกายแม่แม่มีฤดูร่างกายเราวิวัฒนาการจากต่อมน้ำใสๆเป็นสีแดงและเลือดเป็นชิ้นเนื้อแข็งเป็นก้อน35 วันแตกออกไป5 ปุ่มหัว1แขน2ขา2เรานั่งยองๆในคันแม่เอาแขนรัดเข่าเอามือค้ำคางหลังจากนั้นเค้าโครงตาก็เริ่มเกิดเค้าโครงหูเริ่มปรากฏพระเค้าโครงจมูกเริ่มมีขึ้นเค้าโครงปากก็งอกขึ้นอยู่ในคันแม่9 เดือนเราก็เคลื่อนคลอดออกมาสูงสุดปลายเส้นผมต่ำสุดพื้นหนังเท้าร่างกายนี้ได้ไปจากเลือดพ่อกับเลือดแม่แปลเป็นธาตุดินน้ำไฟลมดิน20น้ำ12ไฟ4กองลม6กองอวัยวะน้อยใหญ่ตา1 คู่มองอะไรรู้ตาคู่นี้ใครให้มาหู2 ข้างฟังอะไรทราบหูคู่นี้ใครให้มาปากเอาไว้กินไว้พูดปากนี้ใครให้มาแข้งขามือเท้ายืนเดินนั่งนอนทำงานหาเลี้ยงคนอื่นก็ได้ให้ความสุขเขาก็ได้เป็นแข้งขามือเท้าใครให้มาแล้วอวัยวะน้อยใหญ่มีค่าไหมควักตาโยมข้างหนึ่งให้200,000เอาไหมเดี๋ยวนี้อันทะเขาขายได้ลูกละ3 ล้านนะพระใหม่จะขายไหม ข่าวลงนะเขาขายลูกอันทะข้างละ3 ล้านไตก็มีค่าหัวใจก็มีค่าตาก็มีค่ามันตีค่าตีราคาไม่ได้ร่างกายนี้คนไหนให้มาพ่อกับแม่แต่หลายคนตอนเล็กเวลาแม่จะป้อนข้าวกลัวปากลูกจะพองอะไรหยาบก็บดจนละเอียดอะไรร้อนก็แม่ก็เป่าก่อนแล้วก็ป้อนใส่ปากลูกใช่ไหมกินเอาอกเอาใจไหมโยมมีลูกกินเยอะๆนะลูกนะลูกเดี๋ยวแม่จะพาไปเซเว่นแหมมันกินใหญ่เลยแม่มันจะพาไปเซเว่นนะเดี๋ยวนี้เด็กมันชอบป้อนข้าวก็เอาอกเอาใจกลัวปากลูกจะพองเป็นฝีเป็นหนองก็ทายาเป่าให้หลายคนเอาปากนี้เถียงพ่อเถียงแม่ด่าพ่อด่าแม่เอาแข้งขาที่พ่อแม่ให้มาตบพ่อตบแม่เตะพ่อเตะแม่ก็มีโยมดูข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์น่าสลดใจไหมโยมให้ผัวเตะก็พอแล้วไม่ต้องให้ลูกเตะนะอันนี้ขอฝากไว้เพราะคนไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นชีวิตเราคนอื่นให้ได้ไหมพระคุณเจ้าไม่ได้ก้อนเลือดนี้มาบวชอานิสงส์ผลบุญก็ถึงกับพ่อกับแม่อัตโนมัติพ่อแม่จะอยู่จะแยกย้ายจะตายจากลูกบวชปุ๊บได้อานิสงส์ทันที32 กับท่านมีเมียหรือยังท่านมาบวชเมียก็ได้32 กับเท่าแม่เลยไม่ใช่บวชกันง่ายๆนะเพราะฉะนั้นโยมอยากจะเป็นญาติในศาสนาเนี่ยให้ผัวบวชสักคนหนึ่งนะอนุญาตให้มันบวชนะให้มันมาฝึกหัดขัดเกลากับพระครูอุดมวรานุวัตรมันศึกไปมันจะได้เป็นคนดีนะสัก1 พรรษาดูซิมันจะอยู่ได้ไหมเนี่ยลูกบวชปุ๊บพ่อแม่ได้บุญปั๊บจะตายไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ได้บุญทันทีเลยเป็นบุญอัตโนมัติพ่อแม่ได้32 กับเราได้64 กับคนมาร่วมงานก็ได้คนละ8 กับ1เขานับอายุของพรหมเทวดาผู้มีบุญนะอายุยืนยาวนานมากเพราะฉะนั้นอานิสงส์การบวชเนี่ยทำพาพ่อพาแม่ให้ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าชั้นพรหมปิดประตูนรกเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย
โยมห่วงลูกไหมถ้ามีลูก5 ทุ่ม6 ทุ่มไม่กลับบ้านนอนหลับไหมไม่หลับโทรศัพท์ถามคนนั้นคนนี้แต่พอลูกบวชปุ๊บเป็นไงสบายใจหลับไปกับชายพระเหลืองนางปิ่นนาคีแม่สุบินกุมารลูกหนีไปบวชเนนนางเป็นนายพรานล่าสัตว์เป็นลมตายพญายมจับแม่ไปเหวี่ยงในหม้อโลหะกุมพีนรกพอเหวี่ยงนางลงไปนางเหลือบแลเห็นเปลวไฟสีส้มเหมือนจีวรเนนลูกชายอัศจรรย์มีหวายทองคำผุดมารับร่างนางเหวี่ยงกี่ครั้งกี่หนไม่จมเพราะอานิสงส์ลูกบวชเนนนี่แค่บวชเนนนะชายพระเหลืองยังปิดประตูนรกในปัจจุบันพ่อแม่ไม่เล่าร้อนแล้วกว่าจะบวชลูกเนี่ยรอเวลามากี่ปี20 ปีเคยไปช่วยงานบวชบ้านเหนือบ้านใต้หมายใจเข้าไว้วันหนึ่งจะได้บวชลูกของเราบ้างพอลูกได้บวชปุ๊บปลื้มใจไหมโยมปลื้มใจลูกได้ห่มเห็นชายพระเหลืองแล้วบวชเนี่ยยิ่งใหญ่เอาลูก2 คนอีกคนเป็นคฤหัสถ์จบด็อกเตอร์ลูกอีกคนหนึ่งจบป.4 แต่บวชถามว่าพ่อแม่จะกราบใครเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าซึกบวชไปให้พ่อให้แม่ได้เห็นชายพระเหลืองรักครูบาอาจารย์เนี่ยบวชไปได้ข่าวว่าจะสึกเหรอนะอีเหี่ยวอีกาไหนฆ่าไปบาปนะบาปนะให้บวชอย่างนี้ไปก่อนเอาสัก1 พรรษาแม่อุ้มท้องเราอุ้ม9 เดือนใช่เปล่าโดยประมาณเราจะอุ้มบาตรให้แม่ชื่นใจ9 เดือนไม่ได้หรือจะทำให้ท่านหมดความห่วงสัก9 เดือนหรือ1 พรรษาทำไม่ได้หรือไงนี่ฝากไว้นะเพราะฉะนั้นการบวชนี่มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เพราะชีวิตเราพ่อแม่ให้มาทีนี้หากพิจารณาถึงความรักโยมใครรักเราเหมือนพ่อเหมือนแม่ไหมไม่มีคนอื่นจะรักเราเขาต้องเห็นหน้าเราก่อนเราหล่อเราสวยเรารวยเราให้ความสุขเขาได้เราหาเลี้ยงเขาไหวเราจึงรักเขาดีกับเขาใช่ไหมไหนใครอยากเอาพระครูอุดมวรานุวัตรไปเป็นผัวบ้าง กูไม่เอาด่าเก่งเนี่ยเพราะไม่ถูกใจใช่เปล่าคนอื่นจะเอาเราก็ต้องถูกใจเราเขาต้องรักเราแต่พ่อกับแม่เป็นอย่างนี้ไหมโยมไม่เป็นเลยรักลูกตั้งแต่อยู่ในท้องในครรภ์ออกมาเห็นหน้ารักลูกมากขึ้นไปอีกความรักของแม่กันเลือดในอกให้ลูกได้ดูดดื่มกินความรักของพ่อบุกป่าฝ่าดงทำงานหาเงินหาทองตากแดดตากฝนเอามาเลี้ยงลูกของตนและอีตอนเล็กๆเราช่วยตัวเองได้ไหมโยมไม่ได้นอนแบเบาะอยู่กับที่หิวนมใครป้อนหิวน้ำใครป้อนกินข้าวพ่อแม่ป้อนกินแล้วขี้เยี่ยวไหมเช็ดให้เคยรังเกียจไหมไม่เคยรังเกียจเลยบางวันเอาลูกมันหนุนบนตักบางวันเอาลูกมาแนบกับอกหนักขนาดไหนเคยรังเกียจไหมไม่เคยอาตมาเนี่ยตอนเด็กน้าให้เลี้ยงหลานให้เรามาอุ้มไอเราก็หลานมันไม่รู้เรื่องอะเนาะไอเราก็อยากจะไปเล่นกับเพื่อนให้เราอุ้มเราก็หนักอาตมานี่ทำไงรู้ไหมหยิกตูดมันเองหยิกตูดมันก็ร้องนะร้องแล้วก็โอ้ร้องทำไมนะพอมันนิ่งแล้วหยิกอีกนะแม่มันก็บอกมึงอุ้มหลานยังไงวะทำไมมันร้องตลอดเลยก็ไม่ร้องยังไงก็บิดตูดมันน่ะมันหนักมันไม่ใช่ลูกเราคิดแบบเด็กใช่ไหมโยมแต่พ่อแม่เป็นอย่างนี้ไหมโยมบิดตูดลูกมั้งเปล่าไม่ใช่ไหมคนอื่นไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่นะขี้เยี่ยวเช็ดให้นมน้ำหามาป้อนจะหลับจะนอนเฮกล่อมควายเปเด็กบางคนก็หลับยากต้องร้องเพลงให้มันอีกมันถึงจะหลับปูที่หลับปัดที่นอนหาเมาะนุ่มๆหาหมอนนิ่มๆให้ลูกได้หนุนได้ลองนอนเช้ามาพ่อแม่คิดแล้วนะไม่เหมือนพระไม่ต้องคิดคว้าบาตรไปได้กินตลอดแต่พ่อกับแม่ก็คิดวันนี้กูจะเอานมเอาน้ำตรงไหนให้ลูกกูดื่มจะเอาข้าวตรงไหนให้ลูกกูกินในบ้านหมูก็หมดไข่ก็หมดไก่ก็หมดข้าวสารก็จะหมด
ค่าน้ำค่าไฟก็จะมาเก็บโยมเคยคิดไหมเคยไม่มีเป็นไงกู้ไหนใครเป็นหนี้บ้างนะเป็นหมดนะเพราะเป็นนักกู้10 ทิศอบต.ให้กู้กูก็กู้เงินล้านให้กู้กูก็กู้ทกส.ให้กู้กูก็กู้เงินกลุ่มให้กู้กูก็กู้ขอให้มีเถอะกูกู้แม่หมดนะช่างมันเสียดอกช่างมันขอให้ลูกสุขสบายก็แล้วกันเพราะฉะนั้นพ่อแม่อยู่นิ่งได้ไหมไม่ได้แม่บางคนต้องออกไปค้าขายตื่นแต่เช้าอยู่ตลาดบ้างค้าผักบ้างพ่อบางคนลงนาลงไร่ตากแดดกำฝนเนี่ยท่านทำงานอะไรเวลาท่านไปทำลองนึกดูกว่าจะได้ตังค์เขา300-500ช่างไม้ปีนป่ายต่อตัดช่างปูนยกแบกผสมก่อโบกฉาบช่างออกกระจีอยู่กับไฟช่างสีกิ้งไปกิ้งมาคนขับรถตาก็อยู่กับถนนมือก็อยู่กับพวงมาลัยกว่าจะได้ตังค์300-500เหนื่อยไหมเหนื่อยและเหนื่อยเพราะใครเพราะลูกเพราะฉะนั้นอย่าไปมีลูกเด็ดขาดถ้าท่านอยากจะเหนื่อยท่านก็ศึกไปถ้าท่านอยากจะไปนิพพานท่านก็บวชอยู่ดูหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์นุ่นได้โล่ได้รางวัลได้เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมดีเด่นเพราะไม่ศึกใช่ไหมเนี่ยโยมดูไว้ท่านก็ดูไว้ดูครูบาอาจารย์ไว้นะและตอนนี้เขายกย่องเขาเชิดชูขนาดไหนมีเกียรติขนาดไหนพ่อแม่ปลื้มอกปลื้มใจขนาดไหนกูมีลูกเป็นพระครูและจะไม่เป็นพระครูธรรมดานะเจ้าคณะตำบลเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมดีเด่นพ่อกับแม่ตายตาหลับไหมอย่างเงี้ยตายตาหลับพอมีลูกดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อกับแม่เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนทำเพื่อลูกไปเหนือไปใต้ลองนึกดูได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของเก็บไว้ซื้อข้าวสารเข้าบ้านซื้อนมซื้อน้ำเข้าบ้านเราตื่นมาเปิดหม้อข้าวมีข้าวกินไหมเปิดตู้เย็นมีของแช่ไหมแบมือได้ตังค์ใช้ไหมยิ่งกับบัตร ATM อีกแม่ขอตังค์แย่ปุ๊บเงินไหลปั๊บบัตร ATM ต้องมีเงินฝากต้องมีตู้ต้องกดรหัสกับพ่อกับแม่แบมือได้เปล่าได้นะแล้วถามว่าพ่อแม่ทำไมดีกับเราเพราะเราคือแก้วตาดวงใจของพ่อของแม่คุณธรรมความรักความผูกพันเนี่ยมันเกิดโดยสายโลหิตไม่มีใครรักเราเสมอพ่อเสมอแม่และเราอยู่สุขสบายบ้านต้องเช่าไหมน้ำไฟต้องเสียไหมข้าวต้องซื้อไหมพ่อแม่หาให้หมดและอีตอนเล็กๆลองดูสิโยมลองนึกดูแม่ไปตลาดกลับมามีขนมฝากเราบางวันมีผลไม้ให้เรากินอาหารรู้ว่าอย่างนี้ลูกชอบแต่เราเคยรู้ไหมว่าพ่อแม่ชอบกินอะไรบางวันมีเสื้อผ้ามาให้ลูกได้นุ่งได้ใส่อาหารการกินพ่อแม่คิดเสมออยากให้ลูกเรากินดีกว่าลูกคนอื่นเสื้อผ้าอาภรณ์อยากให้ลูกเรานุ่งดีกว่าลูกชาวบ้านทำบาปทำกรรมเพื่อลูกก็ยอมตายไปเป็นบาปช่างมันตกนรกช่างฉันขอให้ลูกมีกินก็แล้วกันชีวิตจิตใจพ่อแม่เป็นอย่างนี้ไหมโยมเป็นรักลูกตลอดและเราเดินไปหาเธอบ้านไหนเมืองไหนจะมีใครรักเราเหมือนพ่อเหมือนแม่บ้างมีใครให้ตังเราใช้มีใครหาข้าวให้เรากินใครซื้อเสื้อผ้าให้เรานุ่งใส่ใครส่งให้เราเรียนมีไหมโยมไม่มีแต่พ่อกับแม่เท่านั้นและก็รักลูกเนี่ยทำงานหาเงินหาทองกว่าเราจะโตกินข้าวของพ่อของแม่หมดไปกี่เม็ดกี่กระสอบท่านป้อนข้าวให้เรากี่คำป้อนน้ำให้ดื่มกี่หนป้อนนมให้ดื่มกี่ครั้งกว่าจะโตมากินกุ้งหมูปูไก่ปลาหมดไปกี่ตัวกิโลกว่าจะโตมากินข้าวหมดไปกี่เม็ดกี่กระสอบกว่าจะโตมาเรียนจบใช้เงินใช้ทองของพ่อของแม่หมดไปกี่หมื่นกี่แสนโยมหมดเท่าไหร่รู้ไหมจำไม่ได้เลี้ยงลูกวันละ100เดือนหนึ่งหมดแล้ว3,000ปีหนึ่ง12 คูณ 36,000 10 ปี360,000 20 ปีก็720,000เนี่ย
กว่าจะส่งลูกเรียนป .1 ป .6 6 ปีม .1 ม .6 6 ปีปริญญาตรี4 ปีอนุบาลอีก2 ปี18 ปีกว่าจะจบปริญญาพ่อแม่ยอมโง่เพื่อให้ลูกฉลาดกูยอมลำบากเพื่อให้ลูกสุขสบายกูยอมทุกข์เพื่อให้ลูกมีความสุขนาไล่ทรัพย์สินเงินทองหาไว้เก็บไว้ให้ใครให้ลูกคนอื่นมาซื้อกูก็ไม่ขายวัดมาขอกูก็ไม่ให้แต่ลูกได้กันฟรีๆลูกชายก็บวชให้ลูกสาวก็แต่งให้มันจะหาใครเสมอเหมือนพ่อแม่ของเรานะมันหาไม่ได้แล้วในโลกนี้คนที่ดีกับเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือพ่อกับแม่แล้วห่วงเราสอนสั่งตลอดอย่าเกเรนะลูกอย่าทำตัวเหลวไหลเหล้าไม่ดีอย่าดื่มเชื่อเปล่าม้าไม่ดีอย่าดูดตัวมึงอย่าไปสักนะลูกนะสักกันลายเต็มไปหมดนะการพนันอย่าไปเล่นมีรถมึงอย่าขับไวมีมอเตอร์ไซค์มึงอย่าไปซิ่งพ่อแม่สอนสั่งตลอดบางครั้งเราดื้อเรารั้นเป็นไงโยมตีบางทีดุบางทีด่าแต่การตีการดุการด่าของพ่อแม่เขาปรารถนาให้เราได้ดีคนอื่นมันตีเราตีที่ไหนตีที่คอตีที่หัวแต่พ่อแม่ตีตรงไหนตีที่มือตีที่ก้นตีแล้วสอนลูกไหมสอนบางวันน้ำตาไหลเป็นแผลก็เอายาทาตีแล้วก็สอนสั่งเพราะฉะนั้นคนเชื่อพ่อเชื่อแม่เจริญไหมเจริญพ่อแม่บอกม้าอย่าดูดนะลูกใครไม่ดูดม้าเจริญไหมเพื่อนบอกกูรักมึงว่ามึงเอาไปตัวหนึ่งดูดม้าเชื่อเพื่อนเจริญไหมไม่เจริญตำรวจก็จับอีกต่างหากเพราะเราไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อแม่มีแต่พ่อกับแม่เท่านั้นแหละที่รักเราห่วงเราในโลกนี้ไม่มีใครเสมอเหมือนพ่อกับแม่เพราะฉะนั้นโยมลองกลับมาคิดมาพิจารณาใช้เงินใช้ทองของพ่อของแม่ไปเนี่ยเอามาคืนหมดหรือยังฮะโยมยังเพราะฉะนั้นเราต้องรักพ่อรักแม่ยามท่านอยู่โยมต้องเลี้ยงดูท่านยามท่านตายจากเราต้องทำบุญอุทิศกรวดน้ำส่งไปให้แล้วถ้าไปเจอลูกดีลูกแก้วสารพัดนึกพ่อแม่นึกอยากได้อะไรลูกก็ดลบันดาลให้โยมมีลูกแก้วสารพัดนึกไหมหรือมีลูกแก้วเหล้าลูกแก้วสารพัดนึกโยมอยากกินก๋วยเตี๋ยวกินราดหน้ากินมาม่ากินผัดไทยกินข้าวต้มกินข้าวมันไก่ลูกเขาดลบันดาลให้เงินทองเขาทำงานเดือนหนึ่งเขาก็ส่งให้พ่อให้แม่ใช้เนี่ยพระ3 องค์เคยให้พ่อให้แม่เดือนละเท่าไหร่ให้มั่งเปล่าบางทีเลยพ่อเลยแม่หมดไปติดนักร้องร้องเพลงดีตัวเองกินเหล้ากินเบียร์เมาตาลายมานี่เซเดี๋ยวพี่จะติดรางวัลให้เดินมานุ่งกางเกงในตัวยกทรงตัวจะเอาแบงค์20ติดตาลายควักแบงค์1,000ใส่ซอกนมหอมฟอดชื่นใจมันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เราไงล่ะโยมนะไปให้เขากินเขาใช้ก็พ่อก็แม่เคยเจอไหมหมูสักโลไก่สักตัวตังสัก100ข้าวสักถังบางทีไม่เคยเจอของลูกเลยโยมเพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไปนะบวชแล้วมีเงินมีทองให้พ่อให้แม่กินเจริญทุกคนนะพระสวดมนต์ได้มาให้พ่อให้แม่ไม่ตกนรกแต่สวดมนต์ได้มาเติมโทรศัพท์ให้สีกาเป็นไงนรกก็รออยู่นะในปัจจุบันเนี่ยเขาก็รออยู่แล้วบางทีบิณฑบาตโยมใส่เฉพาะกับข้าวหรือทำไมไม่ใส่เบอร์โทรให้หลวงพี่บ้างแม่อยากจะได้เบอร์โทรเขาแล้วพอเขาให้มาเป็นไงโทรกันไปโทรกันมาสุดท้ายก็เขาก็ลากเอาไปเป็นผัวนะก็เพราะมันไม่รู้มันไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นคนอื่นไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่แล้วโยมต้องเป็นลูกให้พ่อให้แม่อ้าปากขึ้น
เนี่ยโยมซื้อเสื้อผ้าไปฝากนะหน้ากรุดหน้าสงกรานต์พ่อแม่ก็จะทำบุญใส่ไปทำบุญที่วัดเดินไปท้ายศาลาหัวศาลาผ้านุ่งสวยๆผ้าห่มสวยๆเพื่ออะไรให้คนเขาถามเสื้อมึงใหม่ๆใครซื้อมาฝากวะลูกกูซื้อมาลูกกูมาจากกรุงเทพลูกกูซื้อไอ้นู่นมาให้ซื้อไอ้นี่มาให้คุยกันจนน้ำหมากกระจายน้ำลายเป็นเมือกอวดลูกตัวเองแต่ลูกบางคนมาจากกรุงเทพให้ตังค์แม่3,000แม่นั่งดีใจมันกินเหล้า5 วันสุดท้ายหมดตัวไม่มีค่ารถกลับแม่ขอยืม5,000นะอีแม่ก็ควักให้5,000กำไรหรือขาดทุนอีตอนมานี่ให้ชื่นใจให้3,000นะดีอกดีใจแต่อีตอนไปที่น้ำตามันไหลเองนะก็เพราะมันไม่รักพ่อรักแม่มันจริงอันนี้ขอฝากโยมต้องให้พ่อให้แม่เนี่ยอ้าปากขึ้นไปเหนือไปใต้กลับมาพ่อแม่ชอบอะไรขนมผลไม้ซื้อมาให้ท่านกินให้กินกันตอนเป็นดีกว่าไปรอเส้นกันตอนตายโยมไปวางไว้หน้าหีบศพผีที่ไหนลุกมาได้ไหมเล่าลุกมาได้ไหมเอาข้าวต้มเอาผลไม้เอาทุเรียนไปวางไว้เคาะโป๊กโป๊กพ่อมากินข้าวผีลุกขึ้นมาพระก็คงจะบอกกูก็ไม่อยู่เหมือนกันมึงเข้าโรงแล้วมึงลุกขึ้นมาทำไมมันลุกไม่ได้จะให้ก็ให้กันตอนเป็นเสื้อผ้าไม่ซื้อให้พ่อแม่นุ่งใส่พอตอนตายซื้อผ้าถวายพระผ้าไตรละ2,000 3,000โอ้โหพระใส่แล้วโก้เลยจีวรพระครูดมเนี่ย3,000 กว่านะไตรนึงเนี่ยนะแต่อีถามว่าเคยซื้อเสื้อผ้าให้พ่อแม่นุ่งใส่ไหมชุดละ2,000 3,000ลูกบางคนบอกแม่ผมใส่ไม่ได้ทำไมล่ะลูกแม่เขาบอกว่าคันก็มึงไม่ซื้อให้อ่ะมึงไปบอกว่าแม่มึงบอกว่าคันยังไงเนี่ยโยมเนี่ยหน้ากุดหน้าสงกรานต์เราต้องอาบน้ำให้ใครให้พ่อให้แม่บางคนไม่อาบไปอาบให้นายกนายกเป็นพ่อเราเหรอไปอาบให้มันนะขอโทษนะไม่ใช่นายกที่นี่นะแถวพิษณุโลกโน่นให้ปลอดภัยก็ไว้ก่อนก็พ่อกับแม่มันไม่อาบมันไปอาบให้นายกบางทีพ่อแม่ไม่ไหวเจอตำรวจมันยกมือไหวผมถามมึงไหวทำไมตำรวจเนี่ยกลัวมันจับครับเอากูให้ตังค์มึงไม่เห็นมึงไหวกูเลยเห็นกันอยู่ทุกวันครับมันก็พูดถูกกันเนาะโยมเนี่ยเพราะฉะนั้นให้อะไรกับพ่อกับแม่ให้กันตอนเป็นและเขาจะกินอะไรของเราได้ก็ให้กินกันตอนเป็นไม่ใช่ป่วยแล้วซื้อไปให้กินอาตมาเนี่ยนะชอบฉันทุเรียนไปเทศสระแก้วมาเห็นเขมรเขาขายทุเรียนนะแกะมาเหลืองอ๋อยเลยไอเราก็ชอบทุเรียนเนาะก็เดินไปถามโยมลูกละเท่าไหร่เนี่ยชี้ใบใหญ่ด้วยนะโลภนะเขาก็ช่าง1,250บอกโยมเอาไว้ก่อนยังไม่หิวถามไว้ก่อนนะกลับมาแล้วก็มาเล่าให้โยมข้างวัดฟังเขาฟังแล้วเขาหลวงพ่อชอบทุเรียนเนาะเวลาเขาก็ชอบเหมือนกันเขาก็ไปซื้อมาก็แบ่งครึ่งหนึ่งเขาไว้กินครึ่งหนึ่งเขามาถวายเราอีทีนี้แกกินอีท่าไหนก็ไม่รู้เบาหวานมันขึ้นไปนอนอยู่โรงพยาบาลนะมันขึ้นตรง400 500เบาหวานขึ้นอาตมาก็ไปเยี่ยมนะไปนั่งคุยกับแกลูกมาเลยโยมลูกมาจากกรุงเทพเลยมันไม่รู้ว่าแม่มันป่วยเพราะเบาหวานขึ้นมันซื้อทุเรียนมาแพ็คเบ้อเลยมันรู้ว่าแม่มันชอบเดินเข้ามาอาตมาก็นึกในใจเอาละวันนี้เสร็จกูคนป่วยกินไม่ได้แต่กูเนี่ยฉันได้ลูกซื้อมาเดี๋ยวคนป่วยก็คงจะถวายพระไปนะเราก็ตั้งใจอย่างดีเลยนั่งยิ้มไอ้ลูกก็เดินมาแม่ฉันซื้อมาฝากแกเห็นแกชอบนะเนี่ย500 กว่าบาทนะแม่นะวางหัวเตียงปุ๊บอาตมาโอ้โหภูงามๆทั้งนั้นเลยว่ะนะทีนี้อีแม่ไม่พูดอะไรเอามือปัดโยมปุ๊บโอ้โหทุเรียนกระจายเต็มโรงพยาบาลเลยอาตมานึกในใจฟาวแล้วกูเอ้ยอะไรมันก็เป็นอนิจจังแน่เนาะมันเป็นของไม่เที่ยงทำไมไม่ปัดมาข้างหลังมึงน่าจะปัดมาข้างหลังกูจะเอาย่ามรับเข้าไว้ปัดไปได้ข้างหน้ากระจายเต็มโรงพยาบาลเลยนะ
อีลูกสาวก็โวยวายแม่ฉันซื้อมาฝากแกต้องหลายร้อยบาทแกปัดทิ้งทำไมแกไม่กินแกปัดทิ้งทำไมอีแม่ก็พูดเบาๆอีตอนกูกินได้ทำไมมึงไม่ซื้อให้กูกินอีตอนนี้กูกินไม่ได้กูป่วยมึงซื้อมาทำไมพระก็นึกในใจอดแล้วสิกูเพราะเขาปัดทิ้งหมดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันสอนว่าจะให้อะไรพ่อกับแม่ให้กินกันตอนดีๆอย่าไปรอป่วยแล้วซื้อไปให้อย่าไปรอตายแล้วก็เอาไปวางไว้เพราะมันไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรอีตอนดีๆให้พ่อให้แม่กินเขากินของเราได้ไหมได้เนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเราควรต้องดูแลเวลาแม่เจ็บป่วยไอ้หนูเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แม่บ้างสิลูกมันก็บอกแกก็มีมือแกไม่เช็ดเองแล้วมันก็พูดถูกนะแม่มันมีมือทำไมไม่เช็ดเองมันไม่เช็ดให้แม่มันหลอกมันเอาไก่ชนมาเลี้ยงมันเช็ดให้ไก่ชนทุกวันไก่ชนเนี่ยเป็นแม่มันหรือไงก็ไม่รู้เนี่ยไอ้อย่างนี้ก็มีนะลูกบางคนเนี่ยก็พ่อกับแม่ข้าวไม่เคยหาให้กินแต่มันเอาหมาบางแก้วมาเลี้ยงมันหุงข้าวให้หมากินได้นะโยมนี่มันน่าคิดมากนะโยมเพราะฉะนั้นขอฝากโยมอยากจะรวยไหมแม่ชีอยากจะรวยไหมจะลงแล้วยังอยากจะรวยอีกเหรอฮะพอแล้วนะแก่แล้วให้หนุ่มๆสาวๆเขาไปรวยนู่นตอนนี้ไปนิพพานพอแล้วอย่าไปคิดอยากรวยคนอยากจะรวยต้องทำยังไงรู้ไหมโยมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพราะพ่อแม่เป็นเนื้อนาบุญของลูกเป็นหนทางแห่งสวรรค์เป็นพระอรหันต์เป็นพระพรหมเป็นพระเทพเป็นพระอาจารย์องค์แรกคนไหนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ชื่อเสียงเกียรติยศย่อมฟุ้งกระจรไปไกลจะหาเงินหาทองก็หาได้ง่ายเทวดาลงรักษาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้และก็จะไปสู่สุคติขอเล่าให้โยมฟังเรื่องสุดท้ายเดี๋ยวเกินเวลาเดี๋ยวพระครูอุดมวรานุวัตรจะหักกันเทศกูให้มึงเทศเท่านี้มึงเทศนานกูถวายมึง 3,000 มึงเอาไป300พอก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์มีเยอะเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเคยเล่าประวัติท่านเคยเกิดมาเป็นพญานกแขกเต้าพาบริวารไปกินข้าวในนาของตาพรามกินแล้วนกตัวอื่นบินกลับหมดแต่พญานกแขกเต้ากินแล้วคาบข้าวติดปากมาฝากพ่อฝากแม่วันละ3 ลวงเจ้าของนาสังเกตเห็นมีนกตัวใหญ่ตัวหนึ่งสีแดงดังคลั่งกินข้าวของเรายังคาบข้าวติดปากกลับไปทุกวันนกตัวนี้โลภมากเราจะจับนกตัวนี้ฆ่าให้ได้เอาตาข่ายมาดักนกแขกเต้าไม่ทันระวังติดตาข่ายของตาพรามคนกับนกสมัยก่อนสื่อสารกันได้เจ้าของนาก็ถามนี่แน่เจ้านกเอ๋ยเอ็งกินข้าวของเราทำไมคาบข้าวกลับไปทุกวันนกแขกเต้าก็บอกลุงพามข้าวลวงที่1ฉันคาบไปเพื่อใช้หนี้เก่าข้าวลวงที่2ฉันคาบไปเพื่อเป็นเจ้าหนี้ใหม่ข้าวลวงที่3ฉันคาบไปฝังดินไว้3อย่างโยมเข้าใจไหมเข้าใจไหมเจ้าของนาก็ไม่เข้าใจนี่แน่เจ้านกเอ๋ยเอ็งไปกู้หนี้ยืมสินใครเข้ามาหรือจึงคาบข้าวของเราไปใช้หนี้เก่าเขานกแขกเต้าเล่าให้ฟังลุงพราหมณ์นับตั้งแต่ฉันจำความได้ฉันเกิดมาฉันมีปีกมีแข้งมีขาบินได้พ่อแม่นกให้ฉันมาตอนเล็กพ่อคาบข้าวมาป้อนแม่คาบเหยื่อมาฝากแต่ตอนนี้พ่อแม่ของฉันกลับแก่เฒ่าลงไปหูตาฝ้าฟางอยู่ในรวงในรังออกไปหาอาหารไม่ได้ข้าวลวงที่1ฉันนึกถึงพ่อถึงแม่จึงคาบไปใช้หนี้เก่าพ่อกับแม่ถ้าโยมเป็นเจ้าของนาได้ยินดังนี้โยมปลื้มใจไหมปลื้มใจนกเป็นสัตว์เดรัจฉานยังรู้จักบุญคุณของพ่อแม่คนด้วยซ้ำพ่อแม่เลี้ยงมากับไม่นึกถึง
ก็ถามต่อข้าวลวงที่สองเองบอกข้าไปเป็นเจ้าหนี้ใหม่เองเอาข้าวของเราไปให้ใครเขากู้ยืมหรือนกก็บอกลุงพราหมณ์ฉันก็มีลูกเหมือนกันลูกของฉันก็ยังเล็กอยู่ข้าวลวงที่สองข้าไปเลี้ยงลูกเขาไว้ก่อนวันดีคืนดีฉันแก่เฒ่าลงไปลูกก็จะได้มาเลี้ยงฉันใช้หนี้ฉันบ้างเจ้าของนาได้ฟังดังนั้นเราก็มีลูกเหมือนกันเราฆ่าพ่อเขาแล้วลูกเขาจะอยู่ยังไงก็ถามต่อไปว่าแล้วข้าวลวงที่สามเอ็งฆ่าไปบอกไปฝังดินไว้เอาข้าวไปฝังไว้ทำไมในดินนกแขกเต้าก็บอกลุงพราหมณ์ข้าวเปลือกฝังในดินตกลงบนพื้นดินฝนตกแดดออกข้าวก็งอกออกมาเป็นต้นผลิดอกออกรวงให้เก็บให้เกี่ยวข้าวเม็ดเดียวแตกออกหลายเมล็ดการฝังดินเหมือนการทำบุญในหมู่เพื่อนนกของฉันบางตัวเจ็บไข้ได้ป่วยบางตัวแก่เฒ่าข้าวฉันฆ่าไปก็เอาไปทำบุญกับเพื่อนนกเข้าไว้ก่อนวันดีคืนดีฉันแก่เฒ่าฉันเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อนนกก็จะได้มาทำบุญกับฉันบ้างโยมลองนึกถึงคุณธรรมของนกเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตสูงกว่าเราพ่อแม่นกทิ้งไหมไม่ทิ้งเลี้ยงดูลูกนกนะพ่อแม่นกเลี้ยงไหมเลี้ยงคนรอบข้างนะข้างบ้านนะถ้าเราเปรียบเสมือนคนปัจจุบันนะข้างบ้านข้างเรือนมิตรบริวารนกแขกเต้าทิ้งไหมไม่ทิ้งดูแลตลอดโยมเอาคุณธรรมของนกเนี่ยไปมองสามส่วนสูงกว่าเราพ่อแม่อย่าทิ้งผัวเมียลูกเราต้องเลี้ยงดูให้ดีชีวิตอยู่กันไม่นานอยู่แล้วนึกถึงคุณงามความดีเลี้ยงให้ดีที่สุดลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเพื่อนบ้านเราอย่าทอดทิ้งเราจะได้มีรั้วมีคนป้องกันเรารั้วผุเรือรั่วเมียชั่วนายชังเป็นทุกข์ของมนุษย์เพราะฉะนั้นโยมจะมีรั้วก็เพื่อนบ้านนั่นแหละบ้านเหนือมีงานไปไหมไปบ้านใต้มีงานช่วยไหมช่วยใครเจ็บเยี่ยมไข้ใครตายเผาผีไปสร้างความดีเข้าไว้เนี่ยเหมือนท่านพระครูจริยสารธรรมคนมามากมายเพราะคุณงามความดีที่ท่านสร้างทำไว้เราอาจจะไม่เก่งเหมือนหลวงพ่อแต่เราก็ต้องเก่งด้วยคุณธรรมญาติพี่น้องอย่าทอดทิ้งเขามีงานเราไปช่วยพอถึงงานเราแขกก็จะได้มาช่วยเราบ้างปรากฏว่าเจ้าของนาได้ฟังดังนั้นปลื้มใจทีแรกจะฆ่านกกลับใจนี่แน่เจ้านกเอ๋ยเราไม่ฆ่าเจ้าแล้วนาเรามี1,000 กว่าไร่เจ้ามากินได้ตามใจชอบเลยนะเราจะปลูกข้าวไว้ทุกปีเจ้าบินมากินได้เลยเราจะคุ้มครองป้องกันภัยให้เจ้าเองนะนกจะตายก็รอดตายนกมีคนทำนาปลูกข้าวให้กินแล้วชื่อเสียงของนกโยมฟังแล้วปลื้มใจไหมปลื้มใจสุดท้ายนกแขกเต้าก็กลับชาติมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราท่านจึงแสดงชาดกเรื่องนกแขกเต้าเป็นเครื่องสอนคนเพราะฉะนั้นโยมจำไว้คนไหนมีพระคุณคุณงามความดีกับเราต้องระลึกนึกถึงอย่าทอดอย่าทิ้งเด็ดขาดคนมีความสำคัญ4 ด้าน1ข้าว2ผ้า3ยา4บ้านข้าวคืออาหารกินอะไรดีได้อะไรอร่อยนึกถึงผู้มีพระคุณบ้างถ้าโยมมีพ่อมีแม่โยมต้มโยมแกงโยมผัดก็ตักให้พ่อให้แม่กินถ้ามีลูก4 คนทำอาหารวันละ4 คนก็4 อย่างพ่อแม่ต้องหุงข้าวไหมโยมไม่ต้องเพราะลูกเอาไปให้พ่อให้แม่กินแต่เดี๋ยวนี้ถามโยมว่าโหมีลูกต้องหลายคนโยมไม่ต้องทำอาหารแล้วสุขสบายมันอย่างนั้นที่ไหนแล้วหลวงพ่อข้าวสารมันยังมาเอาของฉันไปอีกต่างหากเนี่ยมันไม่เหมือนกับไอ้ที่พระเทศไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยโยมต้องบูชาคุณพ่อคุณแม่นะบูชาคุณงามความดีของผู้มีพระคุณอาตมาบวชพระใหม่ให้แต่นาคหมู่ทุกปีนี้ก็ได้15 องค์บวชแล้วก็อบรมให้7 วันอาตมาก็จะสอนพระใหม่อยู่ตลอดท่านจำไว้นะใครมีคุณงามความดีกับท่านต้องระลึกนึกถึง
เนี่ยบิณฑบาตได้มานึกถึงหลวงพ่อบ้างเช้ามาต้องมาไหว้หลวงพ่อนะ สวัสดีครับหลวงพ่อวันนี้มีอะไรให้ลูกพระรับใช้ไหมนะแล้วถ้ามีอะไรมาฝากหลวงพ่อก็เอามานะลูกอาตมาก็สอนพระอย่างนั้นพระก็มาถามหลวงพ่อครับทำไมต้องมาไหว้หลวงพ่อทุกเช้ากูอยากจะสอนพวกมึงอีตอนมึงบวชมึงไหว้หลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมยามมึงศึกหาลาเพศออกไปมึงจะได้ไหว้พ่อไหว้แม่มึงบ้างจำไม่ได้พระสวัสดีครับพ่อจ๋ามีอะไรให้ผมรับใช้ไหมสวัสดีครับแม่จ๋ามีอะไรให้ลูกรับใช้ไหมถ้าลูกโยมมาไหว้อย่างนี้มาถามอย่างนี้โยมปลื้มใจไหมปลื้มใจอาตมาก็ปลื้มใจมีพระอยู่องค์หนึ่งแก่แล้วมาถามหลวงพ่อครับพ่อแม่ผมไม่มีแล้วตายหมดแล้วผมเหลือแต่เมียผมจะไหว้ใครอาตมาก็บอกมึงก็ไหว้เมียมึงสิสวัสดีครับเมียจ๋ามีอะไรให้ผัวรับใช้ไหมเมียมึงรักมึงตายเลยเพราะเผลอให้มึงเบิ้ลอีกตั้งหากโยมไปคิดเองนะเบิ้ลอะไรนะสองครั้งเบิ้ลแปลว่า2 ครั้งนะทีนี้มันก็มาไหว้อาตมามีพระองค์หนึ่งก็จะมาไหว้ถือข้าวมาด้วยเดินมาประมาณไม่ชีนั่นแหละนะในจานอาตมาก็มองโอ้โหข้าวไข่ก็มีไก่ก็มีหมูก็มีเราเคี้ยวข้าวอยู่หน้ากุฏิสมแล้วกูเป็นพระนักเทศนักสอนกูอบรมมึงวันนี้คงจะเอาข้าวมาให้กูฉันเคี้ยวไปยิ้มไปมันเดินมามันเรียกเลยจู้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 อ้าวมึงไม่ได้เรียกกูนี่หว่ามึงโม่หมาหมาวิ่งมาเต็มเลยมันให้หมากินลูกผัวหมาต่อหน้าเราอีกอร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูกเราก็คิดในใจมึงไม่ถามกูบ้างเถอะอร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูกนะวันก็แล้ว2ก็แล้ว3ก็แล้วให้หมากินทุกวันที่4ถือมาอีกจู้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 อาตมาฉุกคิดขึ้นมาบูมันมองหน้าเราก็มองหน้ามันหอนให้มันฟัง3 วันสุดท้ายกวักมือเรียกมันมานี่เซทำไมครับหลวงพ่อท่านได้ยินเสียงผมหอนไหมท่านจู๋หมาทุกวันผมก็หอนให้ท่านฟัง3 วันได้ยินครับแล้วท่านคิดยังไงผมก็คิดว่าหลวงพ่อบ้าไปแล้วครับกูไม่ได้บ้ากูอยากจะหอนให้มึงได้ยินหมาตัวอื่นมึงเลี้ยงได้หมดเนี่ยหมาตัวใหญ่อย่างกูมึงเคยเห็นไหมเห็นครับแม่มันตอบเลยเห็นครับแสดงมันเห็นเราเป็นหมาตัวใหญ่เพราะเราเป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมอาตมาก็ชักเดือดแล้วก็เริ่มถามมันกูขอถามมึงหน่อยเถอะเนี่ยมึงเอาข้าวมาให้หมากินทุกวันเนี่ยตอนมึงบวชมาเนี่ยใครบวชให้มึงหลวงพ่อครับกุฏิใครสร้างให้มึงอยู่หลวงพ่อครับความรู้มึงใครสอนหลวงพ่อครับสตังค์ใครให้มึงใช้หลวงพ่อครับหมาบวชให้มึงหรือเปล่าเปล่าครับหมาสร้างกุฏิให้มึงอยู่หรือเปล่าเปล่าครับหมาสอนหนังสือมึงหรือเปล่าเปล่าครับหมาให้ตังค์มึงใช้หรือเปล่าเปล่าครับก็หลวงพ่อก็ดีก็มึงทุกอย่างเนี่ยหมาไม่ได้ดีอะไรก็มึงเลยแล้วมึงทำไมไม่ให้หลวงพ่อฉันล่ะหลวงพ่อช่วยตัวเองได้ครับหมาช่วยตัวเองไม่ได้ครับแม้ความดันขึ้น180อยากจะถีบมันอีตรงนั้นเลยมันบอกเราช่วยตัวเองได้มันไม่ให้เราฉันแล้วโยมนั่งกันเนี่ยช่วยตัวเองได้ไหมได้ไหมได้เพราะฉะนั้นถูกแล้วที่เขาไม่เลี้ยงเรานี่แหละ ถ้าเราไปเจอลูกอย่างนี้นะมันไม่เลี้ยงเรามันคิดว่าเราช่วยตัวเองได้มันก็เลยไม่เลี้ยงเราเพราะฉะนั้นฝากโยมนะเนี่ยฝากโยมไว้คนไหนลูกไม่เลี้ยงโยมก็ทำแบบอาตมามันก็ได้บู แต่ต้องอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวมันจับไปโรงพยาบาลคนบ้าจะน้ำมาหาว่าแม่กูบ้าแล้วเว้ยนะนั่งเฉยๆก็หอนได้นะแต่เราอยากจะสอนมันเพราะฉะนั้นโยม
คนประเสริฐที่สุดก็คือพ่อกับแม่ เพราะฉะนั้นบวชแล้วแทนคุณพ่อแม่ อย่าดื้ออย่ารั้นเชื่อฟังท่านปฏิบัติให้ดี พระบวชมาแล้วทำวัดสวดมนต์เจริญพระกรรมฐาน พ่อแม่รู้ความก็ปราบปลื้มใจนะท่านพระครูจริยสารธรรมรู้ว่าพระบวชให้ท่านก็ชื่นใจวันนี้เห็นญาติโยมมาบวชให้ท่านก็ชื่นใจเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านพระครูจริยสารธรรมชื่นใจไหมพระคุณเจ้า3 รูปตอบหลวงพ่อดังๆที่อยากไหมเพราะฉะนั้นอย่าเสกบวชไปตามแบบหลวงพ่อท่านพระครูจริยสารธรรมช่วยน้อมนำเผยแผ่พระพุทธศาสนาเหมือนหลวงพ่อท่านพระครูอะไรไม่แน่นอนหรอกท่าน3 องค์อาจจะเป็นเกจิอาจารย์ใหญ่ก็ได้นะบวชไปอย่าไปหลงทางโลกอันนั้นไม่ใช่ของจริงของจริงคือบวชนี่แหละจำไว้นะจำได้ไหมแม่ปลื้มใจจริงโยมได้พระอยู่อีก3 องค์นะชื่นใจมากสาธุดังๆสาธุพระก็นึกในใจชิบหายแล้ว กูว่าจะศึกไม่ได้แล้วเอาละอาตมาก็โมทนาบุญกับญาติโยมนะวันนี้เรามาตอบบุญแทนคุณและนึกถึงพระคุณของท่านพระครูจริยสารธรรมเรามาบวชปฏิบัติให้หากดวงจิตวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมสามารถรับรู้รับทราบท่านก็คงปราบปลื้มใจและก็คงปกปักรักษาให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเข้าถึงมรรคผลนิพพานขอกราบอาราธนาคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์พระพุทธทางคุ้มพระธรรมบังกั้นพระสังฆังรักษาพระบิดากั้นหน้าพระมารดากั้นหลังโรคหนารองนั่งชักหนังหุ้มตัวคุณพระธรรมครอบหัวนะโมพุทธายะมหาปุญโญบุญมากมหาลาโภลาภมากพระวันตุเมจงมีแก่ท่านทั้งหลายคิดถึงเงินขอให้เงินไหลมากองคิดถึงทองขอให้ทองไหลมาหาถ้าคิดถึง2 ตัว 3 ตัวรางวัลที่1ก็ขอให้ได้มาและอย่าลืมพระบ้างละโยมตั้งแต่อีก๊อบดังมาพระฉันมาม่าเหมือนผู้ประสบภัยเพราะฉะนั้นร่ำรวยอะไรแล้วนึกถึงพระบ้างนะโยมเอวังก็มีด้วยปากาละชะนีสาธุวิเอากราบองค์ใครอยู่ข้างคล้องไม่ตีคล้องล่ะนอนพิงซะละตีเนี่ยได้คล้องพร้อมเพียงกันกราบองค์แสดงธรรมทีนันโถพระพุทธ ที เจ้า ดัง เป็นที่พึ่งของเรากราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเจ้าภาพคุณแม่สมพิษว่าลุจาคมเห็นบ่ประยกพระเจ้ายังอยู่เนาะคุณแม่ไปลุกไปสมพิษใครจะถวายพาหนะบรรกับพิษโลกไปเด้อเพื่อจะไปจัดงานศพรดน้ำหลวงพ่ออายุ90 ปีเป็นเจ้าคณะอำเภอบางละกำเทศโอ้ยคิดดูว่าเทศไปเทศมาขี้เหล้ายังมาหาเลยดังทั่วป่าไม่รู้พวกสวนยางก็มาได้นะมาแล้วครับโอ้มาแล้วมากี่คนล่ะรถบัสเนี่ยอ๋อไม่นอนไม่ยอมนอนเลยว่ะโรงแรมเลยพาเลทนะจะมาฟังเทศป่ะเข้ามาเลยโอ้เนี่ยถวายอาจารย์เนี่ยถวายพระเทศเนี่ยฟังมาตามทางไหมน่ะเนี่ยอาจารย์พิษโลกเนี่ยเดี๋ยวจะพาโยมไปธรรมสัญจรอาจารย์ต้นเนี่ยวัดแกมีที่อยู่90 ไร่เจ้าน้ำเพอเนี่ยแล้วก็มีปลาตัวใหญ่ๆมีปลาล้าทอดสุดยอดอาจารย์เดี๋ยวพาไป
มีห้องแอร์ด้วยนะ รับพระผมมักตอนแห้งแอร์นะ โอ้มาเนี่ยถวายกันเทศเอาคนละติดทิปติดเพิงหมอลำนะแหมอยู่กาญจนบุรีน้องต้นข้าวเนี่ยแบงค์100แบงค์500แบงค์พันให้น้องต้นข้าวอันนี้พระต้นข้าวโอ้เอาโชคดีไว้เทศดีมาพอดีเลย อย่าลืมวัดพิษโสภารามเด้อเทศองค์ต่อไปเด้อค่าไฟสถานีเดือนหน้าจ่อเข้ามาแล้ว10,000 กว่าของผม30,000พระปริวาสครับปกติ20,000 กว่าวัดป่าจะทำเนี่ย41,000อยู่นะเนี่ย41,000ตรงไหนล่ะไปดูแล้วแม่ชีมีการน้ำร้อนกับทุกกุฏิมีเครื่องซักผ้าต้องเอาไว้รวมกันเหมือนวัดใสวัดป่าหนองประพงอ่ะคือจะเซฟได้โอ้ยเนาะอาจารย์เอ้ยยังไงก็ลืมไอ้ได้หลายก็แบ่งคนละครึ่งเดี๋ยวล่ะไม่ได้ไปจ่ายค่าไฟนะพลาดเพียงผมเยอะมากเลยนะใครจะเอาไปเป็นผัวเรานะไม่มีใครเอาแล้วอาจารย์ด่าเก่งบาสโอ้เศรษฐีสุพรรณบุรีไม่ธรรมดาเนี่ยตาดเอาถวายคืนป่ะเอาใครถวายมาเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยดูก่อนนะมาจะพิโลกได้เลยนะ1,000วะเนี่ยเห็นป่ะถวายคืนถวายคืนนี่ไม่ถวายคืนแม่เด้ถวายเข้าวัดถวายวัดเข้าวัดทุกวันถวายวัดท่านบอกพอแล้วในขันเนี่ยเต็มขันก็พอแล้วล้นออกมานอกขันนี่แหละข้าพาดพิงในฐานะเป็นนักกฎหมายจบนิติศาสตร์ป.โทนะเป็นทนายความเก่าเนี่ยพาดพิงผมเนี่ยผมปรับ 3,000 ทอดกฐินเอาโยมป้อมไปไหนอะมารับไปเด้อโยมฝากนิดนึงนะเนี่ยโยมมีโอกาสยมยงหลวงพ่อเขาสร้างเจดีย์6 ชั้นนะโยมเป็นเจ้าภาพกันสร้างเจดีย์เหมือนสร้างพระพุทธรูปนะเกิดภพชาติใดไปนิพพานหมดรูปจะสวยจะมีเดชมีอำนาจอาตมาก็จองไว้ 5,000 แต่มาทอดกฐินให้นะโยมไปร่วมกันนะเจ้าภาพละ500 1,000 5,000 10,000ร่วมกับท่านพระครูท่านทำอะไรสำเร็จหมดโยมทำบุญกับวัดศรีอุดมวงศ์ก็รวยหมดทุกคนนะอย่าลืมนะโยมนะให้พรโยมสั้นๆเนี่ยมาจากสุพรรณบุรีนะมาสุพรรณบุรีอย่างเดียวหรือมีที่อื่นด้วยโยมรับพรด้านต้นสุพรรณอย่างเดียวนะโมเมสัมปะเทวานังสัพพะกะหัจเทวานังสุริยันจะปะมุนจันทันสัสสิปโมจันเทวานังบุโตลาพังปวิสัติชิโวสุกโลจะมหาลาพังโสโลลาหูเกตุจะมหาลาพังสัพพะยังเวนาสันติสัพพะตุคังเวนาสันติสัพพะโลคังเวนาสันติลัคนาหังวันทามิสัพพะทาสัพเพเทวามังปะลัญญันตุสัพพะทาเอเตนะมังคลเตเจนะสัพพะโสธีพระวันตุเตบูชาดวงชะตาให้จะได้รวยทุกคนนะนิมนต์ธรรมาสอันนี้ไปใส่ขันไปนับก่อนไปคารวะพระครูศรีก่อนเจ้าวาดรักษาการแทนรูปต่อไปก็กราบนิมนต์พระครูเพิ่นถวายคืนได้ทำบุญกับวัดป่าจะทำถ้ำผาหม้อ 1,000 บาทสาธุมารับด้วยเด้อมารับด้วยยงมาอาจารย์นิมนต์อะไรนะโสภิตโสภิตอะไรนะพระครูอะไรเกษมพิษโสพลโอ้ยนี่
ต่อไปไม่ออกฟังอาจารย์ก่อนนะจะเพิ่งไปไหนนะ อาจารย์ไอ้จากนู่นน่ะอุบลนั่นน่ะจัดรายการทุกวันในตอนเที่ยงวันน่ะเป็นประจวบจำปาทอง อาจารย์เกษมพิโสพลปีนองกับปีนองกันยันไปเทศที่แถววัดโยมมาฟังอาจารย์ทำไมเพื่อนเหมือนกับประจวบจำปาทอง เกษมพิโสพลมาจากเพื่อนมาถึงก่อนเพื่อนมาถึงก่อนอาจารย์ต้นก็มามีคิวมีอาหารไหมน่ะเตรียมอาหารไม่ออกทั้งหมดยืนขึ้นทั้งหมดยืนก่อนยืนขึ้นยืนก่อนแล้วกลับหลังหันทั้งหมดยืนไหว้ขอบคุณเจ้าข้าได้หันหน้าหาอาจารย์ก่อน1 2 3ขอบคุณเจ้าข้ากลับหลังหันหน้าเดินอย่าลืมมาใส่กันเทศนะเพราะได้ค่าน้ำมันกับอะไรนะกับอุบล ญาติโยมอันนี้แม่อะไรอ่ะได้โทรหาอาจารย์ไหมเคยโทรไหมไม่เคยโทรโอ้ฟังเงียบพลังเงียบเศรษฐีสุพรรณบุรีนะเนี่ยครับผมพระครูเกษมพิโสพลผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิโสพราม เป็นผอ.สถานีพิโสพราม FM อะไรนะ102.75ฟังในนามบอกข่าวชาวพุทธเสียงคล้ายๆประจวบจำปาทอง จะมาเล่าธรรมะให้โยมฟังโยมก็พร้อมเพียงกันนั่งทับส้นดีๆกราบองค์แสดงธรรมนะพร้อมเพียงกันกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราเดี๋ยวจะไปเร่งไมค์ขึ้นอีกกราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรานี่แหละกราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราครับนิมนต์ครับผมกราบนิมนต์เจ้าค่ะขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระเทรานุเทระทุกรูปขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทุกท่านทั่วโลกสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ก็มาด้วยความรำลึกนึกถึงอดีตความผูกพันที่หัวอกเดียวกันแต่เกิดอยู่คนละจังหวัด คือพระครูจริยสารธรรมมีความผูกพันในด่านการทำงานเผยแผ่มาเมื่อ22 ปีที่ผ่านมาประชุมที่ไหนเจอกันที่นั่นทั่วราชอาณาจักรไทยบ่เคยผ่านแต่นี่ต่อไปก็คือสิบ่พอกันอีกเทื่อ ดังนั้นเมื่อมื้อนี้มาฮอดครบ100 วันก็เลยมาด้วยความคิดฮอดด้วยความคุณงามความดีก็เลยดันด้นมาเมื่อเช้าออกมาจากอำเภออู่ทองมาถึงนี่549 กิโลเมตรแต่เดินทางมาจากวัดพิษโสพารามไปอู่ทองจักแม่นจักกิโลลืมนับ
แต่สินั่งรถจากนี่เมื่อวัดพิโสภารามมืออื่น483 กิโลเมตร แต่กะระยะทางวัดด้วยกิโลเมตรเบิ่งคือมันไกลแต่ใจความคืดฮอดด้วยความนับถือมันบ่ไกลอย่างญาติโยมพากันมาฟังเทศน์ฟังธรรมการฟังเทศน์ฟังธรรมก็หลายคนบางคนก็นอนฟังบางคนก็นั่งฟังบางคนนั่งอยู่ใกล้ๆได้ยินแต่บ่รู้เรื่องก็หลายบางคนได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่แต่เข้าใจในเรื่องที่เว้าเพราะฉะนั้นเพิ่นยังบอกว่าสุดสูสังลพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาโยมสิฟังแบบใดก็ได้ แต่ว่าเมื่อนี้เรื่องที่สิมาคุยสู่ฟังก็เกี่ยวกับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยวัดว่าศาสนาคือจังหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นปรารภมีความเป็นห่วงเป็นใยวัดว่าศาสนาญาติโยมก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่แต่ว่าในความเป็นห่วงเป็นใยเฮาสิมีแนวใดสิมาซอยกันซอยหยังซอยสืบสารปณิธานพระครูจริยสารธรรมที่เป็นพระรูปแรกสร้างสรรค์ป่าอ้อยเหาะดงแอแยะมองนี่ให้มีนามว่าวัดป่าจริยธรรมจากพระหนุ่มๆน้อยๆจอยๆของย่องแต่ใจหักศาสนาปฏิบัติกรรมฐานผ่านปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายมีผู้ประทุษร้ายก็เยอะมีผู้ย่อมือไหวก็แยะเน้นคือชีวิตในอดีตก่อนสิมาเป็นวัดป่าจริยธรรมญาติโยมเฮาอุบาสกอุบาสิกาพระสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่บอกว่ามีความปรารถนาดีเฮาสิซอยกันสืบสารปณิธานของพระครูจริยสารธรรมเพื่อส่งไว้ซึ่งวัดว่าอารามเพื่อส่งไว้ในการสืบสารปณิธานในการสืบสารวัดว่าอารามในการสืบสารพระพุทธศาสนาคันสิเว้าภาษาคนพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเป็นพระที่เอาจริงเว้าจริงทำจริงคันเป็นทหารคันได้ยกปืนลำโบราณไก่บ่เศร้าต้องยิงคันพูดถึงทหารนะแต่นี่เพิ่นเป็นทหารพระพุทธเจ้ายิ่งคือกันยิ่งกิเลสให้มันตายมันบ่ตายก็ยิ่งมันอยู่หันละยิ่งยังไงนี่แหละญาติโยมเทเฮาทั้งหลายเมื่อว่าเฮามาถวายความเคารพถวายความอาลัยแล้วเฮาสิมาสืบสารปณิธานเพิ่นยังไงหนึ่งเพิ่นสร้างวัดในที่นี้ว่าเว้นแม่นละกาดดอเด็กอ่านว่าวัดอย่างวัดความสั้นความยาววัดความสูงความต่ำวัดความกว้างความลึกของวัตถุสิ่งของไหนอย่างศาลาก็วัดได้ว่าศาลากว้างจักเม็ดยาวจักเม็ดสูงจักเม็ดฝังลึกจักเม็ดนี่คือวัด
เพิ่นกระสร้างวัดมาเป็นรูปธรรมให้เฮาเบิงอันนี้วัดอันแรกวัดที่สองวัดตระว่าเว้นแมนละกาศต่อเตาร่อเรืออันนี้เป็นกิจวัตรทำวัดสวดมนต์สืบสารปณิธานที่พระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเพิ่นได้ว่างแบบว่างแปลนไว้มาเป็นระยะเวลายาวนานผ่านห่อนผ่านหนาวสารพัดสารเพแล้วก็มีระเบียบวินัยเตญาติโยมชาวพุทธเฮานี่บางคนก็เคร่งยังเคร่งในวัฒนธรรมแต่ถิ่มภวินัยอันนี้เขาเกิดว่าเคร่งไม่ถูกที่นะแนวใดเช่นงานบวชบางที่เคร่งในวัฒนธรรมเหล้าต้องมาก่อนเบียร์ต้องมาก่อนงัวควายสิขาต้องมาก่อนแต่นาคสิบวชอยู่ไสบ่จักผ่าไตได้ละยังบ่ฮู้ไปบูชาเอาน้ำหลวงตาอยู่วัด20 บาทคันมองในเพิ่นเข่งในเพิ่นขายแพงเนี่ยก็ไตละ100 บาทนี่สิบวชลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนี่อาตมาเป็นผู้ไปนั่งหัตถบาทอาตมาหลับตาเลยบ่มื่นตาเลยหลวงพ่ออุปชาหลับผ่าแล้วเพิ่นว่าคลี่ผ้าสบงออกมาหลวงพ่ออุปชาโยนออกข้างหลังที่นั่งเพิ่นเลยใส่โยมพ่อโยมแม่นักตัวนี้มานี่เบิ่งว่าซั่นเจ้าไปหาผ้าสบงมาไหมอันนี้มันผ่ากองน้ำนี่ว่าซั่นหลวงพ่ออุปชาว่าย้อนเบิดเงินซื้อเหล้าซื้องัวมะขาเลยบ่มีเงินซื้อผ้าให้ลูกชายนุ่งนี่แต่ใจนี่อยากได้บุญมุ้ยบ่มีไผลื่นเพิ่นในโลกอันนี้แม่นเพิ่นอยากได้หลายกว่าหมู่อยากได้บุญแต่บ่จักบุญตายอีก10 ชาติก็บ่จักบุญผลสุดท้ายหลวงพ่ออุปชาได้ลุกออกจากอาสนะไปหาผ้าสบงมาเพื่อสิบวชลูกศิษย์นี่โยมเรื่องจริงบ่แม่นนิยายนี่ชาวพุทธเด้ชาวพุทธมาแต่อ่อนแต่ออก แต่ว่าบ่จักคำว่าบุญแต่ว่าเว้าติดปากตั้งแต่เว้าเป็นเท่าพ้องตายเว้าได้คำว่าบุญแต่ความเข้าใจคำว่าบุญนี่มันคืออะไรนี่บ่เข้าใจบ่ได้ทำความเข้าใจบ่ได้ศึกษาบ่ได้เรียนรู้เพราะหยังพระบ่สอนบ่เพิ่นก็สอนจนเขียวร้อนน่ะแต่เป็นหยังคือบ่เข้าใจเพราะผู้ถูกสอนนี่มันบ่มีใจที่อยากฟังขั้นเพิ่นสีว่ายังพระเพิ่นปากขึ้นเห็นกกเดือกพระแล้วเพราะว่าหูยักเบิดแหละนี่เขาเห็นว่าหัวล้านลื่นคู่แต่บ่เทื่อปฏิบัติซะแท้ผ้าสบงที่มาให้ลูกชายนุ่งนี่โอ้ขึ้นแม่นว่าโอ้ยบ่อยากเว้าอาตมาอดบ่ได้ก็เลยว่าไม่ออกพาพื้นนี่เจ้าการนุ่งยางเลาะวัดบอกเขาจะให้30,000 ว่ะจังหูเมืองชิงมึงที่เลยไม่ไงนี่เขาเอิ้นว่าคนเฮามันปึกหลายขนาดครูบาอาจารย์เพิ่นโปรยทางไว้โอบรมสั่งสอนมาเป็นหยังมันจังเป็นจังซั่นมันจังมืดเพราะอันดับแรกล่ะมิจฉาทิฏฐิความเป็นสัมมาทิฏฐิบ่มีปัญญาก็บ่เกิดอันนี้ขั้นสิเว้าถึงว่า
งานบวชหรือว่าเรื่องบุญนี่ชาวพุทธเฮาส่วนมากสิเอาธรรมเนียมท้องถิ่นมาอ้างก่อนบ่ได้เด้งานบุญมันต้องมีเหล้ามันต้องมีเหล้ามียาได้มันสิเป็นบุญเป็นบ้านเป็นเมืองได้ยังไงคันบ่มีเหล้าบ่มียาว่าคัดสันกัดใส่แต่เหล้ากับยาเท่านั้นแล้วโลกอันนี้บ่ต้องให้มีวัดมีว่าแล้วมันจะสิเป็นบุญ แม่นอยู่บ่อันนี้หลายพื้นที่ตอนนี้คนฟังอยู่ทั่วประเทศนี่กำลังสิรับกระตื่นได้ตอนนี้เพราะว่าได้ยินอาตมาเว้าฟังแล้วคิดเหมือนสนั้นเลยนอนบ่หลับ เอากล่าวเป็นฝากให้ญาติโยมพิจารณาว่าระหว่างวินัยธรรมพระธรรมวินัยกับวัฒนธรรมท้องถิ่นนี่ส่วนใหญ่วัฒนธรรมท้องถิ่นนี่มาปิดบังบ่ให้เห็นความเป็นธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งมันผิดเด้วินัยบ่เฮ็ดตามให้มันถูกต้องก็คือบาปเช่นสมรพระวัดมันหกโยมคืออย่างมาบ่แต่ว่าพระคือได้วัดมันหกหลายครูบาก็เลยไปตัดหญ้าได้บัดครูบาขยันดีเนาะโอ้ยจังสิก็ไข่แน่ขันน้อยสิมาเก็บเอาเด้อหญ้าที่ตัดแล้วเสียไปหมักปุ๋ยแต่อีกครูบาหนึ่งกินเหล้าบ้านเมาแล้วก็นอนชาวบ้านเดือดร้อนทั้งโลกย้อนพระกินเหล้าแต่ที่เว้าเนี่ยบ่ได้หมายความว่าส่งเสริมให้พระกินเหล้ายกมาเทียบเคียงให้โยมเบิ่งว่ากินเหล้ากับตัดหญ้าต้องอาบัติโตเดียวกันบาปซ้ำกันแต่ว่าในความสายตาของชาวโลกจังไล่ไฟใหม่เดือดร้อนทั้งโลกโยมเดือดร้อนย้อนพากินเหล้าต้องลาสิกต้องจับสิกเห็นบ่นี่เขาเอ่ยว่าขวมหัวอุปชาเลยเจ้าอาวาสก็ขวมหัวเจ้าอาวาสขวมหัวเจ้าคณะตำบลขวมหัวเจ้าคณะจังหวัดขวมหัวเจ้าคณะภาคขวมหัวเจ้าคณะหนขวมหัวพระสังฆราชตำรวจจับสิเองเลยเห็นบ่นี่คือประเทศไทยขั้นสมมติว่าเฮ้าเห็นตำรวจเฮ็ดผิดพระไปจับตำรวจเขาคุกได้บ่ไปที่ละสิถือด้ามปืนเขา เพราะฉะนั้นอันนี้ญาติโยมก็ต้องศึกษาเป็นอย่างคือเป็นอย่างสั่นขั้นสมัยแต่ก่อนญาติทานสิไปเทศนี่คืออย่างอาตมาสิมาเทศนี่โอ้ขี่ม้าอยู่เป็นเดือนนี่เพื่อจะมาหอดนี่400 กว่าโลนี่แต่ซุมื้อนี่บ่ได้ขี่ม้าขี่เองนี่บ่ได้ไปซ่อนกันเด้แต่ว่าคันพระไปขับรถโอ้ยโยมแถวบ้านก็สิเป็นสิตายพระซัวพระบ่ดีโอ้ยนี่จะมันซัวแห้งแต่ว่าลูกโยมติดยาบ้าพระเจ้าไม่ให้ครูบาบวชได้บัดบ่ว่าซัวจักดีมันเป็นยังไงหาความยุติธรรมเบิ่งโน้ไม่ออกหลวงพ่อลูกขาน้อยน้องก็ออกจากคุกมาติดยาว่าสิมาให้หลวงพ่อบวชหลวงพ่อก็ก็อักกืนน้ำลายก็บ่ลงสิค่ายก็บ่ออกฮ้อยบ่บวชจังไหนลูกมักกะท่ายกวัดมันจุกข้อบันอุปชาก็ได้ไม่ออกฝากนี่เด้อเฮ็ดจังไหนเฮาจังสิสืบสารปณิธานนี่ล่ะพระอาจารย์พระครูเจริยสารธรรมก็ลุยงานมาตลอดชีวิตมาสร้างวัดแล้วก็ยังบ่พอยังมาสร้างบุคลากรอบรม
สั่งสอนลูกพาลูกเน้นไต่เต่ามาตั้งแต่สามเณรภาคฤดูร้อนสามเณรใจสิงเพื่อว่าเสมาได้เป็นพระมหาสามเณรปรริญญาโอ้บ่ธรรมดาอาตมาก็ได้ปั้นลูกศิษย์มาอยู่เขามาม่วนให้ไปฉลองลูกศิษย์ปรริญญาธรรมเก่าประโยคอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นิมนต์พระอาจารย์เดินทางวันที่26เด้อคือมืออื่นเขาให้เดินทางแต่มาก็เลยโอ้ยไปบ่ได้ดอกรับงานสิไปจังหวัดเลยล่ะไปบ่ท่านผู้ใดสิตำหนิติเตียนจังไดก็นิมนต์ตามใจชอบผมบ่ไปพอแยกร่างบ่ได้ก็เลยบอกลูกศิษย์ก็เลยว่าครับผมเทื่อหน้าผมสิบ่เฮ็ดคือเก่าผมสิบ่มัดมือศกพระอาจารย์คือเก่าผมสินิมนต์แต่เนิ่นๆคันแนวเนี่ยก็แสดงว่าจะควมสมกับจบปรริญญาธรรมเก่าประโยคอยู่ว่าครับว่าซั่นนี่นะโยมนะเพราะฉะนั้นการที่สิมาสร้างบุคลากรของศาสนาได้แต่ละรูปแต่ละนามก็บ่เป็นเรื่องยากเด้ไม่ออกก็ถวายจังหันถวายเพลถวายน้ำปานะถวายปัจจัยสี่เพื่อว่าสิได้คนเป็นพระเพื่อสิได้พระเป็นพระบ่ง่ายเด้นี่ละคือหลวงพ่อเพิ่นเทศไปเมื่อกี้นี่แหละเพราะอย่างเพราะว่าเพื่อสิเอาชนะใจเจ้าของได้เพื่อสิเอาชนะกิเลสได้กิเลสนี่มันรุนแรงผู้ใดเอาชนะกิเลสได้ก็แสดงผู้นั้นบ่เป็นคนธรรมดาแต่บางรูปบางนามก็หลงอย่างหลงกิเลสคือว่าเจ้าของเป็นบุคคลสำคัญเบิดกิเลสไปแล้ว2 โต 3 โตที่ไหนได้มันพอกพูนนักกว่าเก่าบุเทือตรวจสอบแล้วมันบ่แม่นหลุดพ้นแต่ว่ามันพอกพูนอีก30 เท่าโตจังสี่ก็มีเพราะฉะนั้นญาติโยมการที่เฮาสิเอาชนะจิตใจเฮาได้โยมฮู้บ่ล่ะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนหยังเพิ่นสอนง่ายๆเลยแต่ว่าหักยากฟังเบิ่งแล้วคือจังว่าขี้ซอนะสอนของง่ายๆแต่หักยากเพิ่นสอนหยังเพิ่นสอนเรื่องทุกข์ผู้ใดก็เคยทุกข์แต่นั่งอยู่นี่มีผู้ใดเห็นทุกข์มีแต่ว่าข้าน้อยนี่แหละเป็นโรคกระเพาะเจ็บดังปวดเอวความดันเบาหวานแต่ว่าบ่เห็นทุกข์แต่เคยทุกข์พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ก็ย้อนเพราะเพิ่นเห็นทุกข์ชาวพุทธเฮานี่ส่วนมากบ่อยากเห็นทุกข์เด้มีแต่ย่านทุกข์สิไปฟังเทศสอดแจ้งสิไปได้บ่โอ้ยเจ็บเอวก็เจ็บขาก็เจ็บเก้าสิขึ้นมันบ่เจ็บดอกตอนว่อนแต่ปรุงแต่งเอาเองเมิดย้อนหยังย้อนบ่อยากมาเว้าง่ายๆว่าขี้ข้านหลายคันว่าสิไปฟังเทศฟังธรรมฟังอยู่เฮียนบ่ได้บ่ข้าน้อยคือนอนฟังแล้วมันรับแล้วก็แล้วเขาเอ่ยว่ามันก็เป็นสุดสุสังลพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญามันก็บ่เกิดบัดเพราะอย่างฟังสักแต่ว่าฟังขั้นเสียงเพราะก็เงียงหูฟังถือเว้าถือใจก็เงียงหูฟังขั้นบ่ถือกิเลสเจ้าของก็ฟังหวนดอกเว้าบ่แซ่บนั่นกิเลสได้มันว่า
เพราะฉะนั้นกะเฮ็ดจังไดล่ะมันก็ต้องมาฝึกฝน ที่สำคัญประเด็นแรกพระบวชใหม่หรือเมชีบวชใหม่หลายคนนะไปเจได้ก็ได้ยินว่าเฮาเวลาบ่หลายบวชแล้วก็บ่ต้องเฮียนดอกบวชแล้วก็มานั่งปฏิบัติเอาโลดหู้ซ้ำกันนั่นละผู้ใดเว้าจังสี่แสดงว่าขี่ตัวนะบ่เฮียนแล้วมันสิหู้มาไหนจังได๋ตัดสรู้แต่หึงปานใดต้องมาเฮียนกรรมฐานนำพระอุปชานำพระอาจารย์นี่คือจังพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนี่พระอาจารย์นิรุตนี่ก็สอนสามเณรใจสิงแต่ละรุ่นฝึกให้ยืนฝึกให้เดินฝึกให้นอนฝึกให้กินฝึกให้อาบน้ำฝึกให้แต่งตัวนุ่งสบงส่งจีวรให้ถูกต้องตามระเบียบฝึกให้เว้าจังไหนจังสิถึกลักษณะรูปพันสันฐานในฐานะของตนก็ฝึกแม่ออกกสิหูแก่ใจว่าลูกพาลูกเน้นที่เพิ่นฝึกมานี่มีไผแน่ได้เป็นมหาก็เยอะแยะเรียนจบปริญญาก็มีนั่นล่ะก็ย้อนเพิ่นฝึกมาเมื่อว่าเฮามีโอกาสได้เรียนแล้วขั้นผู้สิบวชบ่เหิงบัดคือยังพระใหม่นี่บวชบ่เหิงบวช3 เดือนขั้นมีผู้ว่าบ่ต้องไปเฮียนดอกบวช3 เดือนพรรษาเดียวนึงปฏิบัติเอาเดี๋ยวก็ฮู้ซ้ำกันนั่นล่ะบ่แม่นนะคะแนวนี้นะต้องเฮียนหยังเฮียนกรรมฐานเฮียนวิธีปฏิบัติกรรมฐานคืออย่างละบัดสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานแนวไหนล่ะสมถกรรมฐานแนวไหนล่ะวิปัสสนากรรมฐานต้องเรียนรู้เป็นหยังเวลานั่งเพิ่นยังรับตาเป็นหยังเวลาย่างคือยังซ่าๆย่างบ่เป็นที่เท่าสิตายล่ะยังสิมาหันย่างคือเด็กน้อยเกิดใหม่นี่นั่นแสดงว่าบ่ได้เฮียนมาแสดงว่าผู้ที่เว้านั่นเป็นคนบ่มีอาจารย์อบรมสั่งสอนแนะนำเลยบ่รู้เรื่องเมื่อบวชมาแล้วมันก็ต้องเฮียนแม่ออกญาติโยมผู้ที่มาใหม่ก็ต้องเฮียนกรรมฐานเฮ็ดจังไหนกรรมฐานเพิ่นบอกว่าเฮียนสติปัฏฐานสูตรรู้กายในกายจังสิก็ไม่เฮียนวิธีกำหนดเฮียนวิธีภาวนาเฮียนวิธีนั่งกรรมฐานแนวใดเป็นกรรมฐานแบบใดกรรมฐานมันมีจักชนิดนี่มันต้องเรียนนำพระอุปชาได้ผู้บวชนี่ครูบา3 รูปนี่เฮียนไหนได้นี่เฮียนอยู่ในโบสถ์กันเฮียนบ่จบบ่ได้ออกจากโบสถ์มาบ่ได้เป็นครูบาได้นี่เฮียนแล้วเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่เฮียนกรรมฐานผมก็บ่เป็นของสิ่งสวยงามคันสวยงามบ่สระผมตลอดชีวิตเอาวะคันว่ามันงาม นั่นล่ะเล็บคันว่ามันงามตลอดชีวิตบ่ต้องตัดเลยได้บ่อันนี้ยกมาให้เห็นชัดเจนว่าเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาเห็นว่าเป็นของบ่สวยบ่งามผมนี่ก็เลยต้องสระบ่แม่นธรรมดาได้ผมเขาหากินบนหัวเฮาเขาจนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเด้ย้อมสีขาวเขาก็ได้เงินงอกย้อมดำเขาก็ได้เงิน
มันยาวไปตัดเขาก็ได้เงินเห็นบ่คนมีปัญญาเฮายังสิไปลงโอ้ยผมข่อยแย่งแล้วแย่งอีกเบิ่งจังหนึ่งก็คือพี่บ่า เพราะอย่างเพราะเฮาหลงผมเฮาเด้แต่ว่าพระเพิ่นสอนว่ามันเป็นของบ่สวยบ่งามบ่จำเป็นเมื่อออกบวชเพิ่นก็เลยโกนใส่ใบมีดโกนเดือนละเทื่อเดือนละเทื่ออันนี้ก็สิบอกไม่ออกไว้เด้อของพระใส่ประจำโยมบ่ค่อยถวายคือใบมีดโกนกับดาบมีดโกนนี่เป็นอัฐบริขาร1 ใน 8ไม่มีและเป็นพระไม่ได้ขันโยมไปซื้อก็ซื้อแต่แนวโกนหนวดนั่นละอันครกคือคลิกอันละ5 บาทมันโกนผมบ่ได้ผัดว่าครูบาเรื่องมากขันบ่ดีเพิ่นก็บ่เอาได้ผัดหวาเอาผิดอีกครูบาก็ได้ก็เลยเดี๋ยวหาเอาเองไม่ไงเลยบ่เว้าซ้ำยากบ่เสือถามหลวงพ่อเพิ่นเบิ่งแม่มีผู้ถวายอยู่บ่ก็น้อยก็ซื้อเอาเองแล้วเพิ่นก็สิว่าโลดแน่เอาก็ให้ทำความเข้าใจไว้เด้อไม่ใหญ่เด้ออันนี้เกี่ยวกับวินัยเด้นี่มีโกนผมนี่เป็นบริขารของพระต้องมีเท่ากันกับต้องมีบาทคันบ่มีบาทอุปสมบทบ่ได้เด้มีบาทมีมีดโกนมีดตัดเล็บนี่ก็บ่มีผู้ใดซื้อถวายมันต้องตัดเล็บเด้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดองค์หนึ่งเพิ่นว่าพระนี่พระสงฆ์นี่ขั้นไว้เล็บยาวมันก็บ่ต่างกันยังกับเหยี่ยวเพิ่นว่าขั้นเป็นพระนี่มันต้องตัดเล็บเพิ่นว่าโอ้อาตมาฟังสะดุ้งตึงแล้วว่าอันนี้เกี่ยวกับวินัยของพระสงฆ์ของนักบวชบาทนี่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยเพิ่นก็มีการสร้างบุคลากรสร้างวัดสร้างกิจกรรมวัดป่าจริยธรรมนี่เฮ็ดจังไดญาติโยมจังสิมีผู้สืบทอดโบสถ์เสาแต่เสาโบสถ์ก็112 เสาสิมีห้องประชุมมีโรงอุโบสถในหันครบเสร็จมัดจังว่าโบสถ์นี่มี112 เสาเนี่ยอาตมากับพระครูเจริญยางคุยกันอยู่ตั้งแต่เว้นออกโบสถ์เดือนไงสุ่มเหล้าเป็นตะพ่อพี่หลอกคือยังในมือนั้นคุยกัน2 ลูกนี่ครับหลวงพ่อตรงนี้ผมจะทำอย่างงี้อาตมาก็ครับครับยุ่งกัดบ่กัดบ่สนมีความสุขได้คุยกันเมื่อนั้นตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อธิบายไปเบิดอาตมาก็ฟังรับฟังจังว่าได้วาดเว้าบ้านนี่เฮ็ดจังไหนเฮาจังสิมีผู้สืบสานนี่อันนี้อยากฝากให้ญาติโยมให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มีความเคารพนับถือพระอาจารย์นิรุตนี่เฮ็ดให้สิสืบทอดอย่างขี้ไล่ก็บ่ถอยหลังทรงตัวและเดินหน้าที่สำคัญญาติโยมผู้ที่จะสนับสนุนส่งเสริมเฮาต้องมาผนึกกำลังกายกำลังใจกำลังสติกำลังปัญญาซอยกันเนี่ยนี่จังหวัดสถานีวิทยุนี่หยุดไม่ได้สถานีวิทยุคือหัวใจพายานิรุตอาตมาว่ามันเข้าใจกันพอสมควรเพราะว่าระกำลำบากตลอดไปประสู้น้องกันพระอาจารย์พระคู่นี่คือผู้หนึ่งว่างสะพุ่ง
ผู้คนอ้วนๆใหญ่กูมูลสมกับว่าอยู่วังสะพุ่งอีลีนี่ เพิ่นบ่จักอาตมาเนาะแต่อาตมาฮู้จักเพิ่นพระครูอุดมวรานุวัตรวัดศรีอุดมวงศ์วังสะพุ่งแต่เพิ่นบ่จักอาตมาเด้อันโสภิตจักแม่นยังอาตมาก็ทำทางบ่ได้ยินเซย อันนี้ย้อนความคุ้นเคยกันก็เว้าที่เล่นที่จริงหยอกเล่นกันไปในฐานะว่าหัวอกเดียวกันไม่ออกพอว่าไปใส่กะคือซอยกันกับซอยกันด้วยใจอีหลีเพราะฉะนั้นญาติโยมต้องเอาไปทำเป็นการบ้านเนี่ยว่าเฮาสิพากันสืบทอดจังไดที่ดินแปลงหนึ่งซ้ำนี่เหตุจังไหนมันยังสิบ่แวงหนึ่งบ่แวงด้วยน้ำเซาะอาตมาก็มั่นใจว่าน้ำคือสิบ่มาเซาะให้ที่ดินวัดนี่มันแวงหายไปถึงมือละว่าสองว่าคือสิบ่เป็นดอกแต่ว่ามันสิมีแนวกัดเซาะหลายกว่าหันต้นไม้เป็นต้นก็หายขี้เลื่อยก็หายบ่ว่าแต่ใบแต่งาแต่ต้นบ่มีหดขี้เลื่อยคันสิพ่อก็สิพ่อแต่หากมันนั่นมันยังนี่เฮ็ดจังได๋มันยังสิบ่หายไปจังซี่อันยังคือเว้าแนวนี่ทางบ้านอาตมานี่ต้นไม้นี่ว่าเขาจะได้เขามาลักเอาเด้เขามาลักตัดมือฝนตกลิ้นเด้ขอให้ว่าเขาอยากได้ต้นไหนเท่านั้นล่ะมาเรียบร้อยถือ M16 รอบทิศทางยานะเรือนี่ก็ใส่แบตเตอรี่นะบ่ใส่เครื่องยนต์นะครูบาก็ย่านตายสันตัวห่วยยังได้งั้นเอาไปนะต้นไม้แต่เฮาบ่ตายทนตัวครูบาก็ได้ อันนี้เว้าถึงแต่อยู่นี่คือสิบ่ปานนั่นดอกอันนี้เว้าไปซื่อๆเอาบ้านนี่เมื่อมาถึงว่าญาติโยมเฮาได้ตั้งอกตั้งใจยังมีศรัทธาตั้งมั่นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งซึ่งเฮาสิไปเพิ่งผ้าอาศัยไผบ่ได้อีกบ่นานเฮาก็สิจากกันบ่โยมก็แม่นอาตมาจากกันอย่างไหนดีจากกันในที่นี่ก็คือเบิดบุญญาวาสนาภาษาคนเฮาก็เอิ้นว่าตายนั่นล่ะขั้นหากว่าเฮาโหแล้วเฮาบ่ประมาทก็ตั้งอกตั้งใจสร้างบุญบารมีไว้เพราะว่าอย่างสร้างบุญบารมีเนี่ยมันก็เป็นทีกำบังเป็นใบบุญที่เฮาสิได้พึ่งพาอาศัยหนึ่งบุญโตสองบุญเติมสามบุญตามโยมมีครบทั้งสามอย่างบ่บุญโตก็หมายถึงว่าบุญเก่ากุศลเก่าเฮาสร้างมาอย่างทุกท่านทุกคนนั่งฟังอยู่นี่หรือนอนฟังอยู่บ้านก็ตามผู้นอนฟังอยู่บ้านบางคนก็สินอนอยู่ใต้ห่มไม้บางคนก็สินอนในห้องเปิดพัดลมผู้ลางคนก็นอนใส่พัดลมตัวละ500ผู้ลางคนก็ใส่พัดลมตัวละเป็นพันและใส่พัดลมหลายๆพันหรือบางคนก็นอนฟังอยู่ในห้องแอร์แตกต่างกันแล้วนี่เพราะบุญเก่าทั้งนั้นได้มาเกิดเป็นคนบ่พิกลพิการก็เพราะบุญเก่าตามหลักพุทธศาสนาบรรดาว่าอย่างน้อยเฮาได้รักษาศีล5มา 100% จังมาเกิดเป็นคนได้แล้วก็มาพัฒนาจากคนมาเป็นมนุษย์จังมาเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้จังมาเป็นพระเป็นเณรได้กับบุญเก่าทั้งนั้นโยมบางท่านบางคนเกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บน้อยสวดทรงองค์เอวงามก็เพราะบุญเก่าบางคนเกิดมาแล้วก็ขี้ห้ายถ่ายเปหูเล่กกยาใหญ่ตาเลแขวเจิงขาเดืองจังสิก็เพราะบุญเก่า
บางคนเกิดมาแล้วมีสติปัญญาดีมีความเฉียบแหลมไหวพริบปฏิภาณดีก็เพราะบุญเก่าเคยเจริญภาวนามามากก็แล้วแต่อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบุญโตว้าวสั้นๆก็คือบุญเก่าเฮาอยู่ดีสำบายซุมื้อนี่เพราะอาศัยบุญเก่าทั้งเบิดเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอรักษาก็หายก็บุญเก่าบางคนว่าสิไปหาหมอซั่นตายซ้ำอันนี้ก็เพราะบุญเก่าบุญไผบุญมันเว้าง่ายๆบุญเติมบาดนี่ก็คือนี่ล่ะที่เฮาเห็นกันอยู่นี่บุญเติมเฮาเป็นผู้บ่ประมาทได้โอกาสได้เวลาได้เทศกาลกับพากันทำบุญทำทานตามโอกาสตามเวลารักษาศีลตามโอกาสตามเวลานี่คือยังหลวงพ่อองค์ที่เพิ่นเทศจบลงไปน่ะครบบริบูรณ์แล้วแต่โยมสิจื้อได้หน่อยได้หลายสิเอาไปปฏิบัติหน่อยได้หน่อยได้หลายก็แล้วแต่เมื่อว่าเฮาเติมบุญอยู่บ่เศร้ามันก็ได้อยู่บ่เศร้าเถื่อเล็กเถื่อน้อยให้ท่านรักษาศีลเจริญภาวนาบางท่านบางคนก็สงสัยโอ้ยบ่ไปวัดบ่ได้บ่ย้อนหยัง ย้อนขี้ข้านบ่ไปวัดก็ได้แต่มันได้คนละแนวเอายกตัวอย่างไม่ออกไปซื้อผักกะหล่ำปีอยู่ตลาดสดโดยมือตัวเองกับสั่งออนไลน์ทั้งจากลาซาด้าตัวใดมันสิถึงใจกว่ากันแค่ซื้อผักกะหล่ำปีนี่นะซื้อเองเลือกเบิ่งตัวใดมันมีบ่งแสดงว่าการันตีมันปลอดสารแต่คนส่วนใหญ่ก็หลงผิดอีกคันมันมีบ่งบ่แต่เลยหอบบ่ยางไกลไก่ไม่สะอาดตัวใดมันบ่มีแมงจอแม่แต่แอะเดียวนะโอ้ยจำปั๊บบ่จักตายมีความรู้สมากแต่โง่บ่หูเลยว่ามันสารเคมีตกค้างมันจักเปอร์เซ็นต์อยู่ในหันอันที่มีแมงไม่จอนี่มันบ่มีสารพิษแมงไม่มันก็เลยกินจังสั่นนะอันนี้สูตรโบราณอาตมาอาจสิโบราณไปแน่แต่ตายยากเด้ ตายยากอันนี้ก็เล่าให้ฟังโยมเอาละบุญเติมเฮาก็สั่งสมบุญไปเรื่อยๆคืออย่างญาติโยมมาฟังเทศน์ฟังธรรมเฮาก็เติมไปเรื่อยๆมื้อใดวันใดก็มานั่งทบทวนมาว่าชีวิตเฮาเป็นอย่างไรตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมามื้อนี้จนหอดเวลาสิหลับสินอนเฮาก็มานั่งทบทวนว่ามื้อนี้เฮาได้รักษาศีล5บริบูรณ์บ่เฮาได้มีสติสัมปชัญญะตลอดดีบ่ทั้งวันบ่ได้ห้ายไผบ่ได้ด่าไผบ่ได้อิจฉาตาร้อนไผบ่ได้มันใส่ไผปอดบ่มื้อนี่เฮาก็มานั่งทบทวนเฮาฮู้แล้วเฮาก็ตั้งสติพรุ่งนี้ฉันจะไม่ด่าใครไปใส่บาตรก็สิบ่จมให้ยะคู่ก็ตั้งสติไว้ผัวรักเล่นไพ่ก็สิบ่ด่าสิอดเอาจังสินะสมมุติเป็นการตั้งสตินี่เป็นการเจริญกรรมฐานเด้เมื่อเฮาฮู้วิธีเจริญกรรมฐานแล้วเฮ็ดหยังก็ตามสิไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวข้าวขับรถใส่กรรมฐานทั้งนั้นขับรถนี่ตาดูหูฟังสมองคิดจิตจดจ่อครบบริบูรณ์เลยเด้เผลอบ่ได้เผลอไม่ว่าเกิดอันตรายกรรมฐานนี่จึงมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันถ้าเฮาศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วบ่แม่นว่าโอ้ยอันให้แขนหางนี่เด้อผู้ใดไปวัดเด้อทั้งนี้เขาวัดบ่ล้มดอกอันนี้นอกจากสิสร้างบาปให้เจ้าของแล้วยังไปประชดเน็บแนม
ทำให้ผู้เขามีศรัทธาเนี่ยใจเสาะเฮาได้บาปอีกเท่าโตขั้นบอศรัทธากะอยู่ซื่อๆซะเตกระโบเนเด้เตกระโบเนผู้มาวัดอาจสิตกนรกก็ได้ผู้ไปตึกแหสุมืออาจจะได้ขึ้นสวรรค์ก็เป็นอย่างมีเรื่องหนึ่งมีเมย์ใหญ่หนึ่งแล้วก็เที่ยวไปจังหันเที่ยวไปเพนสู่มือบ่เคยขาดเมย์ใหญ่เนี่ยแต่ว่าเมย์ใหญ่เนี่ยเราย่างไปวัดเนี่ยเราสิผ่านหน้าเขานะหน้ายูหันกับมีชายหนุ่มคนหนึ่งบางมือก็ซิดเบ็ดบางมือก็ตึกแฮมีไงแนมเห็นหมอนั่นซิดเบ็ดตึกแฮโอ้ยบักฮานี่มันสั่งแต่บาปบุไปวัดไปว่าเฮ้ยลูกอีอันนี้ไปสารพัดสารเพแล้วก็เขาวัดไปแต่งพระเขาซุมือแต่ว่าหมอซิดเบ็ดอยู่ให้หน้าน่ะโอ้ยไม่ใหญ่เมนเล่าใจบุญสุนท่านสาธุเด้อบุญอันใดท่านอันใดไม่ใหญ่เห็ดผู้ขาขออนุโมทนานั้นไม่ใหญ่ดีใจนั้นไม่ใหญ่สิทธิ์เบ็ดไป เต็มไม่ใหญ่นั่นสิไปวัดเนี่ยนั่นกับพ่อเตมอนั่นประจำโอ้ยบักห่านจะเป็นพ่อแม่มันบอกบ่สอนลูกเอียนนี่สร้างแต่บาปมันบ่ไปเพ่นบ่ไปจะหันจักศาสตร์เป็นยังไงโยมเปิดเถื่อคนสองคนนี่เบิดบุญแล้วอันหมอผู้สิทธิ์เบ็ดตึกแหแล้วเห็นไม่ใหญ่ไปวัดสุมือหมอก็ย่อมือน้ำสุมือโอ้สาธุเด้อบุญใดกุศลใดไม่ใหญ่เห็ดผู้ขาขอโมทนาน้ำไม่ใหญ่เด้อไม่ใหญ่เม่นไม่ใหญ่บุญหลายมีโอกาสได้ทำบุญทำทานผู้ขาเนี่ยทุกข์ยากปากมองต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องบ่ได้ไปวัดไปว่าเธอแล้วไปตายแล้วได้ไปเกิดอยู่ในสวรรค์พุ่นส่วนเมย์เนี่ยมิตรปล่อยเธอลงนรกเพราะว่าไปทำบุญทำทานก็ไปด้วยความหลงบ่ได้ไปเพื่อหวังเอาบุญเอากุศลอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ใจญาติโยมจิตตั้งทันตั้งสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้เพิ่นจะว่าให้เฮาฝึกจิตให้ได้ดีฝึกหลายได้บุญหลายฝึกหน่อยได้บุญหน่อยโยมสังเกตเบิ่งก็ได้เพราะว่าสิเอามาเทียบเคียงได้เช่นเวลาป่วยใจเฮามันวิวบ่เช่นได้ยินข่าวหมอเขาว่าตรวจเลือดแล้วท่านเป็นเบาหวานแล้วนะจิตเฮามันปกติบ่ได้ยินครั้งแรกหรือว่ามันสั่นคลอนบ่แม่นบ่แม่นนะมันมีอาการบ่เช่นคุณตรวจออกมาแล้วผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งสติเฮานิ่งจิตเฮานิ่งได้บ่คันจิตเฮานิ่งได้ก็แสดงว่าสติท่านแต่คนส่วนใหญ่100 ทั้ง 100มันไหวเด้มันวิวได้ยินว่าเป็นโรคได้ยินว่าป่วยแม่นบ่โอ้เฉพาะดอกเนี่ยไปแล้วเด้หั่นมันไปนำอารมณ์ทั้งได้ยินทั้งโสตประสาทแล้วใจเฮามันบ่นิ่งแล้วนี่แหละพุทธเจ้าว่าให้ฝึกกรรมฐานถ้าผู้ที่ฝึกกรรมฐานมาดีแล้วแม้ว่าได้ยินว่าป่วยจิตใจก็บ่คลอนแคลนบ่สั่นคลอนบ่อ่อนไหวนิ่งก็มีแต่พิจารณาสังขารทั้งหลายมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนตัวก็สิได้พิจารณาอันนี้เอาตัวอย่างมาหยิบยกให้พอออกแม่ออกผู้ฟังทั้งหลายได้เอาไปพิจารณาเบิ่งนี่แหละเฮาจึงมาต้องมาเติมบุญรักษาศีลให้ทานเจริญภาวนาตามการตามสมควรแก่เพศแก่ไว้ตามโอกาสพยายามเฮ็ดเท่าที่สิเฮ็ดให้ได้หลายที่สุดทรัพย์สมบัติภายนอกก็คือว่าน่ะก็คือฮู้กันนั่นแหละ
เฮาเอาไปนำบ่ได้มีแต่ทรัพย์ภายในนี่ที่เฮาสร้างไว้แล้วเฮาบ่ต้องไปวอลี่น้ำลูกน้ำหลานเขาสิแจกเขาให้บ่แจกเขาให้เรื่องของเขาเฮาบ่ต้องห่วงแล้วบ่ต้องไปโอ้ยฮอดบุญเขาสากเขาประดับดินนั่นลูกข่อยคือบ่มาวัดคือบ่มากินมาทานเห็นแต่ลูกไทบ้านบ่ต้องมาอันจมย้อนหลังเพราะหยังติตอนบ่ทันตายอยู่หยังคือบ่เฮ็ดเอาสั่นนะคันเขาแจกเขาให้นี่นะบุญตามคันเฮาอยู่ในฐานะสมควรเด้จังใดเด้ไม่ออกคันอยู่ในฐานะต่ำต้อยลูกสิเฮ็ดกองบวชปีละ10 กองก็บ่ได้หยังน้ำเขาหรอกมีแต่ผู้เขาเฮ็ดผลละได้พอเขาท่านเด้มีออกเพราะสิเข้าใจเนาะเป็นหยังจังบ่ได้ในฐานะควรบ่ควรได้เช่น1ไปตกนรก2ไปเป็นเปรตพวกตายแล้วก็ไปหาเกาฝังเฮือนก็คอกแขกให้ลูกให้หลานเขาย่านไปเป็นพี่เป่าพี่โพงน้ำขังเหล้าขังเฮือนนั่นแหละย้อนอย่างย้อนห่วงนั่นห่วงนี่ตัวนี้อันตรายได้โยมขั้นเฮาฝึกจิตไว้บ่ดีนี่อาตมาเองยังเคยขึ้นเด้บ้าบ่เกิดว่าวาสนาบารมีบ่พอนี่เกิดตายเลยเป็นเปรตหอยทั้งเสาวิทยุนี่ป้ามันเข้าสิซ่าสิลือเด้ออาตมาวะโอ้เป็นสิเป็นตสิอยากอายโยมหลายว่าคิดว่ามันอาตมาเคยขึ้นเด้เพราะหยังมือดีขึ้นดีมันนั่งกรรมฐานอยู่นี่ไม่ไงนั่งกรรมฐานพอกนอนยุบนอนตึ๊บขึ้นมาโอ้ยบ้านในใจข้าวไฟวะมันว่าโอ้มื้อนี้วันที่28บ้านในใจข้าวไฟตายรถเศร้านั่งสมาธิมื่นตาปงงองไปแงงขึ้นมามันนั่งขึ้นมันบ่แม่นวันที่28มื้อนี้มัน18เห็นบ่อันนี้อาการน่าเป็นห่วงได้ไม่ไงอุปมาให้ฟังเพราะฉะนั้นขั้นเฮาบ่ฝึกจิตฝึกใจไว้อีหลีบ่เถื่อมันสิขาดปัดนี่สิฮู้ได้จังได๋ว่าเฮาใจเฮามันสิเที่ยงแต่ซ้ำว่าไข้หวัดใหญ่มันกินนักๆแห้งๆยังหลงถีบบ่ต้องไปบอกถึงว่าตอนไก่สิเบิดปัดตอนนั้นนะเพิ่นจังว่าต้องฝึกไว้ให้มันชำนิชำนาญเปรียบเสมือนกับคนว่ายน้ำเมื่อเจอน้ำมากๆก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งได้บ่แม่นว่าน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองเลยจังสิมานั่งจังสิมาหัดลอยน้ำตายหมดอันนี้ก็คือกันจังว่าเพิ่นให้มีเทศสอดแจ้งนี่ก็เพื่อว่า1ล่ะญาติโยมเฮาก็ได้ฝึกพระเฮาก็ได้ฝึกผู้ใดฝึกได้ก็ได้ไม่ออกบ่มีความลำเอียงเด้กรรมนี่บ่มีคำว่าลำเอียงบ่มีคำว่าหักหลังสั่งเบียงบ่มีกรรมนี่ทำดีทำชั่วนี่เป็นจังซั่นผู้เขาทำชั่วคือรวยแท้สันซุมื้อนี่บัดเธอผู้ซื้อสัตว์ไปวัดซุมื้อคือถูกแท้ซื้อเลขก็บ่ถูกก็ถามซุมื้ออาตมาจัดรายการวิทยุมานี่22 ปีก็ถามมานี่22 ปีแล้วตอบมานี่22 ปีก็ยังคนก็ยังบ่ทันเข้าใจอันนี้คือชาวพุทธเฮานั่นล่ะจังว่าการฝึกกรรมฐานนี่อยู่วัดป่าจริยธรรมเพิ่นก็สอนกรรมฐานอยู่ตลอดฝึกกรรมฐานอยู่ตลอดผู้ใดฝึกหลายก็ได้หลายฝึกน้อยก็ได้น้อยอันสุดท้ายนี่ก็คือบุญตามญาติโยมผู้ใดเนี่ยสิล้อเอาแต่บุญตามก็ตามใจ
ผู้ใดสิเอาบุญเติมเล่นแล้วก็เฮ็ดเอาบ่ต้องไปล่อลูกล่อหลานบุญเติมก็คือเฮาสั่งสมบุญญาบารมีของเฮาแล้วให้ท่านรักษาศีลเจริญภาวนา3อย่างนี่เป็นอย่างคนเฮาเกิดมาจังมีโรคภัยไข้เจ็บหลายก็เพราะว่าอดีตชาติกรรมเก่านี่ก็คือเป็นผู้ทำปาณาติบาตมามากก็เลยมีโรคภัยไข้เจ็บหลายผู้ใดที่มีโรคภัยไข้เจ็บหน่อยก็แสดงว่าอดีตชาติทำปาณาติบาตมาหน่อยโรคภัยไข้เจ็บก็บ่ค่อยมีถึงมันมีก็รักษาหายรักษาได้อันนี้ตามคำสอนทางพุทธศาสนาเพิ่นว่าไว้จังสันเหตุนั้นพอออกไม่ออกตนญาติโยมทุกท่านทุกคนก็ฝากไว้ว่าเหตุจังไดเฮาจังสิสืบทอดหรือว่าสืบสารปณิธานของพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมให้คงเส้นคงว่าดำเนินการต่อไปข้างหน้าได้อันนี้เฮาก็ต้องซอยกันซอยจังได๋ติซอยคิดบ่ได้ก็ซอยทำบ่ได้ก็ซอยแนวไหนสิซอยได้ถ้าซอยยังบ่ได้จักอย่างอยู่ซื่อๆอย่ามาตินั่นตินี่คันบ่มีปัญญาสิซอยยังก็ได้ซอยคืดก็ซอยคืดบ่ได้ซอยยกซอยย่อก็ยกย่อบ่ได้คันซอยยังบ่ได้จังแนวก็อย่ามาขัดขวางอย่ามาติว่าภาษาบ้านเฮาอยู่ซื่อๆสิมีประโยชน์หลายกว่าแต่มันก็เป็นธรรมชาติปัญหาและอุปสรรคเป็นเกณฑ์ชี้วัดความสามารถของมนุษย์ขั้นหากว่าตั้งใจสิทำความดีปุ๊บม่านมักมาท้าทายอย่างไม่ออกมานั่งฟังเทศลองตั้งสมาทานบ้างไหมตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะนั่งไม่ขยับขยื่นเอาสิได้พอหานาทีนั่นแหละกูลงเว้าหึงปานใดน้อบ่น่าเว้าเลยแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะพญามารพระอาจารย์ของอาตมาทำวัดสวดมนต์อยู่ในโบสถ์ทุกมื้อเพิ่นเป็นข้อ2จากหลวงพ่ออุปชาอาตมามื้อหนึ่งจักเพิ่นคิดจังไดเพิ่นว่าจักคิดได้คิดดีมันแวบขึ้นมาในสมองก็เลยเอาซะเลยเพิ่นว่าปกติอยู่วัดพิษโสภารามพระสงฆ์สามเณรทำวัดสวดมนต์แล้วย่ำมื้อแลงก็สิลงโบสถ์ประมาณ 18 นาฬิกาทำวัดสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาพระเณรออกจากโบสถ์มาแล้วก็สิมาออกข้องอยู่นี่ผู้ใดบ่ฮู้จักออกข้องแสดงว่าเกิดรุ่นใหม่เพิ่นก็สิมาลั่นข้องมุง3 บทนะตีข้องเพิ่นเอิ้นออกข้องเมื่อนั้นพระอาจารย์เพิ่นก็จักคิดได้คือดีซุมื้อเพิ่นก็บ่ได้คิดมื้อนี้นั่งสมาธิถ้าข้าพเจ้าไม่ได้ยินเสียงออกข้องข้าพเจ้าจะไม่เลิกนั่งพุ่นน่ะเพิ่นก็นั่งตั้งท่าซะเต็มทีว่าซั่นแม่ไอ้เนรมันไม่ตีข้องจริงๆเว้ยเฮ้ยเพิ่นว่าเพิ่นก็โอ้ยตายกูหลงอธิษฐานเฮิงปานใดเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดไปลั่นข้องเลยเหมือนซุมื้อบ่มีพลาดซุมื้อนี่ลั่นซุมื้อแต่มื้อเพิ่นอธิษฐานบ่มีไผตีข้องแล้วก็บ่มีผู้ใดย่างผ่านข้องเลยโอ้เพิ่นก็เลยขาน้อยผิดแล้วเพิ่นน่ะสาธุเด้อเทวดาอารักษ์ผู้มีหูมีตาไปบอกให้เน้นตีข้องให้ผู้ขาแหน่เพิ่นว่าเงียบปวดแล้วปวดอีกก็มิดโอ้สาธุหลวงพ่ออยู่ไสน้อเพิ่นน่ะเพิ่นก็จมหาหลวงพ่อในใจเพิ่นโอ้ยหลวงพ่อบอกนี่หน่อยไปตีข้องให้ผู้ขานี่ท้อสิตายเลยเด้ดิเพิ่นว่าโอ้ไป
เป็นเรื่องเล่าที่ฟังเบิ่งคือเรื่องตลกโยมแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ผ่านมามันบ่เป็นนิทานบ้านนี้เถิงเติบหลวงพ่อเอามื้อนี้คือเน้นหน่อยคือบ่ลั่นของเนาะเพิ่นก็ไปเบิ่งนาฬิกาบัดนี้ห้วยมันเลยเวลาออกห้องนี่ไปเน้นหน่อยมูเจ้าบ่ออกห้องบ่มื้อนี้เน้นหน่อยก็ย่านหลวงพ่อบัดก็ฟ้าวไปตีบัดเพิ่นจังบ่ตายเพิ่นได้อาการปวดนี่มันไม่ออกคือแก่เสือกนี่เพิ่นว่าทั้งที่บ่ทันขยับเด้เพิ่นว่าแม่มออกโอ้โหไม่ตายเลยโว้ยเทวดามาโปรดแล้วเพิ่นว่านี่เพิ่นเอิ้นว่าม่านดลใจเหตุหยังก็ตามญาติโยมบ่ว่าพระสงฆ์องค์เน้นตั้งแต่สมเด็จพ่อเฮาคือพระพุทธเจ้าตั้งอกตั้งใจว่าสินั่งเลือดเหือดหายไปก็สร้างมันที่เหลือแต่กระดูกก็สร้างมันถ้าบ่ได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสิบรรลุออกจากบัลลังก์เป็นได้ปรากฏว่าเพิ่นก็เจอพญามารทุกรูปแบบนี่คืนวันเพ็ญเดือน6ผ่านไปฮอด2 ย่าม3 ย่ามจนว่าพุ่นแล้วรุ่งอรุณของวันใหม่เพิ่นแล้วเพิ่นยังได้ตรัสรู้คักแน่ก็เจอม่านคือกันม่านในที่นี้ก็เป็นนี่แหละกิเลสในใจเฮานี่แหละญาติโยมเวลามาสิมาวัดบางคนก็ตั้งใจก็ว่าสิมาอยู่บรรฮอดมือมาบ่ได้มันหักมีหันละแนวจังว่าเวลาอันผู้ขาพร้อมครอบครัวเด้อเห็นบ่หลวงพ่อเพิ่นเทศไปก่อนอาตมาเว้ามานั่นน่ะย่ามสิกินสิท่านน่ะอันขาน้อยบริจาค50 บาทเด้อพร้อมครอบครัวอาตมาก็เลยย้อนสอนไม่ออกอันได้บอกลูกบ่ละมาเนี่ยบ่เลยเอาเงินพอมันสิเอาเงินซื้อเลขแล้วมาท่านว่าซั่นเจ้าบอกเล่าบ่ละบ่แล้วลอยเอาว่าซั่นใส่บอกว่าอันพร้อมครอบครัวว่าลักเอาเงินซื้อเลขพร้อมมาท่านแนวนี่เจ้าตัวทั้งผัวตัวทั้งลูกตัวทั้งพระทั้งโตทั้งเต็งนะยายว่าห่วยเราอ่ะ เอามาท่านกับพิษบ่เราอ่ะเอาเจ้าหาว่าพร้อมครอบครัวว่ะเนี่ยนี่มันบ่แม่นพร้อมแล้วนี่ว่ะมันต้องย่อใส่เก่าเท่าใส่หัวอยู่เฮือนพร้อมลูกพร้อมผัวอยู่เฮือนแม้ต้องเห็นด้วยน้ำกันในจังท่านมันจึงเป็นพร้อมครอบครัวอาตมาว่ะโอ้พอคู่เล่นเอาจังสี่บ่เราว่า ยังพออยากเสื้ออยู่เด้อันนี้อุปมาให้ฟังการทำความเข้าใจเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งบางคราวก็มันชินชานี่แหละระหว่างสามีภรรยาอยู่บ้านมันสิแตกแยกกันไปจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องที่คิดว่ามันบ่เป็นหยังดอกกระลาเท่านี้กระลาซ้ำนี่สันนะต้องให้ระวังถ้าเฮาเว้าถึงว่านักปฏิบัติธรรมคือกันมันก็บ่ชนะกิเลสย้อนของเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะหนึ่งคันสิมาปฏิบัติกันมาเพิ่นสิมีกาแฟให้กินบ่เพิ่นบ่ได้กินกาแฟก็โอ้ยตายแล้วกูนั่นหนึ่งอะเด้สองอดเขียวหมากบ่ได้เว้ยไปวัดนี่พักเนี่ยคู่ก็หายถือตาหมากก็บ่ได้สองน่ะคันเป็นพาไปเล่นก็สูบยาบ้านโอ้ยสูบยานี่บ่ธรรมดาได้พระสูบยานี่ยาซ่องนี่เอาใส่กล่องสแตนเลสนี่ใหญ่บ่ธรรมดาได้หวงเห็นขนาดเด้ขนาดว่าสูบจนปอดสิทะลุแล้วนี่บ่ทันพอเศร้าบ่เนี่ยคู่สูบจนโรงงานมันจริงพุ่นว่าอันนี้ก็
มันก็แพ้ตัวเองเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมนี่บางครั้งบางคราวก็ต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างเสียสละสิ่งที่มันเป็นส่วนเกินก็ยอมพระพุทธเจ้าเพิ่นยอมเด้ประสูติก็อยู่ป่าตรัสรู้ก็อยู่ป่าปรินิพพานก็อยู่ป่าสวนกระแสโลกเด้ไม่ไงผู้ใดเคยไปอินเดียสิไปเห็นสถานที่จริงนั่นล่ะซึ่งสมัยยุคนั้นป่าล้วนๆจังว่าให้ศรัทธาญาติโยมเฮาทุกท่านทุกคนได้เอาไปพิจารณาเด้อว่าแนวใดก็ตามขอให้มีสติสัมปชัญญะระลึกนึกถึงสติสัมปชัญญะบ่อยๆบ่อยๆเจริญกรรมฐานเนี่ยบ่แม่นว่าห้ามบ่ให้ขยับเด้บ่แม่นว่าห้ามบ่ให้เปลี่ยนอิริยาบถเด้ยืนเดินนั่งนอนดื่มกินเคี้ยวตลอดจนถึงไปห้องน้ำห้องสุขาให้มีสติตลอดแต่ก็อีกล่ะนักปฏิบัติธรรมอีกประเภทหนึ่งขั้นมือได้นั่งเข่าสมาธิได้โอ้หนาบานสื่นอกสื่นใจบอกน้ำไปก็ยิ้มคือพี่บ่าเพิ่นดีใจมือได้นั่งบ่ได้มันโอ้อารมณ์เสียไผมาสวนควมในบ่ได้พิษใจมื่อนี้นั่งสมาธิก็นั่งบ่ค่อยได้เด้มื่อนี้อารมณ์บ่ดีเด้อย่ามาไก่เด้อย่ามาสวนมัดเด้อันนี้บ่แม่นขั้นเฮานั่งมันสิเจ็บสิปวดเพิ่นก็ให้เอาอารมณ์ปวดไปสติไปทำความเข้าใจหูอาการว่ามันปวดจังไหนมันปวดตอนใดสังเกตมันได้บ่มันปวดตอนหายใจเขาเงาๆบ่เรียกว่าหายใจออกสุดแล้วมันปวดตึ๊บขึ้นมานั่นล่ะให้หูท่านอาการถ้ามันบ่ท่านก็ให้พิจารณาว่ามันเหลืออดเหลือทนแล้วก็ตั้งสติว่าเฮาสิเปลี่ยนอิริยาบถรู้เนาะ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 อยากเปลี่ยนอิริยาบถเนาะอยากเปลี่ยนเนาะอยากเปลี่ยนเนาะก็คอยเหยียดออกอย่างมีสติหมายถึงเหยียดขาเหยียดมือให้หู้อยู่ตลอดเวลาอย่างมีหลวงตารูปหนึ่งเกษียณอายุราชการตำรวจมาบวชอยู่วัดพิษโสภารามเพิ่นฝึกกรรมฐานมา2 พรรษา3 พรรษามาพรรษาที่3เพิ่นบอกว่าไปขออนุญาตหลวงพ่ออุปชาได้แล้วว่าสิฝึกสมาธิ24 ชั่วโมงพายานผมขอนึงจักอย่างได้บ่เพิ่นเอิ้นอาตมาเป็นอาจารย์ก็เลยถามว่าหลวงตาสิขอยังครับผมสิมีให้บ่น้ออันผมสินั่ง24 ชั่วโมงนิมนต์พายานเบิ่งแย่งผมนี่เด้อโอ้นิมนต์ผมสิดูแลเองครับเพิ่นก็เดินโยกม2 ชั่วโมงแล้วเพิ่นก็นั่ง24 ชั่วโมงผ่านไป2 อาทิตย์เพิ่นเลยมาเว้านำอาจารย์เพิ่นว่าเกือบตายได้มื้อนั้นเพิ่นว่าแม่นหยังหั่นนี่แล้วมื้อนั่ง24 ชั่วโมงเกือบตายได้เพิ่นว่ามันเป็นยังไงครับเว้าให้ผมฟังได้อยู่บ่ผมก็บ่เคยนั่งจักเทื่อ24 ชั่วโมงผมเฮ็ดบ่ได้โอ้ยผมอยากอายหลวงตาเด้ว่าเฮ้ยเพิ่นว่ามันเคยนั่ง12แล้วเป็นนั่งเศร้า4พุ่นน่ะนั่งครบ12แล้วมันก็คลายออกจากสมาธิมันก็เศร้าอยากนั่งเพิ่นว่าเอ้ยบ่ได้เพิ่นน่ะอธิษฐาน24สิมันนั่ง12จังได๋เพิ่นน่ะก็ทนไปก็ทนบ่ไหวเจ็บก็เจ็บปวดก็ปวดพัดแต่เกิดเป็นคนมากก็มีมื้อนั้นเจ็บโอ้ยว่าซั่นหลวงตานั่นล่ะว่ารู้หนอก็แล้วปวดหนอก็แล้วอีหยังก็แล้วพุทโธก็แล้วบ่มีคำสิกำหนดภาวนาล่ะ
เว้าสันๆก็บ่ได้เว้ายาวก็บ่กันแล้วก็บ่เศร้าครูบาอาจารย์สอนมาแนวใดก็ว่ามันสิเศร้ามันก็บ่เศร้าเราว่าเบิดความสิเว้าก็เลยว่าตายเราว่า ว่าตายสั้นๆกับใจสีขาดก็ว่าไว้ตายมันก็บ่ตายเราอ่ะแห้งเจ็บเข่าบดเนี่ยเจ้าก็ตายซะตายก็บ่ตายผลสุดท้ายมันเกิดเสียงดังแล้วอ่ะปั๊กมิดตายแล้วกูบาดมาสั่นลับไปเลยแล้วอ่ะลงตายแล้วอ่ะบ่เทื่อได้สติมากำหนดออกจากการนั่งสมาธิโอ้นาฬิกามันคือ4 เลขนี่เนาะแล้วว่ามันนั่งทบทวนไปโอ้มันครบ24 ชั่วโมงแล้วว่าสันโอ้ยเกือบผมตายได้ยานว่าสันเหลืออีกนิดเดียวตายแล้วว่าขั้นหากว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมเฮายึดติดอยู่ในสุขขั้นเมื่อได้นั่งสมาธิบ่ได้งุดงิดงุ่นง่านลำคาญอารมณ์เสียอันนี้บ่แม่นนะบ่แม่นกรรมฐานนะมันนั่งได้ก็ให้หูจักนั่งบ่ได้ก็ให้หูจักมันปวดก็ให้หูจักมันเจ็บก็ให้หูจักจนว่าหูไปเรื่อยๆทาการเจริญวิปัสสนาก็คือพิจารณาโดยที่บ่ต้องนั่งเข้าสมาธิแบบบ่รู้เรื่องภาษาคนก็สิว่านอนหลับหรือขั้นผู้อยากเท่ๆจะนะมื้อนี้เข้าฌานเพิ่นว่าเด้อผู้เพิ่นอยากเท่แต่ว่าเป็นพระนี่เสี่ยงนะบ่ควรเว้าว่านั่งสมาธิก็ใส่ได้แล้วอันนี้ส่วนมากเป็นกันเยอะโยมเมื่อได้นั่งสมาธิได้แล้วอารมณ์ดีคุยกับไผก็คุยได้เมื่อได้นั่งสมาธิบ่ค่อยดีอารมณ์เสียคันเป็นแม่ค้าก็ขายของก็บ่ค่อยดีเหมือนอารมณ์เสียเป็นนั่งสมาธิบ่ได้พุ่นอ้าวมันบ่แม่นคันแนวน่ะเว้าน้ำลูกค้าก็เว้าบ่ม่วนบาดนี่อ้างว่าเจ้าของอารมณ์เสียอันนี้บ่แม่นนักปฏิบัติธรรมนักปฏิบัติธรรมที่ดีก็คือเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอารมณ์โกรธขึ้นมาก็ให้ฮู้โอ้ตอนนี้เฮากำลังมึนตัวนี่ก็ให้มีสติกำกับถ้าเฮาเจ็บเฮาปวดมีเวทนาก็ให้ฮู้เวทนากำลังมึนให้ผู้นั้นผู้นี้กำลังมันใส่ผู้นั้นผู้นี้ก็ให้ฮู้ท่านโอ้ยอันนี้เฮามันใส่ผู้นั้นผู้นี้ตัวนั้นก็สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงต้องมีสติก็ฝากไว้ให้ญาติโยมได้นำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสำหรับในคำคืนมื้อนี้ก็มาพบปะศรัทธาญาติโยมเนื่องจากว่าเฮามารำลึกนึกถึงมาทำคุณงามความดีมาสร้างบุญเพื่ออุทิศถวายให้พระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมครบรอบ100 วันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเป็นผู้มีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่รวมกันสร้างบุญญาบารมีให้ถึงที่สุดความสามารถของแต่ละท่านแต่ละคนบุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมบุญใดกุศลใดเกิดขึ้นจากการบรรพชาอุปสมบทบุญใดกุศลใดเกิดขึ้นจากการทำงานเผยแผ่ร่วมกันมากับพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมขออุทิศถวายส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้ได้รับรู้รับอนุโมทนาสาธุการและบุญใดกุศลใดที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาได้มาร่วมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยให้ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนสุขกายสุขใจมีโอกาสประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนำตนในพ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลนฤพานด้วยกันจงทุกท่านเทิน สาธุเอากลับองค์แสดงธรรมญาติโยม
กราบ พุทโธ เมนาโถพระพุทธ พูด เจ้า ดังๆ เป็นที่พึ่งของเรา กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา เจ้าภาพแม่เราแถวอุทุม สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็น แม่ ที่พึ่ง ทอ ของ งเรา ก่อน สา เวียนอิน ธุ มาถวายเด้อเจ้าภาพแม่เราในเหลาแถวอุทุม แม่ทองอ่อนเวียงอินปะมาถวายแล้วจะปลดในาฬิการลงก่อนเอาในาฬิกาตั้งไปข้างหน้า สาธุ สาธุ ค่าน้ำค่าไฟเด้อมาถวายรูปต่อไปอาจารย์ด็อกเตอร์สุเทพสวนธรรมเทพนิมิตรรูปต่อไปดรแอลอาจารย์มหาป๊อดอาจารย์ต้นอาจารย์แม็กแล้วก็พระครูศรีน่าจะปิดน่าจะอนุโมทนาตอนเช้าพระครูโดมยังไม่ได้ขยับหรอกหลวงพ่อมันมาว่าจะมาไม่ต้องมาหรอกหลวงพ่อ เพราะว่าแกจะไปบวชพระใหม่ไปพักกันเลยเด้อเอาอย่างอาจารย์ไปหรอกอาจารย์ประกาศประชาสัมพันธ์นะญาติโยมอย่าลืม ใครจะไปทอดเทียนอาตมาเด้อทอดเทียน9 วัด 9 แรกถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวงใส่เสื้อสีฟ้า9 แรกไปที่อำเภอวังสะพุงเอราวัณนาวังนากลาง9 วัด 9 วาสวดมนต์อิติปิโสแผ่เมตตา9 วัดรถตู้อย่างเดียวนิมนต์ให้พรท่านสั้นที่สุด ครูบาอาจารย์เหลยหลายรูป รับกันเทศน์เด้อโยมเด้อได้ยินมัดแมวๆพนคนละครึ่งเพิ่นว่าอันสาธุในพานนี่บ่ฮู้จักแต่ก็สิถวายเบิดพาน เอา ถวายบำรุงวัดป่าจริยธรรมหน่อยหลายบ่จักนั้นอยู่ในพานนี่นะคณะกรรมการมารับเด้อ ถวายวัดนิมนต์หลวงพ่อเมตตาเนี่ยเขาหน่อย มันรับแน่ มาชีนงรักมารับเด้ออาจารย์ประเดชพระคุณรักษาแทนเจ้าอาวาสวัดป่าทำถ้ำผาหม้อถ้าพระครูดมรับกับไปวัดศรีดำรงหมดอ่ะวันที่30ก็จะจ่ายค่าไฟแล้ว เอาการนั้นว่าไปต้มเด้อครับรูปต่อไปนะครับ อาจารย์ดรสุเทพอาจารย์มหาสุเทพอันนี้ตั้งนิดนึงจะได้แม่นอาจารย์มหาปอดก็นอนอยู่ที่โบสถ์อาจารย์แม็กก็นอนอยู่นี่บอกเสียงดังผมนอนไม่หลับเนี่ยแกล้งกับอาจารย์ดรสุเทพแล้วขึ้นสู่ธรรมาสแผนกน้ำร้อนน้ำชาไปไหนเนาะพระเนรเราเนี่ยเอาพระมาจากวัดถวายน้ำร้อนน้ำชากับไปหมดแล้วว้ายเปลี่ยนชุดใหม่เด้อเรื่อยๆเด้อน้ำร้อนน้ำชาเนี่ยเปลี่ยนใหม่
องค์นั้นลองก็เปลี่ยนไม่ได้ดูที่นวงว่าเปลี่ยนน้ำร้อนน้ำชา วันที่2 สิงหาเด้อใครจะไปทอดเทียนกับอาจารย์ก็หาคนเอาเองรถตู้ ตอนนี้ได้10 กว่าตู้ละ15แล้วมั้งอาตมาว่าจะเอาตั้ง12 ตู้จะไปวัดถ้วยทองเนี่ยแถวนาวังวัดอะไรผายาวที่ไผ่พอมร้องวัดถ้ำผายาวเนี่ยกฐินอาตมาเด้อบอกกฐินวัดป่าจะทำวันที่เท่าไหร่27-28 ตุลาใครจะจองเด้อตอนนี้มีคนจองแล้ว27-28 ตุลาแต่วัดศรีนวงศ์ไม่มีใครเหมือนใครฟังเทศวัดศรีนวงศ์จ่าย250 บาท220ทุกคนไม่อั้นเอาเงินให้จ่ายเอาเงินกฐินจ่ายบวชเสร็จแล้วที่จ่ายแล้วหรืออยากทำบุญกับโยมใครไปก็ฟังเทศสอดแจ้งรับไปเลย120 บาท220 บาทปีแล้วให้200ปีนี้ให้220ปีหน้า250ปีต่อไปก็ให้คนละ300ดูที่สลาจะเต็มหรือเปล่าแล้วยังจับรางวัลเอกพัดลมตู้เย็นมือถืออีกประมาณ20 กว่ารางวัลมูลค่าไม่ต่ำกว่า700-800หรือ1,000 บาทนี่เนี่ยถ้าเขาสารหลายก็แจกเขาสารคนละกระสอบอีกฟังเทศวัดศรีนวงศ์กฐินวันที่7นะสอดแจ้งฟังพระคุณเจ้าเทศ15 กันตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็นถึงสว่างมีวัดเดียวในจังหวัดเลยแล้วก็เขตอีสานที่กล้าแจกโยมวัดอื่นไม่ต้องอยากทำหรอก อย่าทะเลาะกับโยมให้เอางานกฐินมาแจกเพราะว่าอาจารย์เป็นใหญ่ในวัดปีจะมีถึงจะแจกถึง300 บาทสอยังไม่กล้าแจกเลยอาตมากล้าแจกแต่ยอมนั่งหลับปรับ100 บาท200หมดพอดีไปได้ยอมนะไปดูไม่ต้องไปเอาหรอกบางคนบอกสัญอยากไปดูมันแจกจริงหรือเปล่าแล้วไอ้ขาเข้างานก็จะรับบัตร6 โมงเช้ารับซองแล้วก็จะปิดเอาผ้าปิดม่านเวทีไว้องค์นี้เทศก็กดปุ่มอาจารย์ดร.สุเทพปุ๊บเนี่ยมีรูปแกขึ้นพาวเวอร์อยู่สีสว่างองค์นี้เทศปุ๊บกดปุ่มไฟขึ้นมาเลยญาติโยมอยู่นอกไม่ได้เข้าไปคนไหนไม่เอาตังค์ไม่อยากได้แต่อยากไปดูฟังเทศครึ่งคืนเที่ยงคืนไปดูก็ไปได้แต่แลกไปไม่ให้บัตรแต่เข้าไปฟังได้น้ำชากาแฟพร้อมอาตมาก็จะไปหาเทศนู่นเทศนี่ได้มาก็จะเก็บแจกญาติโยมให้สมนาคุณโยมโยมนี่ไปฟังเทศฟังธรรมพระ15 รูปใส่กันเทศองค์ละ20เป็นเงินเท่าไหร่วะนะ5 รูปก็100ละ10 รูปก็200 15 รูปหมดพอดีนี่มันมีวัดเดียวในประเทศไทยบ้างอะไรที่เขาทำแล้วแต่อาตมาจะไม่ทำอาตมาทำนำหน้าจะมีวัดอื่นทำตามหลังเหมือนกันใครมาฟังเทศฟังธรรมสอดแจ้งรับไปเลย220 บาทโยมสาธุเด้สาธุ ไม่เชื่อให้ไปดูกันเยอะๆพูดจริงแจกจริงวัดศรีนวงศ์จนนี้กราบองค์แสดงธรรมก่อนพร้อมเพียงกันกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา อ้าวกราบนิมนต์เจ้าข้าพร้อมกัน กราบนิมนต์เจ้าค่ะ โยมง่วงหรือยัง อยากนอนกันไปครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมันติขอนอบน้อมได้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอนอบน้อมแด่พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีธีรพรรักษาการเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมขอโอกาสท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เทรานุเทระด้วยความเคารพทุกรูปขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมทุกท่านมาณโอกาสนี้ ก่อนอื่นขึ้นดึกเนาะเสียงก็เลยแห้งเลย ก็อาตมาภาพก็ถือว่าเดินทางมาดูจากสวนปฏิบัติธรรมสวนธรรมเทียนนิมิตรบ้านลัดคอตำบลกุกดูอำเภอเมืองเลยนี่แหละจังหวัดเลยไปทางทาลีญาติโยมท่านไหนยังไม่เคยไปเนาะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราทั้งหลายได้มาน้อมรำลึกเดี๋ยวเอามือลงนะไม่ต้องประนมมือตั้งแต่ภาคค่ำเป็นต้นมาเราก็ได้ฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเทราพระมหาเถระได้กล่าวธรรมะได้แสดงธรรมมาจนถึงบัดนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอน้อมบูชาคุณท่านอาจารย์พระครูอาจารยสารธรรมก็คือท่านอาจารย์นิรุตที่จริงมาวัดป่าจริยธรรมนี่ก็ครั้งที่3ครั้งที่3นี่แหละมาครั้งแรกก็มาในงานที่เป็นงานศพเนาะเป็นงานศพของท่านอาจารย์แล้วก็มางานพระราชทานเพลิงศพและวันนี้ก็ได้รับนิมนต์จากอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์อาจารย์สมบัติบอกว่านิมนต์มาเทศหน่อยที่จริงแล้วก็ ว่าจะไม่ได้มานั่นแหละพอดีมีกำหนดการที่จะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นก็เที่ยวเดินทางเกือบทุกวันโยมมาโลทางนี้คงไม่มีใครหลับหรอกเนาะก็ขอชมเชยขอยกย่องกับญาติโยมที่มีความอดทนอดกั้นท่านไม่ชีเหมือนกันนั่งฟังเทศไม่สับประงกไม่หลับอาตมาเดินรอบฟังก็ฟังธรรมด้วยความเคารพการเคารพในธรรมเนี่ยมันเป็นบุญที่เกิดขึ้นที่อาจารย์ท่านพระครูได้สร้างตัวนี้เรียกว่าถึงแม้ว่ากายสังขารของท่านจะไม่อยู่แต่ว่าคุณงามความดีสิ่งที่เราเห็นเนี่ยภาษาพ่อแม่เพื่อนเอ่ยว่าห้อยตีนห้อยมือที่เพื่อนได้สร้างไว้ โดยเฉพาะการตั้งเป็นวัดตรงนี้โดยเฉพาะในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมและก็สร้างพระเนนทราบมาว่ามีการบวชพระด้วยมีการบวช
ชีพราหมณ์ด้วยในการปฏิบัติธรรมนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นบุญนะได้มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกันโยมแม่ไปนั่งฟังเทศด้วยกันอยู่หลายๆที่เนาะไปสี่อุดมวงศ์หลายๆที่ที่จริงก็เดินทางเกือบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันที่15นะวันที่15ที่ผ่านมาเนี่ยก็12 ถึง 15ก็เดินทางไปนู้นไปสปป.ลาวไปประเทศลาวไปประเทศลาวบ้านพี่เมืองน้องญาติโยมก็ชวนก็มันเห็นความแตกต่างหลายอย่างในการฟังเทศฟังธรรมนี่บ้านเราเนี่ยให้ความสำคัญให้ความสำคัญในการจัดปฏิบัติธรรมพระอาจารย์อาตมาภาพก็เพิ่งจัดงานปฏิบัติธรรมไม่มีโยมเยอะหรอกจะใช้สูตรของอาจารย์พระครูอุดมนี่แหละจ้างไม่ออกไปฟังเทศเอาบัดนี้หัวจักเราบัดนี้หาเงินมาจ้างเอาเพิ่นจ้างมือละ250เฮาเสียมือละ300สินะเนาะเพราะว่าบ่แข่งเพิ่นดอกไม่แข่งกับท่านหรอกแต่ว่าจะใช้สูตรนี่เนาะในการไปฟังเทศการฟังธรรมนะโยมเราฟังมาตั้งนานมาไม่รู้ว่าเราเกิดแล้วตายแล้วเกิดโดยเฉพาะในปัจจุบันนี่เราเฮายางไปยางมานี่ฮู้จักบ่ว่าพระอรหันต์อยู่ไสนี่เฮาได้ฟังเทศจากพระอรหันต์บ่เดินเหยียบรอยของพระอรหันต์กี่องค์กี่รูปแล้วได้ไปปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในประเทศไทยนี่โอ้ยว่าแม่นไปหลายวัดเนาะเพิ่นจัดวัดบ้านไร่หลวงปู่คูนกะดีเนาะหรือว่าวัดป่าบันตาดของหลวงตามหาบัวพระธรรมวิสุทธิมงคลของหลวงปู่มหาบัวเฮาก็ไปมาหลายหม่องทั้งไปปฏิบัติธรรมนั่งทั้งไปทำบุญบ้างหลายๆที่หลายๆทางการเดินทางของเรานั้นมันจะสิ้นสุดตรงไหนพระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกว่าถ้าเราอยากจะเข้าถึงเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานอันนี้บ่ได้ว่าเองจะเข้าสู่พระกระแสแห่งพระนิพพานได้เร็วนั้นจะลืมตื่นขึ้นมาวันหนึ่งต้องนึกถึงบารมี30ทัศน์ใหญ่เขานึกถึงไปบารมี30ทัศน์ขอทบทวนหน่อยว่าที่เราฟังมาเนี่ยบารมี30ทัศน์เราได้ปฏิบัติบารมีไหนที่ได้เคร่งครัดที่สุดใหญ่จำได้ไหมบารมีบารมี10ทัศน์หรือบารมี30ทัศน์มีอะไรมั่งเอาทบทวนเนี่ยหนึ่งทานบารมีใช่ไหมทานบารมีนี่ก็มีอยู่3ขั้นทานบารมีขั้นต้นทานอุปบารมีขั้นกลางทานปรมัตถบารมีขั้นสูงสุดเรียกว่าปรมัตถะเป็นพระสูงสุดในครั้งพุทธกาลนี่พุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะแสดงในเรื่องของทานบารมีนี่แสดงเรื่องไหนเฮาฟังเทศเฮาฟังทานได้นึกถึงทานที่เราทำไหมทานก็คือการให้เราให้อะไรมั่งอย่างน้อยวันนี้เราก็คือให้ความเสียสละแก่เราจิตตัวนี้ก็เป็นทานนะการให้ความเสียสละในการเสียสละมานั่งฟังเราได้อะไรการฟังได้ปัญญาเหมือนอย่างหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอที่ท่านได้เทศไปนะเราให้ทานแก่คนไหนมั่งเราให้ทานแก่ผู้อื่นเราให้ทานแก่เราหรือยังนึกถึงท่านให้เฮาไปนี่บารมีข้อที่1ก็คือทานบารมีพุทธเจ้าเรานั้นจะได้สำเร็จบารมีลองไปอ่านดูไปศึกษาดูว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะได้มาตรัสรู้ในโลกเนี่ยถ้าเป็นพระพุทธเจ้านับตั้งแต่องค์พระพุทธเจ้าในกัปปัจจุบันนี้มีอยู่5พระองค์นับย้อนไป28พระองค์28พระองค์นี้ก็คือพระพุทธเจ้าเรา
ได้บำเพ็ญบารมีอธิษฐานหรือได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่พระพุทธเจ้าต้นก็คือทีปังกรพระพุทธเจ้าองค์ต้นก็คือตันหังกรเมธังกรทีปังกรสรนังกรไล่มาจนถึงพระพุทธเจ้าปัจจุบันของเราก็คือพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ยพระองค์ได้บำเพ็ญบารมีแต่ละพระองค์นั้นไม่ขาดบารมี30ทัศนี่ย่ายบารมี30ทัศทบทวนในเรื่องของบารมีเนาะวันนี้ก็ให้เรื่องบารมีเราฟังหลายๆอย่างบารมีแปลว่ากำลังใจเต็มถ้าเราจะแปลว่าเต็มอะไรมันเต็มกำลังใจเราเต็มวันนี้เรามีกำลังใจมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมเรามีกำลังใจดีไหมตอนนี้เรากำลังใจเราดีไหมดีไหมกำลังใจดีไหมตอนเช้าได้กินข้าวไหมตอนเที่ยงได้กินข้าวไหมตอนเย็นนี่ล่ะตอนเย็นบางคนบอกว่ากินแล้วแต่หลวงพ่อเนี่ยบอกว่าหลวงพ่อไม่มีอาหารเย็นเนาะกำลังจะกินเอาเปรียบพระเนาะหลวงพ่อมันก็ไม่ฉันเนี่ยนะนี่เรียกว่าบารมีขั้นต้นก็คือทานบารมีทานบารมีนี่ถ้าพระเจ้า10ชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าเราบำเพ็ญบารมีก็คือพระเวสสันดรนะคาถาหัวใจพระเจ้า10ชาติเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวนะตั้งแต่พระเตเมใบองค์ที่1ใช่ไหมพระเวสสันดรทำไมท่านเอาไว้องค์สุดท้ายเพราะว่าทานบารมีนี้ใครก็แล้วแต่จะได้ไปสู่มรรคผลนิพพานได้ถ้าหากขาดทานบารมีตัวเดียวนะไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เป็นพระพุทธเจ้าถ้าหากทานบารมีไม่สมบูรณ์ก็ไม่สามารถที่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ฉะนั้นทานบารมีถึงมีความสำคัญในใหญ่เนี่ยเรียกว่าทานฉะนั้นพระพุทธเจ้าก่อนที่จะแสดงเวสสันดรชาดกตอนที่เสด็จกลับไปยังกรุงกบิลพัสดุก็ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเนาะอาตมาภาพก็มีโอกาสไปอินเดียอยู่15 ครั้งนี่ก็จะไปเรื่อยๆไปเกือบทุกปีแล้วทีนี้จะเล่าให้ฟังหนึ่งเป็นประสบการณ์ไปครั้งที่2เนาะไปครั้งที่2ก็เลยไปนั่งสมาธิแล้วก็ไปสวดมนต์อยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตอนนั้นจะเป็นประมาณที่ช่วงที่ไปนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะไปช่วงแรกๆคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้นี่เยอะมากนะคนไปทั่วสารทิศไปช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงว่างๆก็อธิษฐานจิตไปนั่งภาวนาก็เลยบำเพ็ญนึกถึงว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าขาดทานบารมีขึ้นมาเราก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าสาธุขอบารมีของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ข้าพระพุทธเจ้าได้มีโอกาสมานมัสการศรีสังเวชนียสถานนี้ถ้าหากบุญกุศลส่วนใดที่เคยบำเพ็ญมาแล้วได้ทำมาแล้วในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีขอให้พบกับเศรษฐีผู้ใจบุญให้ค้ำจุนอุปถัมภ์ด้วยเถิดนะได้นั่งสมาธิภาวนาบอกว่าไปอยู่ที่ไหนนี่อธิษฐานในใหญ่อันนี้อธิษฐานบารมีนะก็เลยตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าขอบารมีของพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าข้าพระพุทธเจ้านี่จะมีบารมีธรรมจะได้อยู่ในพระพุทธศาสนามีชีวิตก็คือเป็นพระอยู่ในพระพุทธศาสนาขอเกิดพลังทางใจขอเกิดพลังทางใจขอเกิดสิ่งที่เป็นสิ่งที่สามารถที่เป็นกำลังใจให้เกิดด้วยก็นั่งตั้งจิตอธิษฐานพอนั่งสมาธิปรากฏว่าเวิบขึ้นมาเหมือนกับหูแว่วๆได้ยินคล้ายๆกับว่ามีคนมากระซิบข้างหูในใหญ่ก็บอกว่าทำถูกแล้วลูกเอ๋ยท่านอะไรเนาะทำถูกแล้วลูกเอ๋ยแล้วก็ลืมตาขึ้นมองไปมองมา
ก็มองเห็นอันนี้ความรู้สึกนะยายอันนี้ความรู้สึกนะที่เล่าให้ฟังก็เลยมองไปที่ข้างต้นพระศรีมหาโพธิ์ออกไปจะมีสระอยู่ด้านขวามือด้านทิศตะวันออกขวามือนี้จะเป็นสระมุจรินนะแล้วก็อยู่ที่สัตตมาสถานพอดีจะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ต้นที่หนอที่เพื่อนเอาไปปลูกก็ปรากฏว่าความรู้สึกนะก็มองไปตรงนั้นเห็นว่าทำไมรอยพระบาทรอยเท้าเราก็นึกถึงรอยพระพุทธบาทที่ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทหลายๆที่ก็นึกถึงรอยพระพุทธบาทเป็นเท้ายาวเลยยาวมาแล้วก็มองดูเท้าทำไมใหญ่จังมองดูขึ้นไปข้างบนนู่นมองเห็นเป็นพระพุทธรูปอันนี้ความรู้สึกนะตอนนั่งสมาธิเห็นพระพุทธรูปยิ้มให้โอ้ยตอนนั้นนี่ปรากฏว่ากำลังใจมันมาหมดเลยเหมือนกับว่าชาร์จแบตเต็ม100%เลยโอ้ตอนนั้นนะอันนี้เล่าให้ฟังประสบการณ์ที่ไปต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าสาธุข้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าหากว่าลูกมีบุญนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าหากยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอมานมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ไปตลอดอันนั้นนะไปครั้งนั้นนะก็เลยอธิษฐานและมาครั้งต่อไปเนี่ยขอให้มีญาติโยมผู้ใจบุญได้ถวายทุนมานมัสการด้วยเถิดวะนะมึงดูใหญ่ตั้งจิตอธิษฐานจากครั้งนั้นเป็นต้นมาพอรู้ว่าจะไปอินเดียมีเจ้าภาพถวายค่าตั๋วเครื่องบินค่าทัวร์ค่าอะไรให้ตลอดนี่อันนี้เล่าให้ฟังเนาะไม่รู้ว่าเป็นบุญหรือเป็นอะไรไม่รู้โยมมาอยู่นี่เหมือนกันเนาะจากนั้นเป็นต้นมานี่ไปอินเดียนี่ไม่เคยได้ออกตังค์เองนะไปครั้งที่ล่าสุดนี้ก็ค่าทัวร์60,000 กว่าบาทนะโยมก็เป็นเจ้าภาพให้นะเข้าไปอยู่10 กว่าวันอันนี้เล่าให้ฟังเราทำบุญเราขาดอย่างหนึ่งว่าบารมีของเราเนี่ยตัวไหนไม่เต็มโดยเฉพาะอธิษฐานบารมีอธิษฐานบารมีนี่พระพุทธเจ้าเราเนี่ยก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยได้รับยาคาจากโสธิยะพราหมณ์เอาไปปูที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตั้งจิตสัจจะเนี่ยตั้งสัจจะนะสัจจะบารมีตั้งจิตอธิษฐานมาว่านับจากนี้เป็นต้นไปเราขอตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากว่าเลือดและเนื้อของเราไม่ได้เหือดแห้งไปจากร่างกายเราจะขอนั่งอยู่ตรงนี้และไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไม่ขอลุกจากที่นี้โดยเด็ดขาดเนี่ยอันนี้เรียกว่าตั้งสัจจะบารมีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยบารมี30 ทัศน์ที่เรามีเนี่ยครูบาอาจารย์หรือว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหากขาดบารมี10 ทัศน์นี้แล้วก็ทำอย่างไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จฉะนั้นบารมีให้เรานึกถึงหลวงปู่ปานหลวงปู่ฤาษีวัดท่าสุงท่านจะบอกว่าเราก่อนที่จะนอนไม่ใช่ว่าเราสวดอย่างเดียวนะให้นึกถึงว่าทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีบารมีทั้ง10 ทัศน์10 ประการเนี่ยให้เรานึกถึงทุกวันก่อนที่จะนอนยายสิ่งตัวนั้นแหละจะเป็นบันไดเป็นปัจจัยของเราให้เข้าใกล้พระนิพพานมากที่สุดใกล้ที่สุดอันนี้ครูบาอาจารย์บอกไว้เนาะเรามานั่งอยู่นี้เราได้ขันติลองทบทวนดีโยมแม่เราได้บารมีอะไรมั่งวันเนี้ยได้ครบทุกบารมีไปแม่จีได้ทุกบารมีหรือยังทานได้แล้วศีลได้แล้วเนกขัมมะคือการออกบวชมาเราได้แล้วปัญญาบารมีแล้วได้หรือยังเราฟังวันนี้เราได้อะไรมั่งได้ปัญญาได้เห็นอะไรมั่ง เนี่ยแหละเรามาสังเกตดูว่าบารมีตัวไหนเราอ่อนให้เราพยายามฝึกตัวนั้นอย่างเช่นปัญญาเกิดจากอะไรมั่งนี่หลวงพ่อท่านให้ว่าปั
ปัญญาเกิดจากการฟังใช่ไหมสุดสูสังละปะเตปัญญาการฟังดีๆย่อมเกิดปัญญาในสมัยครั้งพระเจ้าคนไม่ได้ฟังอะไรมากทำไมฟังธรรมแค่หัวข้อเดียวลูกเศรษฐีก็คือลูกเศรษฐีช่างทองแค่พระพุทธเจ้านะให้บริกรรมกรรมฐานแค่รูปผ้าเอาผ้าขาวพระพุทธเจ้าประทานผ้าขาวให้แค่เอาผ้าขาวไปรูปเท่านั้นเองแล้วบริกรรมว่าราโชหารนังราโชหารังว่าอย่างนี้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่ลองดูสิการปฏิบัติธรรมไม่ได้ทำอะไรมากนะพระพุทธเจ้าเทศเหมือนกันเทศในเรื่องของอนุปุพิกถาเนี่ยจะพูดบ่อยเนาะวันนั้นไปเทศที่ศรีรวมวงศ์ก็พูดเรื่องอนุปุพิกถาทำไมกล่าวในเรื่องของอนุปุพิกถาเพราะเป็นธรรมที่พระเจ้าแสดงมากที่สุดแล้วก็เป็นธรรมที่แสดงไปแล้วคนได้บรรลุธรรมมากที่สุดนะแต่สังเกตดูว่า45พรรษาพุทธเจ้าหลังจากที่ได้ตรัสรู้แสดงธรรมให้ยัสสะกุลบุตรพร้อมด้วยบริวารก็อนุปุพิกถา5ประการนี้พร้อมทั้งอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าจะแสดงอยู่2ธรรมอยู่2ข้อนี้เป็นหลักๆใหญ่ๆเราจะสังเกตดูเราฟังธรรมมานี่เราได้ฟังธรรมได้หลายอย่างเนาะหัวข้อธรรมะเราก็ได้ฟังไปแล้วบางทีก็ลืมก็มาทบทวนการฟังแล้วลืมมันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติถ้าเราฟังแล้วไม่ฟังไปแล้วมันไม่ลืมคล้ายๆกับสัญญาจะตรงกันข้ามเนี่ยนะโยมการฟังธรรมทำไมท่านถึงให้จำแต่ว่าการปฏิบัติธรรมทำไมท่านบอกให้ลืมนี่มันก็น่าคิดไหมปฏิบัติธรรมบอกว่าหลวงปู่ชาบอกว่าท่านสอนฝรั่งอาจารย์สุเมโธหลวงพ่อสุเมโธเป็นชาวฝรั่งเป็นลูกศิษย์ฝรั่งองค์แรกไปฟังธรรมจากหลวงปู่ชาหลวงปู่ชาจะแสดงธรรมหลวงปู่ชาเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักคำฝรั่งก็พูดไทยไม่ได้แต่ทำไมท่านถึงได้เข้าใจธรรมบรรลุธรรมนะมันก็น่าแปลกนะท่านบอกว่าการปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติเพื่อที่จะให้ปล่อยวางฉะนั้นท่านจะบอกว่าทุกมีเพราะยึดทุกยืดเพราะอยากทุกมากเพราะพลอยทุกน้อยเพราะหยุดทุกหลุดเพราะปล่อยนี่ธรรมะของหลวงปู่ชาท่านให้ไว้นะหาคติธรรมข้อท่านให้ว่าทุกมีเพราะเรายึดมันทุกมันมีเยอะๆเลยนะเพราะเรายึดติดอะไรมั่งยึดติดในบ้านยึดติดในว่าตรงนี้เป็นของเรานี่ที่หลวงพ่อบอกว่าตัวกูของกูฝรั่งเขาเรียกว่า ID ego ตัวนี้แหละ ego แปลว่าตัวของกูID ego เนี่ยตัวสำคัญตัว ego นี่แหละตัวกูของกูเนี่ยนะฝรั่งเขาเรียกว่า ego นะไม่ใช่เป็นเรื่องของคำหยาบนะ ego ที่แปลว่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยท่านแปลว่าตัวกูของกูตัวฉันของฉันนี่แหละอะไรก็เป็นตัวกูของกูให้ทิ้งของกูออกไปหลวงพ่อจะถามว่าสุเมโธนึกถึงบ้านไหมคิดถึงมันอยากสึกจะกลับไปบ้านมันบอกว่าแล้วบ้านมันเป็นทุกข์ไหมอะไรเป็นทุกข์ไหมท่านก็ถามไปมันไม่เป็นทุกข์มันก็อยู่ของมันนั่นแหละเนี่ยท่านฟังแค่นี้ท่านก็เข้าใจนะแล้วเราฟังมานี่หลวงพ่อท่านก็ถามเนาะฟังไปนี่ฟังไปฟังมาฟังไปฟังแล้วฟังอีกฟังจากนี้ไปถึงสว่างโอ้ถ้าฟังนั่งอยู่นี่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดมั้งเนี่ยเราใหญ่พอไปถึงสว่างโนหันหน้าหันหลังหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังนะทำไมถึงเราถึงต้องฟังอาจารย์พระครูดมท่านมีโครงการโดยเฉพาะอาจารย์นิรุตเนี่ยถ้าพระครูนี่เราจะจำกันยากเนาะอาจารย์สมบัติอาจารย์นิรุตเนี่ยท่านจัดศูนย์ปฏิบัติธรรมขึ้นมาพูดก่อนเนาะเมื่อก่อนนี้อาตมาภาพนี่เป็นพระสายการศึกษาเป็นพระนักศึกษาเมื่อก่อนเรียนย่ายเป็นคนจังหวัดเลยแต่ว่าออกจากจังหวัดเลยไปตั้งแต่ปี 2534 ไปอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นไปเรียนอยู่นู่นแหละไปเป็นพระนักศึกษาไปเรียนฝ่ายวิชาการไปเรียนก็เรียนเอาจนทั้งหมดทั้งฝ่ายโลกทั้งฝ่ายธรรม
ตั้งใจว่าจะเอาประโยค9แต่ว่าไม่ถึงใหญ่ก็เลยหันเข็มเอาเมื่อก่อนนี้เราก็ไม่ได้เป็นพระจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ไปคุยกับเขาไปคุยกับครูทั้งนอกเป็นพระไปอบรมเนี่ยมันอย่างท่านอบรมเมื่อก่อนนี้ไปเป็นพระไปเข้าค่ายอบรมค่ายพุทธบุตรค่ายคุณธรรมตามโรงเรียนไปขออบรมหางบไปเองบางทีโรงเรียนเขาไม่มีหางบไปวิทยากรก็เอาคณะที่ไปสอนไปอบรมเด็กเข้าค่ายคุณธรรม3 วัน 4 คืนบางทีก็2 คืน 3 วันไปเข้าค่ายไปอบรมเด็กบางทีเด็กเป็นพันในห้องประชุมนี่เป็นพันเป็น 2,000แต่ละโรงเรียนเมื่อก่อนก็อบรมอย่างนี้ต่อมาก็พอพูดไว้ก่อนว่าครูบาอาจารย์ของผมก็อัตมาภาพนี้ก็ส่วนมากก็เป็นตั้งแต่พระอุปชามาก็เป็นพระกรรมฐานพอเล่าตัวนี้ให้ฟังนิดหนึ่งเนาะจะได้ไม่ง่วงเนาะยายเนาะพอดีครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นพระกรรมฐานอย่างเช่นพระอุปชาท่านก็เป็นพระกรรมฐานตั้งแต่บวชมาท่านก็พาไปนู้นพอบวชพรรษาแล้วคิดว่านะจะบวชแค่บวชปี2533ใหญ่จากนู้นมาถึงนี้ก็36 ปี36 พรรษา37นี่ก็จะเข้าแล้วเท่าแล้วนะหันหน้าหันหลังกลับไปกลับมาแล้วเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วโอ้เข้าใจหลายๆอย่างผู้เฒ่าวิ่นเคยวันหนึ่งกุฏิหมุนใหญ่มันหมุนมันหมุนมันหมุนโอ้ไปได้ไปนอนโรงพยาบาลลูกศิษย์เป็นจับพาไปโรงพยาบาลพอมันหมุนความดันมันลดนี่มันจะวูบอยู่ดีจะวูบเข้าไปนอนโรงพยาบาลอยู่3 วันหมดเงินไป30,000 กว่ายายใครอยู่มีประกันเข้าใจให้เนี่ยที่ทำไมถึงเล่าให้ฟังตัวนี้เพราะว่าหลวงพ่ออุปชาท่านก็เป็นพระกรรมฐานไปอยู่กับอาจารย์หลวงพ่อพอบวชแล้วบอกว่าจะตั้งใจว่าจะเอาแค่3 เดือนพอ3 เดือนก็พ่อออกพรรษาแล้วก็สิขอลาสิกหลวงพ่อเพราะว่ามีผู้สาวอยู่เด้แต่ก่อนนะยายบอกให้ฟังเนาะเปิดอกจังหน่อยเนาะพานุ่มเอามีอยู่ตัวเนาะกสิผู้ไข่อยู่เนาะกสิมีผู้สาวในต่อก็ตั้งใจว่าอย่างนั้น พระหนุ่มเนี่ยน้อยนะเล่าให้ฟังนี่พระบวชใหม่ก็มีจะคิดอย่างนั้นจนเปลี่ยนความคิดหลวงพ่อพาไปกรรมฐานพอจบแล้วโอ้ยพอออกพรรษาเราก็ตั้งใจว่าเราก็เตรียมไว้แล้วเด้แต่ว่าเสียมีอย่างเดียวก็คือบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าบ่ได้บอกให้โยมแม่เอาเสื้อผ้าไปแต่ว่าตั้งใจว่าเขาสิศึกหลวงพ่อเพิ่นก็เลยว่ามอมมันตันว่า85ไปปฏิบัติธรรมพะนะหลวงพ่อว่าเอาไปก็ไปนะเอาบวชเทียนหนึ่งเนี่ยก็ไปปฏิบัติธรรมมันได้บุญหลายเด้ก่อนที่ศึกอีหลีกับไปปฏิบัติธรรมก่อนหลวงพ่อก็พาไปเข้าปริวาสมั่งไปปฏิบัติธรรมหลายๆที่นู่นพาลงไปพุทธมณฑลป่ะนะไปอบรมพระวิปัสสนาจารย์อยู่พุทธมณฑล25 วันใหญ่ไปย่างขวาย่างน้อซ้ายย่างน้ออยู่นั่นน้ออยู่นั่นอยู่25 วันไปอยู่พุทธมณฑลปฏิบัติพอไปอยู่ตรงนู้นที่นี่เราได้ฟังเทศฟังธรรมจากครูบาอาจารย์เป็นมหาปริญญาไปเทศเป็นโอ้ยเพิ่นเว้าน้ำไหลไฟใหม่นะพูดเดี๋ยวชานพูดบาลีอะไรชัดเจนเทศออกมาบาลีทำไมฟังแล้วดูทำไมน่าสนใจอย่างก็เลยว่าตั้งจิตว่าถ้าเราได้เป็นมหามันอย่างเพิ่นคือสิดีเนาะวะนะเปลี่ยนความคิดเด้จากนั้นกลับมาก็เลยว่าจะหาที่เรียนอยากเป็นมหาบ้านะพ่อแม่ของเราก็เป็นคนยากจนเนาะมาเป็นคนลำบากอยู่ได้ยายทำไร่ทำนาได้กว่าจะมาบวชเป็นพระเด้ไม่ได้บวชเป็นเนนโอกาสมาเรียนแต่ก่อนนี่อยากจะเรียนแต่ไม่มีโอกาสเรียนพอดีมาก็เลยเรามีโอกาสเป็นพระเราหาเรียนดีกว่าแต่พ่อแม่ก็จะไม่มีทุนจะส่งเสียเรียนตั้งแต่เรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจบมายายไม่เคยใช้เงินทางบ้านแม้แต่บาทเดียว
บ่เคยมารบกวนพ่อแม่อยู่ทั้งบ้านเลยเพราะว่ารู้จักว่าเพิ่นก็บ่มีเรียนปริญญาเอกนี่ค่าเทอมเทอมละแสนกว่านะปีละแสนกว่าเนี่ยเกือบ200,000นะก็หาทุนเอาเองอาศัยจังได๋ไปสวดมนต์เนี่ยโดยเฉพาะผ้าที่เราอยู่เนี่ยถ้าตราบใดเราไม่ขาดกิจวัตรย่ายตั้งแต่บวชมาหลวงพ่อเพิ่นจะบอกว่าอย่าขาดกิจวัตรอย่าขาดสวดมนต์เด้อสิบ่อึดบ่อยากมันนะแม่นเนี่ยพระเนนอยู่ที่วัดเหมือนกันบอกว่าเนนเนี่ยเนนไปอยู่ด้วยนี่เวลาทำวัดเนี่ยปวดฉี่ปวดเยี่ยวหลดย่ายคือกันหมดเด็กหน่อยนะคือกันเบิดถามว่าเนนไปเรียนหนังสือไหมวันนี้มานะวันนี้ระหว่างเรียนหนังสือกลับไปเทปูนเอาไงเทปูนครับหลดเนี่ยย่ายมานี่สิหาปูเปลี่ยนมาหาเนี่ยโอ้ยอาตมาก็สอนบาลีนะสอนบาลีเนนนะโอ้บาลีมันได้ยากต้องอาศัยท่องจำอาศัยท่องจำได้หมดโอ้ยพระอาจารย์นี่ถ้าหาบอกว่าสมองเนี่ยเรียนบาลีเนี่ยเรียนบาลีเนี่ยหนังสืออยู่30เล่มเนี่ยหนังสือเล่นแปลธรรมบททีละ18เล่มหนังสือมาวางไว้ข้างหน้าเนี่ยอ่านทุกเล่มดูปีแปลแล้วแปลอีกตื่นตี3แปลทั้งคืนแปลทั้งวันแปลทั้งบทแปลกลับไปแล้วกลับมาอีกธรรมบท8ภาคเนี่ยว่าโอ้ยเบิ่งจงว่ามันจำได้ทุกหน้าย่ายตอนเรียนอยู่นะว่าจำได้ทุกหน้าเลยจำได้ทุกหน้าทุกตัวสอนตรงที่ไหนจะออกข้อสอบมาแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้เรียนเข้มอย่างนั้นโอ้ยเอาจริงๆเมื่อก่อนนะนี่ก็ต่อสู้มาเรื่อยๆนะนี่ลูกเนนที่สอบได้ที่อาจารย์นิรุตท่านส่งไปเรียนเนี่ยลูกหลานของเราถ้าไปเนี่ยโลกกว้างบอกว่าให้ออกจากบ้านไปเราไปเรียนหนังสือไปศึกษาจะเล็กโลกกว้างจะไปเห็นผู้ที่เห็นเขามีความขยันหมั่นเพียรในการมีการแข่งขันกันไปอยู่สำนักที่เขาแข่งขันกันตอนไปอยู่นี่ก็ลำบากนะย่ายบอกเล่าให้ลูกศิษย์ฟังตอนอาจารย์มาเรียนเนี่ยโอ้ยเป็นพระมาเรียนอยู่กุฏิหลวงพ่อก็ให้อยู่กุฏิหัวเด้ถ้าฝนตกนี่หลังคามันรั่วใหญ่นอนไม่ได้เลยต้องเอากระป๋องเอากระกุมาตรงเด้ผู้อื่นไปอยู่กุฏิได้อยู่กุฏิบ่หัวเฮาน่ะหลวงพ่อให้ไปอยู่กุฏิหัวแม่กุฏินี่คือโยมเอากุฏิเอาบ้านเก่าไปถวายทีนี้หลังคามันเป็นสังกะสีมันเป็นป้องนะแม่เวลาฝนตกมาเฮามานั่งแปลหนังสือไปเสียงฝนได้ไหมฝนมันหัวมันหยดใส่กับป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้งเขากับฟังมันมวนดีนะเขากับแปลธรรมบทไปอยู่อย่างนั้นใหญ่กุฏิก็เอาสังกะสีแอมเดียวบ่คือหมู่เด้ไปอยู่นะบอกว่าอาจารย์โอ้ลำบากเมื่อก่อนเดินทางจากบ้านฝางต้องไปเรียนตอนไปเรียนปริญญาตรีเนี่ยเดินบางวันไม่มีเงินก็เดินจากบกสไปมหาวิทยาลัยนี่เกือบ10 กิโลย่ายเงินค่ารถบ่พอเมื่อก่อนนะถ้าวันไหนไม่มีเงินค่ารถก็เดินอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือต่อสู้พอสมควรก่อนที่พอไปอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็เลยได้มีโอกาสไปร่วมเดินธุดงค์ก็เป็นพระสายการศึกษาเนาะอยู่แต่ในน้องอยู่กับคอมพิวเตอร์เมื่อก่อนนี้ประกอบเองซ่อมเองสอนเองไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วซ่อมเองประกอบเองลงโปรแกรมเองทำอะไรเองหมดซ่อมเองเสียก็ซ่อมเองเมื่อก่อนนะทำเองแล้วก็สอนลูกศิษย์สอนซ่อมสอนอะไรนะต่อมาก็หลังจากที่เรียนจบแล้วชีวิตเปลี่ยนก็เลยมีความคิดว่าอยู่ตรงนั้นน่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราก็เป็นพระกรรมฐานอาจารย์ไม่ก่อออกตัวเนาะครูบาอาจารย์นี่ก็หลวงปู่ขันตีนี่ก็เป็นอาจารย์สายพระกรรมฐานทั้งนั้นเลยเป็นครูบาอาจารย์ไปเวลาไปหาท่านนี่ท่านจะสอนกรรมฐานท่านจะบอกงี้ช่วงหนึ่งจะไม่เทศเลยโยมเพราะว่าท่านจะบอกว่าพระเทศมีเยอะแล้วแต่พระปฏิบัติมีน้อยนะหลวงพ่อเพิ่นบอกหลวงปู่ขันตีนะให้ปฏิบัติเยอะๆเด้อนะเพิ่นว่าโอ้ยตั้งแต่บวชมานี่ตอนเวลาไปนี่จะไปส่องกระจกก็ไม่ได้เด้
หลวงพ่อเพิ่นจะบอกว่าพาเนียนซุมือนี่วันฟันข้อมันนะยกมือขึ้นมาไม่แต่โทรศัพท์ไปก็เสียเงินจ่ายเงินเป็นอย่างนั้นเนนที่มาอยู่อาตมาอยู่ที่ลาดขอเนี่ยมา3 เนนยึดโทรศัพท์ปื้อเดียวสิเป็นสิตายโยมโอ้ยปานกดว่าบ่ได้กินข้าวนี่ยังว่าพ่อไข่นะบ่มีโทรศัพท์ใส่เดี๋ยวโอ้ยสิเป็นสิตายกัน เด็กทุกวันเป็นอย่างนั้นอันนี้เล่าย้อนขึ้นมาเนาะที่ได้กลับมาอยู่ที่นี่ทำไมถึงเอาสิ่งละอ่านพันละน้อยเล่าให้ฟังประสบการณ์ในการไปอินเดียนี่ไปว่าแม่นไปขัดอยู่พอสมควรยายจนถึงขนาดว่ากับหลวงพ่อพ่อครูสมโภทานเขตคณารักษ์เนี่ยอดีตเจ้าคณะอำเภอชุมแพถ้าไปที่อำเภอชุมแพพระธาตุหลวงอยู่ที่โน่นหันโยมแม่ผู้ใดไปทั้งนั้นพระธาตุหลวงชุมแพนะแต่ก่อนยังไม่เป็นพระธาตุนี่ไปนั่งสวดมนต์อธิษฐานด้วยกันที่ใต้ต้นโพนี่ไปทั้งสวดมนต์ด้วยกันนะกับหลวงพ่อไปนั่งสวดมนต์ด้วยกันท่าอธิษฐานเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีวี่แววที่จะสร้างพระธาตุแต่ไปอธิษฐานเมื่อก่อนรักกันมากไปอินเดียไปอะไรด้วยกันเนี่ยไปอินเดียด้วยกันนะที่วัดพระธาตุหลวงชุมแพที่เดี๋ยวนะท่านมรณภาพเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเล่าให้ฟังมันอย่างนี้ของท่านเนี่ยเรียกว่ามันเป็นกรรมเป็นกรรมหนึ่งอาตมานี่ก็ถึงอย่างนี้นี่ก็รอดตายเหมือนกันนะโยมรถบัสพาคว่ำนึกว่าจะตายเนี่ยอยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนั่งรถทัวร์มาจากจังหวัดเชียงใหม่จะกลับมาที่จังหวัดขอนแก่นนะนั่งรถทัวร์มาถึงกิโลเมตรที่40อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะรถบัสคว่ำใหญ่อย่างเงี้ยวิ่งมาดีๆรถบัสคว่ำทั้งคันเลยลูกศิษย์ลูกหาที่ไปด้วยนี่ก็กระจกบาดอะไรบางรูปนี้ปากฉีกเลยต้องส่งเข้าโรงพยาบาลหัวตั้งข้างแตกกันอันนี้ก็ผ่านมาหลายๆอย่างเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่เล่าให้ฟังเหมือนอย่างท่านอาจารย์นิรุตเหมือนกันท่านที่เกิดขึ้นนะมันเป็นสิ่งตัวนี้เรียกว่าเป็นกรรมจริงๆนะที่เกิดขึ้นท่านเล่าให้ฟังตอนนั้นก็คือว่าได้ตกลงกันไว้โยมถวายที่อยู่ที่รัฐเชนไนรัฐทมินนาดูที่จังหวัดเชนไนจังหวัดพรเชนเดรีแล้วก็ตรงที่อินเดียใต้เรียกว่ารัฐทมินนาดูของอินเดียนี่เป็นรัฐที่อยู่ใต้สุดของประเทศอินเดียยังไม่ค่อยมีคนไทยไปอยู่โยมเขาถวายที่ดินไว้8ที่ว่าจะไปสร้างวัดกันแล้วก็จะไปจำพรรษาอยู่ที่อินเดียไปสร้างไว้2 วัดแล้ววัดหนึ่งชื่อว่าวัดการจีปุรัมอยู่ในเชนไนเขาจะมีเมืองหลวงของเชนไนนี่ไปสร้างไว้โยมอรชูที่เป็นชาวอินเดียเป็นเขาดูแลอยู่นั่นเขาก็มาอยู่เรื่อยๆที่คนอินเดียนี่เขาเห็นพระเราไปคนลุกใหญ่ลงเครื่องบินไปเขาให้ความเคารพมากเรียกว่าเขาเป็นพราหมณ์เป็นฮินดูมาก่อนแล้วหันมานับถือพุทธศาสนาเดี๋ยวนี้นี่เขาจะเอาที่เนี่ยถวายแล้วก็สร้างวัดเขาจะอุปถัมภ์บำรุงเลยเวลาเราไปอยู่เนี่ยเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะดูแลอยู่ตลอดเขาศรัทธามากเดินลงเครื่องบินไปเนี่ยเขากราบลงเท้าเลยเอามือแตะธรรมเนียมของคนอินเดียคือขั้นเขาเอามือมาแตะเท้าผู้อื่นเนี่ยมาแตะหัวเนี่ยคือให้ความเคารพอย่างสูงสุดนะเหมือนอย่างพ่อแม่คนอินเดียเขาจะเป็นอย่างนั้นนะพอไปอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังตั้งใจไว้ว่าจะไปสร้างวัดแล้วก็จะไปจำพรรษาอยู่ก็เลยมาเกิดเหตุท่านก็ประสบอุบัติเหตุเนนทุกวันท่านก็เดินทางไปที่จังหวัดน่านเพื่อที่จะไปเอารูปปั้นเทวรูปมาไว้ที่เจดีย์ท่านกำลังสร้างพระธาตุทีนี้วันดีคืนดีวันนั้นเนี่ยจากที่เคยให้โชเฟอร์คนขับรถประจำเนี่ยไม่เกิดเหตุไม่เกิดอะไรเนี่ยขับรถให้พาไปพามาตลอดแต่วันนั้นปรากฏว่าให้ลูกเนนที่อุปถากเนี่ยสึกไปเป็นโยมเพิ่งหัดขับรถไปบอกให้เด็กที่เพิ่งหัดขับรถให้วันที่เกิดอุบัติเหตุวันที่12 สิงหาวันแม่เลย
ไปประชุมอยู่กรุงเทพพอพูดมาเนี่ยยังไม่เชื่อกันเลยว่าเกิดขึ้นโอ้อันนี้ก็คือมีโครงการใหญ่มากโยมอินเดียเขาให้ความเคารพมากตั้งใจว่าจะไปสร้างวัดอยู่นู้น8 ที่ใหญ่ถ้าไม่เกิดเรื่องก่อนนี้ก็น่าจะมีวัดหลายที่อยู่ในอินเดียอยู่อันนี้ท่านก็ประสบอุบัติเหตุก็มรณภาพจากนั้นมาก็โครงการหลายๆอย่างก็เลยชะลอระงับไปอันนี้เรื่องอินเดียเล่าให้ฟังใหญ่ไปอินเดียใต้สุดไปถึงอินเดียเหนือสุดอินเดียเหนือสุดก็คือไปที่นู้นหนาวเป็นน้ำแข็งใหญ่นะก็คืออินเดียตรงที่ติดปากีสถานไม่รู้จักไปจังใดนี่ก็โยมชวนไปโยมแม่ที่ให้ความอุปถัมภ์นี่แหละมันก็พาไปนู้นไปถึงที่อินเดียเหนือแล้วก็เป็นอันว่าไปอินเดียมานี่เหมือนกับไปบ้านเฮาหน่อยไหมมันคุ้นเคยไปนะปรากฏว่าลงเครื่องไปเนี่ยมันรู้จักหมดเลยว่าจะไปเข้าห้องน้ำตรงไหนเวลาไปอินเดียเนี่ยไปจนถึงก่อนที่ล่าสุดนี้ก็ไปที่ถ้ำอาชันตาไอโรลามันน่าอัศจรรย์ว่าเขาสร้างยังไงเขาไปสร้างไงเจาะภูเขาลงไปบนลูกเจาะลงไปแล้วก็ไปสร้างวัดอยู่ทางใต้เนี่ยไม่ใช่สร้างน้อยๆนะแล้วก็แกะสลักเขาสร้างวัดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์แล้วสำคัญตรงที่ว่าหลังจากที่สร้างตัวนี้เสร็จนะพุทธศาสนาหมดไปจากประเทศอินเดียคนอินเดียเนี่ยลืมพุทธศาสนาไป700 ปีโยมคิดดูว่า700 ปีเพราะว่าเกิดเหตุตั้งแต่กษัตริย์ขึ้นมาปกครองเป็นชาวมุสลิมขึ้นมาปกครองแล้วทีนี้มหาวิทยาลัยมรันทาถูกเผาคัมภีร์ต่างๆโดนเผาพระที่อยู่ตรงนั้นหนีไม่ทันก็โดนฆ่าตายนะพระที่อยู่ในประเทศอินเดียตอนนั้นก็คือแทบไม่มีเลยคนอินเดียไม่รู้จักพุทธศาสนาจนได้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาจนช่วงหลังๆมานี่แหละอันนี้เราประวัติให้ฟังมาตอนนี้ทีนี้พอมาถึงตัวนี้มาฟังเทศก็นึกถึงการฟังเทศเนี่ยเราได้ปัญญามีโยมคนหนึ่งบอกฟังเนาะมีโยมคนหนึ่งชื่อว่าคุณหญิงโตเคยได้ยินบ่ นิทานเรื่องเดียวกัน คุณนายโตเนี่ยคุณหญิงโตเนี่ยเพื่อนไปฟังเทศเพื่อนไปฟังธรรมเสร็จหลังจากหลวงพ่อเสร็จเทศเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อก็ให้พรพอหลวงพ่อให้พรฟังแล้วก็ฟังอีกเนาะหลวงพ่อท่านก็เลยให้พรท่านก็ว่าเป็นยถานี่แหละบอกว่ายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังหลวงพ่อก็ให้พรนะยะถาเอวะเมวะอิโตทินังนะพอมาถึงในคนนายโตได้ยินเขาว่าอิโตในห้องขึ้นยามาเสียงหลงเลยเนี่ยท่านว่านะหยุดหลวงพ่อว่าอย่างนี้ไม่ได้นะมานะจะมาว่าอีฉันว่าอีโตได้ไงคนยิงโตฟังได้ใหญ่จะมาว่าอีโตไงฉันเป็นคุณหญิงนะไม่ใช่อีโตหลวงพ่อก็เลยว่าคุณนายโตนี่ไม่เข้าใจอะไรนะคำว่าอีโตที่นางเป็นภาษาบาลีทีนี้หลวงพ่อก็เลยบอกว่าถ้างั้นเอาใหม่นะหลวงพ่อก็ไม่อยากขัดใจโยมเนาะไม่อยากโยมมานั่งนี่ย่านบ่ถวายการเทศน์ไหนหลวงพ่อท่านก็เลยถ้างั้นก็โยมคุณนายคุณหญิงเดี๋ยวว่าใหม่นะตั้งใจรับพรหลวงพ่อก็ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะคุณหญิงโตทินังนะสาธุนะคนหญิงโตเพราะเข้าใจเพราะว่าคนหญิงโตดีใจนั่งถวายกันเทศจากถวายกันเทศ 5,000 เป็น 11,000เนี่ยท่านนั่งอยู่นี่ก็สิคืออยู่ได้เนาะนี่เรียกว่าฟังแต่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจในธรรมฟังอยู่แต่ว่าปรากฏว่าไม่ได้ปัญญาที่เกิดขึ้นหลวงพ่อเพิ่นก็เฉลียวเนี่ยเนาะเนี่ยก็เหมือนกันการฟังธรรมนี่ต่างคนต่างฟังต่างคนต่างได้บางทีนี่เราไปเหมือนกัน
คนสมัยก่อนในครั้งพุทธกาลทำไมคนฟังธรรมจากพุทธเจ้าใต้พระบาทบางคนเนี่ยเดินตามพุทธเจ้าฟังธรรมจากพุทธเจ้าทำไมไม่ได้บรรลุธรรมก็มีเด้ไม่ใช่ว่าจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทุกคนฟังธรรมจากพุทธเจ้าบางคนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์บางคนก็ไม่ได้เป็นนี่ก็ต่างกันนะเพราะว่าอะไรเพราะปัญญาของเรานี่ต่างกันฉะนั้นที่มานั่งอยู่เนี่ยบางคนมีปัญญาสั่งสมบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติมากสามารถฟังธรรมนิดหน่อยก็เข้าใจจำได้แต่บางคนอาศัยฟังเรื่อยๆฟังเรื่อยๆอาศัยฟังสั่งสมเรื่อยๆฟังธรรมเหมือนกันเหมือนอย่างอาจารย์พระครูอุดมท่านมีแนวทางที่จะฟังธรรมซอดแจ้งถ้าฟังไปแล้วง่วงก็หลับมันเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติเราฟังเนี่ยโดยเฉพาะนั่งนี่โยมแม่หลายๆคนอยู่ทางนู้นนะบ่ลุกไปยังว่าอยู่พระเพิ่นเปลี่ยนกันตั้ง3 ธรรมาสเลยยังบ่ท่านได้ลุกไปใส่มาใส่เก่งแค่ยังว่าอยู่อาตมายังมาว่าโยมเก่งเนี่ยเก่งกว่าหลวงพ่ออีกเดี๋ยวบางทีหลวงพ่อยังไปเข้าห้องน้ำตั้งหลายเที่ยวเลยโยมนี่เนี่ยสุดยอดจริงๆในการนั่งบอกว่าโยมที่มีความอดทนมากที่สุดก็คือโยมผู้หญิงเนี่ยโยมแม่เนี่ยลองคิดดูตั้งท้องมาโน่มีลูกมีเต่ามันยากปานใดเนาะอุ้มลูกอุ้มท้องมาโอ้ยมาอยู่ดิอดทนอดกันอาตมายังเมื่อก่อนพอไปฟังธรรมที่ครูบาอาจารย์เทศเรื่องพระคุณของแม่บวชเป็นพระใหม่ๆเนี่ยไปเนี่ยนั่งร้องไห้น้ำตาไหลลองทดสอบดูว่าแม่อุ้มท้องหน่อยเฮาอยู่ในท้องของแม่มันหนักปานใดนะเอาบักแตงโมหน่อยใหญ่เอาบักแตงโมนะลองมามัดลองดูบักแตงโมก็หน่วยบ่ใหญ่ปานใดดอกเฮาลองมามัดในท้องย่างไปย่างมาเหมือนอย่างอาจารย์พระครูโดมมันว่าเนี่ยผมก็ลองเอาแตงโมมามัดสูตรเดียวกันคล้ายๆกันก็มามัดท้องแล้วก็เดินไปเวลาจะนั่งปุ้ยมันคือลำบากมานึกถึงเนี่ยน้ำตาไหลนึกถึงว่าโอ้เราอยู่ในท้องแม่มันทรมานตัวเนาะมันบ่แม่นง่ายๆเนาะจะนอนจะนั่งจะเนี่ยโอ้โหถึงว่า เกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นนึกว่าลำบากคนอินเดียเนี่ยยิ่งกว่าเราอีกไม่มีอิสระในการเป็นอยู่นะถ้าแต่งงานไปอยู่กับครอบครัวสามีแล้วจะต้องดูแลคนในตระกูลในครอบครัวของสามีทุกคนนะบอกยังไงว่ารับใส่บัดตระกูลเลยเหมือนกันคนอินเดียเหมือนกันนะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเมื่อก่อนแสดงธรรมเมื่อแสดงธรรมแล้วพระองค์ทำไมถึงตัดแสดงในอนุปุพพิกถาในข้อที่ว่าด้วยอาทีนวกถาก็คือโทษของการอยู่ครองเรือนว่าการอยู่ครองเรือนมันมีโทษยังไงนี่หลวงพ่อท่านเทศบอกว่าเป็นยังได้พระใหม่เพิ่นก็บ่อยู่แล้วเนาะอยากซึกอยู่บ่นะเพิ่นว่านะขั้นมาถามอาจารย์พระครูอุดมท่านบอกว่าโยมเคยมาถามนะอาจารย์นะเคยอยากซึกบ่นะมีโยมไปถามหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นหลวงพ่อนะหลวงพ่อเนี่ยเคยอยากซึกบ่นะหลวงพ่อเป็นกระตอบเลยนะห่วยบางทีมันก็คิดอยู่ได้ล่ะว่าหลวงพ่อก็ได้ ก็เลยโยมมาถามอาตมาว่าอาจารย์คิดอยากศึกบ่แต่ว่าคิดเนี่ยมันคิดอยู่แต่ว่าการศึกเนี่ยมันคือสิเป็นไปได้ยากพอเรามาดูนะโอ้ยเฮาสิไปเป็นหยังล่ะต่อไปก็จะไปมีครอบครัวเฒ่าบัดนี้เพิ่นสิเอาเนาะยายคิดไปคิดมาโอ้มันเฒ่าแล้วบางทีนี่ก็มาเนี่ยปวดแขวบางทีนี่ก็มานั่งอยู่ทั้งปวดฟันอะไรมั่งโอ้ลุกว่ามันบ่คือดอกว่าซั่นน่ะเข้าไปในมานั่งคิดบวกลบคูณหารบางคนบอกว่าไม่มีทางไปที่จริงแล้วเลยตั้งจิตว่าอันนี้ก็บ่ได้ว่าเด้พญามารมันมีหลายน้อยใหญ่เนาะโอ้ยบ่ได้ว่าอันกระทบผู้ใดแต่หลวงพ่อจังหวัดก็ยังไปเดี๋ยวเนาะบางเทีเนาะมันไม่แน่สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวพญามารเขาสิมาบ่ว่าดอกว่าสิบ่สึกซะดอกก็เลยว่าก็เลยบอกว่าอาตมาก็เลยบอกว่าถ้าโยมเห็นอยู่เนี่ยยังนุ่งสบงของจีวรอย่างนี้ก็คือบ่สึกซะดอกคันเห็นใส่เสียผ้ามันได้ก็คือสึกซะดอกว่าอย่างนี้ก็
ก็เลยตอบแค่เท่านี้แหละ นายโยมว่าก่อนเป็นพระหนุ่มนี่ก็โอ้มันก็ทำใจยากนะโดยเฉพาะเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกมาพ่อตรงๆโยมแม่ว่าให้ฟังนี่บอกว่าขายยาของเนี่ยโอ้ตอนนั้นเกือบบ่ผ่านขึ้นกันเพิ่นเอาลูกสาวมาล่อแม่โมหลายองค์ไปอาดลาดเลยไปจนถึงเดี๋ยวนี้เฮาก็มานั่งคิดอยู่นะเหมือนธรรมดาเด้เนาะสิ่งพยามารก็เลยว่าช่างมันเถอะนะพอมาอยู่จุดนี้แล้วก็เราก็เฒ่าก็แก่มาแล้วก็เลยบอกว่าก็ขอให้สาธุทอนบุญบวชยังมีก็ขอให้อยู่จังซี่ซั่นดอกก็เลยว่าผู้สิเป็นครูข้องครูหยังก็จะเกิดสะเถาะไปนะตั้งคนตั้งไปสะเถาะไปเสียระยะเนาะนะอันนี้เราให้ฟังสิ่งที่เราทำเนี่ยที่การประพฤติปฏิบัติธรรมมาอยู่ตรงเนี้ยมันไม่เสียเปล่าประโยชน์พุทธเจ้าบอกว่าตราบใดที่เรายังประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันไม่เสียเปล่าตราบใดที่ยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมที่ปฏิบัติอยู่โลกนั้นจะไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์เฮาคือกันตราบใดที่เรายังมีการฟังธรรมมีการปฏิบัติธรรมอยู่เป็นเนืองนิดนี่เราก็วันหนึ่งเราก็จะถึงเหมือนกับพระพุทธเจ้าตรัสว่าตถาคตใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมีมา4 อสงไขยกับอีกกำไร100,000 กับเนี่ยกว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เวลาน้อยเนี่ยเฮ้าเนี่ยปรารถนาอยากเป็นสาวิกาภูมิเป็นสาวกภูมิเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสาวกสาวิกาแปลว่าผู้รับโอวาทผู้รับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเราปรารถนาจะเป็นสาวกเป็นสาวิกาสาวกก็คือผู้ชายสาวิกาคือผู้หญิงในครั้งพุทธกาลก็คือถ้าบวชเป็นสาวกพุทธสาวกก็คือบวชเป็นพระภิกษุถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นภิกษุณีนะทุกวันนี้ไม่มีภิกษุณีมีแต่แม่ชีแต่ว่ามีหลายสำนักอยู่เด้มีภิกษุณีมาอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นความเข้าใจแต่ในทางคณะสงฆ์ไทยนี้ไม่ยอมรับในเรื่องของภิกษุณีในประเทศไทยคำว่าไม่ยอมรับก็คือไม่ขึ้นในกฎมหาเถรสมาคมไม่รับรองให้เจ้าจะบวชมากเจ้าก็ไปตั้งสำนักแต่ว่าไม่รองรับไม่รับรองว่าเจ้าเนี่ยเป็นภิกษุณีเพราะว่าตามความเชื่อของไม่ใช่ความเชื่อตามหลักคำสอนของในทางพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทก็คือโอวาทตามพระเถระดั้งเดิมของเราเนี่ยคือภิกษุณีหมดไปตั้งแต่พศ500พศ500ก็คือหลังจากพระเจ้าอโศกมหาราชขึ้นครองราชย์หมดไปตอนนั้นเนี่ยภิกษุณีหลังจากนั้นก็คือจะเกิดเนี่ยการฆ่าล้างภิกษุณีการฆ่าล้างพระภิกษุเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าถึงตรัสไปว่าภิกษุณีเนี่ยก่อนที่จะบวชพระนางประชาบดีโคตมีเป็นภิกษุณีเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์บอกว่าอานนท์ภิกษุณีนี้จะอยู่ได้แค่500 ปีเท่านั้นนะอันนี้ก็เลยทางฝ่ายพุทธมหาเรียกว่านิกายเถรวาทนิกายเรามันอย่างในประเทศไทยเนี่ยก็เลยถือเอาคติหรือถือเอาตอนนั้นบอกว่าภิกษุณีเนี่ยหมดไปตั้งแต่500 ปีที่แล้วนะหลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานไปนะก็เลยไม่ยอมรับอันนี้การบวชเมื่อย้อนกลับมาเนี่ยเราบวชอยู่ตรงนี้คำว่าบวชกายและบวชใจบวชใจก็คือเราละสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในละตรงไหนมั่งละที่มันเป็นกิเลสที่มันเกิดขึ้นนี่ก็คือการละท่านนึกบอกว่าถึงบวชด้วยกายแต่ใจยังไม่ละใจยังห่วงอยู่บางที่บวชเป็นหลวงตายังห่วงอยู่บ้านไปทรงเขาอยู่บ้านอยู่เสียก็เรียกว่าบวชเฉพาะกายใจไม่ได้บวชนะไปทรงของอยู่บ้านปกติแล้วพระพุทธเจ้านี่ไม่ให้เกี่ยวข้องนะไม่ให้เกี่ยวข้องด้วยเรือนเพราะว่าภิกษุที่บวชมาในพุทธศาสนาแล้วเป็นอนาคาริยวินัยวินัยพุทธเจ้าเนี่ยได้ตัดไว้ก็คือวินัยมี2 อย่างก็คือ1อาคาริยวินัยคือวินัยของผู้อยู่ครองเรือนก็คือศีลวินัยของผู้อยู่ครองเรือน
นามหลักมงคลสูตรเนี่ยวินัยของผู้อยู่ครองเรือนก็คือญาติโยมทั่วไปนี่แหละถือศีลห้าแล้วก็ครองเรือนมีการเป็นอยู่โดยครอบครัวครองเรือน ส่วนของพระภิกษุนี้เรียกว่าอนาคารยวินัยก็คือวินัยผู้ไม่มีเรือนฉะนั้นสร้างวัดมานี่อาจารย์พระครูอุดมสร้างวัดศรีอุดมวงศ์มาเนี่ยเวลาเพื่อนไปเพื่อนก็ไม่ได้เอาศาลาไปด้วยโบสถ์เพื่อนสร้างตั้ง20 กว่าล้านเพื่อนก็ไม่ได้ไปขายโบสถ์ขายไม่ได้เด้แต่ศาลาก็ขายไม่ได้พระใหญ่ก็ขายไม่ได้อะไรต่างๆที่อยู่ในวัดเป็นธรณีสงฆ์เป็นของสงฆ์ในวัดนี่ใช้ได้แต่ว่าขายไปไม่ได้เหมือนอย่างวัดป่าจริยธรรมนี้ก็เช่นเดียวกันอาจารย์นิรุตท่านละจากโลกนี้ไปแล้วคือตอนนี้นี่เป็นวัฏฏะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติที่เราเกิดขึ้นไม่มีใครเกิดมาในโลกนี้ไม่ตายฉะนั้นก่อนที่จะตายบอกว่าตัวตายแต่ว่าความดียังอยู่นี้เป็นผู้ประเสริฐแต่ตัวตายไปแล้วโลกไม่ได้จารึกไว้สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าตายทั้งตัวตายทั้งใจเรียกว่าไม่ได้สร้างอะไรเลยในโลกนี้ให้จดจำแต่อาจารย์นิรุตอาจารย์พระครูจริยสารธรรมท่านได้สร้างไว้ให้เราเห็นศาลาหลังนี้ก็เกิดจากแรงกายแรงใจญาติโยมที่มาช่วยกันสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมให้เกิดขึ้นให้เราเห็นมาลำลึกนึกถึงคุณของท่านยังอยู่ท่านได้สร้างเราก็เคยเห็นเมื่อก่อนนะอาตมาก็ยังมานั่งก็ยังพิจารณาบางทีเนี่ยวันนี้เราไปสวดมาติกาให้เขาฟังแต่ว่าวันหน้าไม่รู้ว่าใครจะมาสวดให้เราได้ฟังน้อยใหญ่สังเกตดูนะเวลาไปงานศพนี่วันนี้เราไปฟังเขาสวดแต่ว่าวันต่อไปเขาจะมาสวดให้เราอาตมาก็เลยว่าก่อนที่จะนอนนี่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ายายให้สวดให้ทุกวันหลวงพ่อหนุนพระครูวิชัยสารคุณวัดพุทธโมกข์เนี่ยท่านจะบอกว่ามาหาก่อนที่จะนอนเนี่ยท่านจะบอกลูกศิษย์บอกว่าก่อนที่จะนอนเนี่ยสวดมาติกาอนิจจาทุกวันอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปชิตตวานิรุจติเตสังวูปัสโมสุโขพอเราพิจารณาไปมามันเป็นคาถากันตายไหมหลวงปู่ชอบท่านเขาบอกใครรู้จักหลวงปู่ชอบเนาะเมืองเลยไม่รู้จักหลวงปู่ชอบก็ไม่รู้แล้วเนาะหลวงปู่ชอบท่านจะบอกว่าให้สวดเด้อเนี่ยใครอยากระลึกชาติได้หลวงปู่ชอบบอกว่าให้สวดคาถานี่ไหมอาการ32อติมินจังเยื่อในกระดูกเนี่ยแต่ว่าสวดเป็นภาษาบาลีท่านบอกว่าให้สวดทุกวันจะระลึกชาติได้เรามานั่งอยู่นี่มาระลึกชาติว่าชาติปัจจุบันนี่เราเป็นใครเราไม่ได้ระลึกไปถึงอดีตชาติที่ผ่านมาหรอกเนาะวันนี้เนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งละอัน พูดไปพูดมาก็จะได้เวลาพอสมควรเนาะก็ถือว่าเป็นธรรมะสิ่งละอันพันละน้อยที่ได้รับโอกาสจากอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรได้มาแสดงธรรมเป็นปกิณกธรรมก็แล้วกันเนาะได้มาเล่าเรื่องราวให้ฟังต่างๆโดยเฉพาะเขาฝากไว้ก็คือธรรมะที่เราจะนำไปสู่พระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลายถ้าหากพวกเธอทั้งหลายปฏิบัติตามธรรมที่เราบอกไว้นี้ก็คือธรรมที่จะไปสู่การสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปสู่นิพพานได้ก็คือโพธิปักขิยธรรม37ประการโพธิปักขิยธรรม37ประการมีอะไรบ้างอิทธิบาท4สัมมาประธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคปีองค์8 37ประการเนี่ยถ้าใครปฏิบัติตามธรรมนี้ย่อมได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าบารมีเรายังไม่แก่กล้าให้นึกถึงบารมี30ทัศที่บอกไว้วันนี้เอาจับใจความแค่บารมีนะโยมก็คงจะเข้าใจอยู่เนาะบารมีไปทบทวนเรื่องบารมีบอกว่าตอนนี้ก็บารมี30ทัศหรือบารมี10ทัศเรารู้จักทุกท่านอยู่แล้วว่าก่อนที่จะนอนนะได้นึกถึงท่านบอกว่าถ้าจำไม่ได้ให้เขียนใส่กระดาษทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี
อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมีเนี่ย10 ทัศน์เนี่ยให้เขียนใส่กระดาษก่อนนอน ให้นึกตัวนี้ไว้ นั่นแหละเรียกว่าเราจะเข้าถึงฝั่งได้ง่าย อันนี้ครูบาอาจารย์ทางสายกรรมฐานท่านก็จะสอนประจำวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะได้มาถือว่ามาพบปะนำธรรมะธรรมสากฉาได้มาแสดงในคราวครั้งนี้ด้วยบุญกุศลคุณงามความดี ที่ทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดี ขอจงเป็นนิมิตหมายเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยให้ทุกท่านได้มีสติปัญญาญาณรู้ทันในเหตุการณ์ และได้เข้าถึงพระสัทธรรมได้ถึงความหลุดพ้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ในอนาคตทุกท่านด้วยเถิด สาธุหุยเอากับองค์แสดงธรรมญาติโยมกราบพุทโธ โธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุ คุณแม่อะไรถวายน้อยเนี่ยคุณแม่อะไรถวายชัยธรรมจ้าไปมีชัยธรรมแล้วลุกไปถวายเลยไม่ได้ให้ปี้ไว้อ้าวใครจะถวายค่าน้ำมันค่ายันพาหนะไปสอนหนังสือเป็นผอ.นะผอ.โรงเรียนปริยัติสามัญขอนแก่นบ้านฝางไปรับนะยีเสียนมันจะไปกับวัดนำไม่ไปแล้วไม่ได้เอาของมาจะจำพรรษาอยู่วัดศรีนวงศ์แล้วที่จบแล้วคืออาจารย์ดร.สุเทพจากสวนธรรมเทพนิมิตรบ้านลาดค้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยลูกในวันวานในสวนพระเมืองเลยพระเมืองเลยมียามจังหวัดเลยก็มีหลายรูปในประเทศไม่ได้พระครูปริยัติปัญญาวุฒิมาเนี่ยมาหลวงพ่อมันมาเพิ่นบวชพระอยู่เอามาเด้อจากสุพรรณบุรีเนี่ยสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะกันให้ทั้งปวงวันที่2 สิงหาอย่าลืมนะโยมนะ10 ถึง 14 สิงหาปฏิบัติธรรมวันแม่แห่งชาติครั้งที่30ปฏิบัติธรรมวันแม่แห่งชาติครั้งที่30จะรับไม่ออกบ้านผาหม้อไปปฏิบัติวันแม่แห่งชาติ10 11 12 13 14 13ก็ฟังเทศเรื่องพระคุณแม่จะนิมนต์อาจารย์วรรณะสุเมโธอาจารย์ใบบุญจะมาบอกแล้วแล้วก็อาจารย์ฉลองพระคุณแม่หลอนๆว่าใครจะเทศดีกว่ากันพระคุณแม่คนไหนจะไปปฏิบัติธรรมจะได้ใบประกาศว่าแม่ดีเด่นมันวัดศรีนวงศ์วันที่10 ถึง 14 สิงหาคมอย่าลืมอย่าพลาดได้รับโอกาสอันดีงามจัดมา30 ปีเดี๋ยวก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปเทศคือเก่ามีเทศมีทอล์กให้พรโยมสั้นๆเอายามมาอีกมาจากสุพรรณบุรีแล้วนะสุพรรณบุรีวังปะมะอำเภออู่ทองอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีไม่มีหรอกแบงค์20มีแต่แบงค์แดงคนอีสานมีแต่แบงค์20ฝนตกแรงจุดเทียนไหนได้ยอมนะจุดเทียนอาจารย์นิรุตหมดยังเพื่อนบอกว่าเงินเขาจะถามกันบอกว่าแบงค์สีเขียวบอกว่า
แบงค์สีเทามันบอกว่าเราชวนกันวันนี้เราจะไปเที่ยวห้างป่ะนะแบ่งสีม่วงก็ว่าฉันก็เหมือนกันฉันก็จะไปเที่ยวห้างเหมือนกันท่านว่าแบ่งสีแดงฉันก็จะไปเที่ยวห้างบ้างอาจจะไปวัดบ้างวันนี้แบ่งสีเขียวว่าฉันจะไปวัดอย่างเดียววะนะเนี่ยเป็นที่มาเนาะต่อไปก็เตรียมรับพรเนาะอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุ ตอนนี้ขอทำบุญกับอาจารย์หน่อย รับสา สา ธุ ธุ ขอทำบุญนะ อาจารย์ ก็จะได้เดินทางไกลวันจันทร์ก็จะไปขอนแก่นต่ออีกเดินทาง สาธุได้บุญหลายสาธุ รูปต่อไปกราบนิมนต์อาจารย์พระอาจารย์มหาจักรพงศ์จักรพลนะสิริสาโลป่ะฮะสิริทาโลหรือว่าดร.แอลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอารามหลวงปีหน้าปีในว่าจะจัดงานวันเกิดหลวงพ่อวัดเลยหลวงว่าจะเทศสอดแจ้งอย่าโยมฟังข่าวเด้อไปเทศวัดเลยหลงเมื่อกี้ไปเทศวัดหลวงปู่ท่อนมาแล้วล่ะตัวอะไรจ้าโยมโอ้ไม่มาฟังเทศโยมสาธุขนาดบุญกฐินมีเต่ามีตะขาบไม่กินนาลีอาจารย์แม็กก็ยังอยู่อาจารย์มหาป๊อดรอดูอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นสรายุทธอาจารย์ต้นนิมนต์เด้อรูปถัดไปเด้ออาจารย์ต้นเด้อยังไม่ออกจะหนีก่อนอาจารย์ต้นได้เทศไหมเทศโยมธรรมะเสียงเนอญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันกราบ พุทโธ สิท เว ธิกรรม นาโถ ฐานนี่นะ พระพุทธเจ้า สิท เป็น ธิกรรม ที่พึ่ง ฐา ข น อง ไม่ เรา ห้ามหนีนะสิทธิกรรมฐานเนี่ย กราบ กราบ ธัมโม เนี่ย เว ฝึกกร นาร ม โถ ฐาน พระธรรม ฝึก เป็น ส ที่ ม พึ่ง ถะ ของ ด้วย เรา กราบ สังโฆ พุทโธ เว ธัมโม นา สัง โถ โฆเนี่ย พระสง พุท ฆ์เป็ ธาน นุ ที่ ติ พึ่ ธรง รม ของ ติ เรา สังขานุติกราบนิมนต์เจ้าข้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิมิตตังสาธารูปานังกตัญญูกตเวทิตาติ สาธุ กราบขอโอกาสครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านณโอกาสบัดนี้อัตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นศาสนหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก่บรรดาสาธุชนญาติโยมทุกท่านเพื่อประดับสติปัญญาบารมีของคณะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเพื่อความสุขความสบายขอให้ทุกท่านได้นั่งตามสบาย แต่อย่านอนแล้วกันบางท่านก็ไปนอนแล้ว
อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราได้มาน้อมรำลึกนึกถึงผู้มีคุณแก่เราท่านทั้งหลาย โดยมีครูบาอาจารย์นั่นก็คือท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเป็นวันครบ100 วันแห่งการมรณะของท่านพระอาจารย์ที่เป็นเสาหลักชัยของพวกเราถึงแม้ว่าพระอาจารย์ของเรานั้นท่านจะมรณะไปแล้วแต่คุณงามความดีที่พวกเราได้มาร่วมกันน้อมรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์นั่นก็ยังอยู่ในหัวใจของสาธุชนญาติโยมทุกท่านในตอนนี้ก็มีคณะศรัทธาญาติโยมยังอยู่เยอะนะเนี่ยก็คิดไว้ว่าหลังเที่ยงคืนไปแล้วญาติโยมน่าจะทยอยไปตามพระกันแรกก็เต็มพระรูปแรกไปแล้วก็มากันที่2ก็จะตามพระทยอยไปเรื่อยๆพอนั่งดูตอนนี้อาตมาก็คิดว่าน่าจะเป็นตามราคาบัตรเข้าชมหรือเปล่าด้านหน้านี้บัตร 1,000 ด้านหลังในบัตร 500โซนนู้นในบัตร100 เดียวมองไม่ค่อยเห็นพระหรอกแต่ว่ายังดีเสียงไปก็เลยมานั่งดูเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นชั้นในการทำบุญญาติโยมนั่งอยู่ที่นี้น่าจะเป็นชั้นพรหมแล้วเนี่ยนั่งอยู่พรหมเนี่ย อันนั้นชั้นอะไรเทวดาหรือเปล่าเนี่ยระดับในการทำบุญมันก็มีนะคุณโยมนะทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยในอยู่ที่ระดับของการทำบุญบางคนทำมากก็ไม่ได้อะไรคุณโยมทุกท่านทำไมว่าอย่างนี้มันก็เป็นเหตุแล้วก็เป็นปัจจัยวันนี้ทุกท่านได้มาน้อมรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ก็ต้องการบุญมาเอาบุญกับท่านผู้ที่ทรงศีลทรงธรรมหากพระอาจารย์ท่านไม่เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมญาติโยมก็ไม่มาเพราะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบระลึกนึกถึงพระอาจารย์ทีไรก็ไปเอาบุญกับท่านนี่เพราะท่านมีบุญให้กับพวกเราหากพระอาจารย์ท่านไม่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบญาติโยมจะมาไหมไม่มาหรอกใช่ไหมพระอาจารย์ท่านถ้าหากมีข่าวเนี่ยพระอาจารย์นิรุตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มาแต่วันนี้ท่านเป็นผู้ที่ชี้ทางออกบอกทางบุญให้พวกเราจนถึงวาระสุดท้ายที่พวกเราได้มาเห็นเป็นเชิงประจักษ์ในวันที่น้อมส่งพระอาจารย์ท่านอาตมาก็มาเกือบจะไม่ได้เข้าไปเพราะฝนตกรถก็ติดนู่นอยู่ป่ายางนู่นอาตมารถก็ติดอีกเดินแบกน้ำมาให้พระอาจารย์ท่านมาเปิดโรงทานพอดีก็เข้ามายากวันที่เผาพระอาจารย์ท่านก็ฝนตกวันนี้ก็ฝนตกคุณโยมอาตมาก็คิดในใจเนี่ยมันเป็นวันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคุณโยมนะที่มันจะมา100 วันครบวันมรณภาพของท่านแล้วเจอเหตุการณ์ในวันที่พวกเรามาร่วมพิธีเผาศพหรือประชุมเพลิงพระอาจารย์ท่านในวันนั้นแล้วก็วันที่พวกเรามานี่100 วันจะกี่วันจะกี่เดือนคุณโยมทุกท่านสร้างเหตุแห่งความดีเอาไว้แล้วเป็นที่ประจักษ์ของเราถ้านึกถึงวัดป่าจริยธรรมญาติโยมจะนึกถึงพระอาจารย์นิรุตจะนึกถึงพระครูจริยสารธรรมเพราะท่านเป็นปฐมผู้ดำเนินในการสร้างอาตมาก็มาที่นี่อาตมาก็พระอาจารย์ท่านอยู่นู่นเป็นคนภาคกลางพระอาจารย์มาอยู่ที่นี่อย่างไรเนี่ยผู้ที่แสดงธรรมก็สงสัยก็เลยถามนั่งคุยกับพระอาจารย์ท่านเลยพระอาจารย์มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรแล้วก็มาไกลด้วยอำเภอแห่งนี้เป็นอำเภอที่มันก็ลำบากด้วยคุณโยมมาอยู่ป่าเขาลำเนาไผ่อยู่อย่างเนี้ยแทนที่ท่านจะอยู่ในเมืองเป็นพระในเมืองท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรอาตมาก็มองเห็นว่ามันเป็นเหตุมันเป็นปัจจัยมันเป็นบ้านของท่านบ้านเก่าท่านอาจจะไม่รู้ว่าตายแล้วเกิดแล้วตายอยู่ที่แห่งนี้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่ปีกี่กับกี่กันที่ท่านอยู่ตรงนี้
ไม่รู้เป็นบ้าน ท่านเกิดอยู่ที่จังหวัดอะไรอุทัยใช่ไหมจังหวัดอุทัยเนี่ยท่านก็มรณภาพอยู่จังหวัดบ่แม่นสระบุรีตัวเนาะเพิ่นเกิดอยู่อุทัยมรณภาพอยู่ลพบุรีมาเผาอยู่ที่เมืองเลยเนี่ยนู่น3 จังหวัดเนี่ยญาติโยมบางท่านบางคนก็นี่โยมแม่โยมแม่ของพระอาจารย์ท่านเนี่ยต้องคือว่าให้กำลังใจโยมแม่ของพระอาจารย์ท่านหัวใจเข้มแข็งมากๆท่านเสียบุคคลอันเป็นที่รักใน2 คนคือบิดาคือพ่อหรือหลวงพ่อของพระอาจารย์นิรุตและโยมแม่ก็มาเสียลูกชายอันเป็นที่รักแก้วตาดวงใจเนี่ยแก้วตาดวงใจอยู่ในหัวใจเนาะโอ้ยความทุกข์ของพ่อแม่เนี่ยความปรารถนาของพ่อแม่ก็คือพ่อแม่เนี่ยต้องตายก่อนลูกนะไม่อยากจะเห็นลูกตายนี่คือความรักยังไงก็ตายก่อนล่ะยิ่งเห็นคนอันเป็นที่รักไปเนี่ยโอ้ยทุกข์หนักคนโยมเพราะความรักเพราะความผูกพันเกิดขึ้นมาแล้วมันมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะมันกับญาติธรรมที่มานี่มีความผูกพันต่อพระอาจารย์ท่านไม่ใช่ญาติสายโลหิตแต่เป็นญาติสายทางธรรมพวกเรามีความรักต่อพระอาจารย์ท่านและความปรารถนาของท่านนี่คือการเผยแผ่ธรรมอาตมาก็พยายามติดตามผลงานท่านชื่นชมพระอาจารย์ท่านก็ยังชื่นชมไปที่ไหนก็ชื่นชมอยู่ตลอดเวลาวัดป่าจริยธรรมเทศสอดแจ้งวัดศรีอุดมวงศ์เทศสอดแจ้งเนี่ย2 วัดเนี่ยคนโยมในเมืองเลยนอกนั้นก็เอาเทศตามการตามเวลา2-3 กันก็หยุดไม่ไหวแม้แต่คณะธรรมยุทธ์เนี่ยคนโยมยังไม่กล้าจัดเนี่ยพูดตามตรงเลยวันฉลองเจดีย์วัดหลวงปู่ท่อนก็ได้ปรึกษาท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรพระอาจารย์อยากจะทำถวายบูชาหลวงปู่ท่อนเนี่ยยังไงเนาะต้องปรึกษาพระอาจารย์แล้วเทศสอดแจ้งก็ไม่เคยจัดคณะธรรมยุทธไม่เคยจัดพระอาจารย์ท่านก็รับเป็นภาระธุระหน้าที่กลับนิมนต์ครูบาอาจารย์รับยังไม่พอได้ไปเกณฑ์คนมาให้อีกบัดเนี่ยไปต้อนมาให้อีกไปจะไปฟังเทศบ่อยากไปก็ขึ้นรถพอนะเจ้าบ่อยากฟังก็เป็นนอนฟังก็ได้ดอกมันก็มีทั้งคนนั่งฟังด้วยคนนอนฟังด้วยบัดเนี่ยโอ้ยขาน้อยกะสินอนฟังแล้วก็จะบ่รับดอกพอนี้บอกเจ้าของเอาไปเอามาโกนตาดแล้วรถบัดเนี่ยเพราะน่ะบ่รับว่าซั่นอย่าไปนอนถ้ายิ่งเราอยู่แบบนี้อย่านอนเด็ดขาดคนโยมมันสู้กับคำว่าความหลับไม่ได้หรอกมนุษย์เนี่ยอีหลีเอาเบิ่งโลดพอได้ว่าสิบ่นอนแล้วสิบ่หลับเนี่ยบ่มีทางเนี่ยยิ่งขนาดเนี้ยเอาคนโยมนอนไปเนี่ยมันสบายดิถ้านั่งเนี่ยมันขันติความอดทนมันเฮ็ดจังไสกระสางมันก็อยู่จังซี่ล่ะมันก็ตื่นตัวตลอดแต่ถ้านอนเนี่ยเอาโลดกิเลสเนี่ยมันหลอกเฮาเด้นั่งอยู่เนี่ยอ้อยฟังเทศปวดขาก่อนยืนคงสิสบายดอกเนาะยืนเบิ่งแม่บัดเนี่ยอย่านั่งก็ปวดขาอีกแล้วบัดเนี่ยโอ้ยก็ปวดขาแต่ละบัดเนี่ยนอนก็คงสิดีเนาะนอนหลายก็ปวดหลังอีกบัดเนี่ยมองดูมนุษย์น่ะมันสิเอาจังไสละบัดเนี่ยคือความพอดีมันไม่มีมนุษย์โลกใบเนี่ยไม่มีความพอดีมันมีแต่ความทุกข์เอานั่งก็ทุกข์เนี่ยจริงๆเกิดมาก็ทุกข์แล้วเนี่ยทุกข์เพราะอะไรเพราะสังขารร่างกายครูบาอาจารย์ถึงต้องพยายามหาทางพ้นทุกข์ไม่ให้มาเกิดคุณโยมทุกท่านในการเกิดเนี่ยมันทุกข์หนักแสนสาหัสผู้มีปัญญาจึงหาทางพ้นทุกข์ไม่ได้เดินหากองทุกข์นะแต่โลกปัจจุบันทุกวันนี้เราเดินหาทุกข์เดินหาจังไสหาความสุขหาความสบายให้กับตนเองหาบำรุงบำเรอมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือโลกมนุษย์เอาย่ำบ่งามเฮ็ดจังไสแล้วมันก็ตกแต่งมันบ่ล่ะ
ไปร้อยไหมไปเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างบ่อยากเฒ่าบ่อยากแก่อยากสาวตลอดอยากเป็นสาวสวย1,000 ปีพ่อนะเพราะอยากเป็นอยากอายุยืนพันนั้นไปเป็นมเหสีเพิ่นว่าอยู่ประเทศจีนบอกขอให้อายุยืนหมื่นปีบ่มีผู้ใด10,000 ปีจะคนตายหมดทุกคนบ่อยู่ถึง100 ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยถูกจำกัดเอาไว้หมดแล้วลิขิตกรรมมันลิขิตไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างคุณโยมอย่าบอกว่าเฮาสิเป็นจังสั้นเป็นจังสี่อายุทำนั่นทำนี่บ่ไปไม่ถึงคุณโยมสิ่งที่คาดหวังมุ่งหวังเอาไว้ไม่มีเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้โลกใบนี้เพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนกายสังขารของมนุษย์เพราะฉะนั้นเราถึงต้องหาทางจำกัดทุกมันให้ได้คุณโยมจะทำอย่างไรล่ะก็ต้องหาวิธีพระพุทธเจ้าก็บอกทางแล้วชี้ทางออกบอกทางบุญให้แล้วเราจะมาไหมเราจะทำหรือเปล่าและเราจะเดินไหมไปตามที่พระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าสอนหลายท่านหลายคนก็เดินตามก็ไปถึงจุดหมายปลายทางเราจะเห็นในครั้งพุทธกาลเนี่ยนางสุชาดาบ้างหลายคนอนาถบิณฑิกาเศรษฐีหลายท่านหลายคนในครั้งพุทธกาลที่เราได้อ่านบางคนก็เป็นคนงามเป็นคนสวยก็ยังหาทางพ้นทุกข์นี่ยกตัวอย่างแม่ชีหรือภิกษุณีอุบลวรรณาสวยงามจึงเรียกว่านางอุบลวรรณาคือมีผิวพรรณงามผุดผ่องมันกับดอกบัวหลวงสวยงามมากๆแต่นางก็ยังบวชเพราะหาทางพ้นทุกข์แต่เราท่านทั้งหลายทีนี้เราเกิดมาในยุคนี่ที่ไม่ทันพระพุทธเจ้าแต่เรายังได้ยินว่าเกิดในศาสนาของพระพุทธองค์นี่พวกเราโชคดีนะคุณโยมทุกท่านมีครูบาอาจารย์ได้เป็นผู้นำบุญวัดนั้นวัดนี้อย่างเช่นวัดป่าจริยธรรมเพิ่งพาไปทอดเทียน9 วัดมาอาตมายังชื่นชมเลยระดมคนได้ขนาดนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มากๆพระอาจารย์พระครูอุดมปรานุวัตรท่านก็จะพาญาติโยมไปทอดเทียนวันที่2 สิงหาคมที่จะถึงนี้เนี่ยครูบาอาจารย์ชี้ทางออกบอกทางบุญให้พวกเราแล้วถ้าญาติโยมล่ะทีนี้ไปชวนคนอื่นไม่มีพระเป็นผู้นำเราจะกล้าไหมก็มีอยู่แต่คนจะนำแบบครูบาอาจารย์เนี่ยยากมันบอกจะไปเกณฑ์คนนั้นคนนี้ไปคอยเนี่ยเป็นอรหันต์คอยเนี่ยเป็นพ้นนำคอย15ไปเองเนี่ยก็ไม่เชื่อคนอื่นก็ไม่เชื่อมือไม่เชื่อถือไม่เชื่อใจแต่ถ้าเป็นพระเป็นผู้ที่บอกล่ะปะเนี่ยคนก็อยากเฮ็ดอยากทำนำอย่างเช่นพระอาจารย์ท่านประกาศใช่ไหมญาติโยมร่วมบุญค่าไฟนะญาติโยมก็ช่วยกันเพราะท่านมีบุญให้ญาติโยมเพราะท่านประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเป็นญาติโยมที่ไม่ใช่เป็นนักบวชล่ะก็มีถ้าคนมีบารมีเขาก็ทำแต่ถ้าคนไม่มีบารมีจะไปเกณฑ์จะไปบอกยังไงล่ะมันก็ไม่ได้แม่นบอกเหมือนกับพระนี่ถ้าพระห่มแบบนี้คนโยมเรามองไกลๆเราก็ศรัทธาแล้วแต่ไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไงไม่รู้ไม่ทราบแต่เราศรัทธาแล้วเพราะนี่คือธงชัยของพระพุทธเจ้าถ้าอุ้มบาตรไปเราก็ใส่บาตรเพราะนี่คือเราบอกว่าพระภิกษุแต่ถ้าญาติโยมอุ้มบาตรไปเป็นหัวดำๆจังสิอุ้มบาตรยางไปผีบ้านะตัวนั้นผีบ้ามาแล้วเนี่ยมันก็แตกต่างกันเป็นแบบนี้เนี่ยเราถึงบอกว่าครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วครูบาอาจารย์ท่านอยู่ไปจนถึงตลอดรอดฝั่งจนบ้านเฮาว่าตายคาผ้าเหลืองบรณภาพด้วยธงชัยของพระพุทธเจ้านี่ท่านรักษาพรหมจรรย์ตลอดชีวิตของท่านเนี่ยบุญบารมีเยอะยกตัวอย่างครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นปริทัตโตหลวงปู่ชอบฐานะสโมหลวงปู่หลุยจันทสาโลครูบาอาจารย์เหล่านี้ครับท่านประพฤติปฏิบัติท่านเห็นภัยในวัฏฏะสงสารนี่คือทุกข์เราไม่เอาท่านถึงหลีกหนีจากทุกข์มามุ่งหาความสุขที่มันยั่งยืน
นั่นคือนิพพานคือความดับทุกข์เป็นบรมสุขเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านพาพวกเราทำพาพวกเราสร้างแล้วยกตัวอย่างครูบาอาจารย์หลายรูปที่ท่านเรียกว่าพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเอายกตัวอย่างหลวงปู่บุญจริตบันทิโตท่านเป็นลูกคนที่มีตระกูลสูงศักดิ์แต่ท่านยังมาบวชเป็นข้าราชการท่านยังมาบวชหนีออกจากราชการลาออกเลยแล้วก็มุ่งสู่ทางธรรมเดินดั้นด้นหาหลวงปู่ชอบจนไปเจอที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วท่านเป็นคนไทยด้วยเวลาคนไทยจะทานข้าวเหนียวทานอะไรยากลำบากแต่ท่านสู้ทนจนได้เห็นอัดเห็นธรรมแล้วก็หลวงปู่เพิ่งมรณภาพในหลวงปู่ทิวาอาภากโลท่านเป็นศิษย์เอกหลวงปู่หลุยจันทสาโลเนี่ยที่ท่านมรณภาพไปเมื่อไม่นานอาตมาก็เพิ่งไปกราบศพของหลวงปู่ที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครท่านเคยมาอยู่เมืองเลยมาอยู่กับหลวงปู่ชอบอยู่กับหลวงปู่หลุยศรัทธาหลวงปู่หลุยมากๆจึงฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่หลุยท่านฟังธรรมหลวงปู่หลุยเนี่ยท่านเทศดีท่านสอนดีวิชาม้างกายท่านถึงเข้าใจในหลักของการสอนของหลวงปู่หลุยจึงฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลุยแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมทุดงแถวจังหวัดเลยกับหลวงปู่ชอบทานนาสโมหลวงปู่คำดีประภาโสครูบาอาจารย์สายเมืองเลยเยอะแยะมากมายอาตมาก็เลยไปรีบไปกราบเนี่ยครูบาอาจารย์ที่เป็นอริยสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีเนี่ยเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่อาตมาได้พูดเนี่ยท่านเป็นอะไรรู้ไหมรับราชการเป็นข้าราชการเป็นทหารเรือ1 ปีแล้วท่านลาบวชพอลาบวชแล้วไปฟังเทศหลวงปู่หลุยพอฟังเทศปุ๊บจิตใจถึงธรรมถึงใจลาออกจากราชการจากทหารเรือแล้วก็มุ่งปฏิบัติธรรมจนถึงเนี่ยวาระสุดท้ายหลวงปู่93 ปีที่ท่านมรณภาพเนี่ยญาติโยมที่อยู่แถวกรุงเทพถ้าอยู่ใกล้ก็ไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่วัดประทุมวนารามที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจึงบอกญาติโยมสาธุชนว่าครูบาอาจารย์ท่านมีของดีในที่นี้คือมีบุญให้กับญาติโยมผู้ที่มีปัญญาถึงรีบสร้างกับครูบาอาจารย์อย่างเช่นคนกรุงเทพทำไมคนกรุงเทพเขาฉลาดรู้ไหมคนโยมทุกท่านเพราะเขาต้องการบุญหลวงปู่ท่อนเนี่ยยานัทโรท่านจะรับนิมนต์คนกรุงเทพเพราะคนกรุงเทพเนี่ยล็อกไว้เลยวันนี้บ้านนี้วันนี้บ้านนี้ไปบริษัทนี้ไปบริษัทนี้เนี่ยคนกรุงเทพจึงเอาแต่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานของเราลงไปแล้วตาสีตาสาบ้านเรานะก็ไม่มีกำลังไม่รู้จะทำบุญอย่างไรจะนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปอย่างไรแต่คนกรุงเทพเขาเนี่ยฉลาดพอไปปุ๊บนิมนต์หลวงปู่เทศให้ฟังหน่อยท่านก็จะแสดงธรรมนี่เห็นไหมแต่บ้านเรากินทานจบแค่นั้นทำบุญทำทานก็จบแต่คนกรุงเทพเนี่ยฉลาดเพราะฉะนั้นญาติโยมที่กรุงเทพครูบาอาจารย์หลวงปู่ทิวาจึงเทศให้กับคนกรุงเทพได้ฟังจึงได้เปิดคอร์สปฏิบัติกรรมฐานอาตมาทำไมถึงรู้เพราะเป็นเด็กได้ปฏิบัติกับหลวงปู่ที่วัดป่าม่วงไข่ท่านมาจำพรรษาปี2542แล้วก็คนกรุงเทพมาเยอะมากๆอาตมาทำไมคนกรุงเทพมาที่บ้านนอกนี้เยอะมาปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ทิวาอาภากโลเนี่ยเพราะฉะนั้นหลวงปู่จึงมรณภาพที่กรุงเทพและท่านก็ให้ลูกศิษย์ท่านสั่งเสียเอาไว้ตั้งศพเอาไว้ที่นั่นบอกให้คนกรุงเทพได้ทำบุญกับหลวงปู่ทีนี้ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นอีกรูปหนึ่งไม่ได้อยู่ภาคอีสานพอได้อัดได้ทำได้รู้วิธีปฏิบัติและหลวงปู่มั่นสั่งว่าต้องไปอยู่กรุงเทพไปโปรด